กายะธารมโนโสภะคะวะเอวังพหุรังสาวะเกวิเนติเอวะปะกาจาปนัสสะภะคะวะโตสาวะตุอนุสาสานิภะอุราปวัตติรูปังอนิจจังเวทนาอนิจจาสัญญาอนิจจาสังขาราอนิจจาวิญญาณังอนิจจังรูปังอนัตตาเวทนาอนัตตาสัญญาอนัตตาสังขาราอนัตตาวิญญาณังอนัตตาอเปสังขาราอนิจจาอเปธัมมาอนัตตาเตเตมยะโอตินะมหาชาติยาจารามรณเนนะโอเคหิปริเทเวหิทุเกหิโตมันยุปยาเสหิทุโกตินะทุกขปะเรตาอเปวนะวิมาอเกวราสะโตขาคัสสะอันตกิริยาปัญญาเยธาเตหิรับบารินิพุตัมปิตังปะคะวันตังอุทิสารันตะธัมมาสัมพุทธังตัทธาอาคาตัสสมะอนาคาริยังปาปาจิตาอาสมิงภะคะวะอิรัมมจาริยารามาอิกุณาอิทาสาธิวาสมาปันนาอังโนรัมมจาริอิมาเกวราสะโตกาอันตกิริยายาสังวัตโตเนหน้า31นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะนะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะนะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะเอวัมเมสุตังเอกะอะมะยังภะคะวะสาวะอิยังวิหารติเจตวันเนอนาถปิณฑิกาสะอาระเมตราระโคภะคะวะอะโคมันเตสิปิภะวันติปัตตาเอติเตปิคุภะคะวะโตปัสสะโสสุภะคะวะเอตถะโหจะเมตตายาภิกขเวเตโตวิมุตติยาอาเสวิตายาภาวิตายาปะหุเรกตายายานิกตายาวัตตุกตายาอนุทิตายาปริจิตายาสุสัมมาละตายาเอกาอาสานิสังอาปะติกังขากัตเมเอกาทัสสะสุขะอุปติสุขะปฏิปุญจตินัปะปะกะโอปินังปัสสติมโนสานะปิโยโหติอมโนสานังปิโยโหติเทวตาลาคันตินาสาคิวาวิสังอาตังวะปะมติตุวัตตังยิตังสมาธิยติมุขาวะโนเวปัสสิยติอาสัมมุลโหการะการโรทิโอตาริงอาปฏิเวชันโตพระมะอุปาโคโหติเมตตายาภิกขเวเตวิมุตติยาอาเสวิตายาปาวิตายาปะหุริกตายนะยาวัตตุกตายะอนุติตายะปริติตายะสุสัมมาลัฏฐายะอิเมเอกาอาติอิธรรมโอจัปปะคะวะอัตตมนะเอปิอุปะคะวะภาสิตอภินาทนเต33
ภาสิตมิตังเตนะภะคะวะตาอะนะตาปัสสะตาอะระหะตาสัมมาสัมพุทเทนะสัมปันนะสีลาภิกขเววิหารตสัมปันนะปาติโมกขปาติโมกขสังวรสะวุตตาวิหารอาจาระโคจารสัมปันอนุมาเตสุวะเชสุปยตาอาวิสัมมาตายสิกขาสิกขาปะเตสุติตาสัมมาอิหะเอหิสิกขิตาปังสะปันนาสีลาวิหาริสามาสะปันนาปาติโมกขปาติโมกขสะวรสะวุตตาวิหาริสามาจาระโคจารสัมปันอนุมาเตสุวะเทสุปยตาอาวิสัมมาตายสิกขิสัมมาสิกขาปะเตตุติเอวันอิโนสิกขิตาพังชินตาโสตังปะระกัมมะกะเมปันโนทัพพมนันนาปะหายมุนิกาเนกาตัปปุปปัจจติกริยาเอกริยาเทนะตันหาเมนังปารักขเมสิจิโรอิปาริปาโยปิโยอากิรัตเตระชังอากาตังโทกาตังไสปัญชาตาปฏิทุกขตังกาตันจะสุขตังไสยังกาตวานานุตตปฏิกุโสยตาตุกาอาตเมวานุกาตติสามายังทุปาระมาตังนิไรโยภะกาตติยังกินติสิสิรังธัมมังสังคิริตันตยังวัตตาอาสาระอัมมจาริยนาตาโหติมหาปารันเต39อติอุณนะเหสาวิจโยธัมโมโลเกอนุตตโรสัพพสัตตหิตาตายตังตวังหันปริวะเทระชาตันเตอมนุเสหิปาวะเกปยาเกนะเทวิเสภูเตอาการะมรณเนนะวาสาปัสสะมะมรณามุตโตตะเปนิตังตาเสวะอนุภาเวนะโหนตุเตโวสุขิสัตตาสุตตสิรังสัมมาตายตัมมังสุตริตังจเรตาอนุภาเวนะโหตุเตโวสุขิสัตตาสิกิตาอินติจังโพธังตนะโตตวะตาสะอายุปวัตตติเตยะถาปิเสราวิปุระนะปะอาตาปะปะตะสัมมันตาอนุปริยายเนปะเทนตาจตุเตสะเอวะชาระสัมมัจจุตะอติวันตันติมานิโนปาติเยปัมมะเนเวเสสุเตอันตาระปุกุเสนะเกติปริวาเชติสัพพะเมวิมาตาตัญญาตาตาหตินะโอมิราราธานาตาอิมันอายุเตนะสากาเจตุตาเนนะวะตาสัมมาหิปันติโตโปอัมภาสังอัตตมัตตโนโปอเมจะสังเคจะทิโรอาทังนิเวอเยโยตัมมะจะนิกายเยนะวาจายะอุตเตตะอิเทวะนะปัสสะอันติเปตัสสะเตปะโมตติยาสะสัทธาตถาคเตอาจาราสุปฏิติทิลาจายสกะยานังอริยกะ
ตังปัสสังสิจังสังเคปัสสะโตยะตาติอุทุโมตัสยะตาจานะอัตริโตติตาอาหุอโมคันตาสจิวิตาสัมมาสัตตัญจศีลาปัสสัทธัมมัตตาอานะอนุโยเจตเมกาวิสาระโพตานัสสะจานะเอวเมสุตังเอกังสัมมยังปะโตสหวัตติยะวิหารติเจตมันเนอนาถปินติกาสาตาสะโคปะเกาภิกขุอามันเตสิภิกขโวติปตาเอติเตภิกขุปะเกาปัสสะโสสะภะคะวะเอตตะโหตาอุปาทาวะภิกขเวตตาอัตตานังอนุปมาทาวะตถาคตานังทิตาวะตุตาอาทิตตาอัมมณิยามตาสัพเพสังฆาลาอานิจาติตังตถาคาอภิสัมพุทธติอภิสัมเมติอภิสัมพุทธิตาอภิสัมตวะอาเจกติเตเสติมายะเมติปะอาเปติวิวารัติวิปัจจติโอตาอารติสัพเพสังฆาลาอานิจาติอุปาทาวะภิกขนังอนุปาทาวะอัตถาคตานังจิตาวะอาตุธัมมานิตตาอัมมณิยามตาสัพเพสังขาราสุขาติตังตถาคาอภิสัมพุทธติอภิสัมเมติอภิสัมพุทธิตาอภิสัมตวะอาเจกติเตเสติปัญญาติปะอาเปติวิวารัติวิปัสสติโอตาปารติสัพเพสังฆาลาทุกขาติอุปาทาวะปิอเวตถาคตานังอนุปมาทาวะตถาคตานังติตาวะอาตุธัมมานิตตาอัมมณิยามตาอาเปอัมมาอนัตตาติตังตถาคาอภิสัมพุทธติพุทธิตาอภิสัมเมตาวะอาจิกติเตเสติปัญติปะอาเปติวิวารัติวิปัสสติโอตาปารติสัพเพวะอนัตตาติอิธัมมโอจะภะคะวะอะสัมมนาเตปิโกภะคะวะสิอภินาทุนเต42สัพเพสังขาราอนิจจติยะปัญญายาปัสสติอัตตเนปินตติทุเคเอสามะโควิสุทธิยาสัพเพสังขาราทุกขาปิยตาอัญญายาปัสสติอัตตเนปินตติทุเคธัมมะโควิสุทธิยาสัพเพธัมมาอนัตตาติยตาปัญญายปัสสติอัตถเนเป็นตติโตเอสะมะโควิสุทธิยาอัปปะกาเตมนุเสสุเยจันปารเมโตอัตตายะอิตาราปัจจเตนะเมวานุทาวติเยจะโคสัมมาปะเตอัมเมอัมมานุวัตติโนเตจะปารเมสันติมาตุทายังสุตุตารังกานังสัมมาอาหายาสุขังปะเวตาปะอิโตโอกาอนุปัมมะคัมมะวิเวเตยะตะทุระตราตราปิรติเมสัยยะหิตวากามเมอาคินจโนปริโยทัปปะยะอาตานาอิตาคาเรเสหิปันติเยสังสัมโมทิยะเอตุสัมมาจิตังสุ
วิตาอาทานปฏินิสักเขอนุปาทายะรัตาทินาตาวะยุติมัตโตเตโรเตปารินิพุตตาติอวิชชาปัจจยสังขาราสังขาราปัจจยวิญญาณวิญญาณปัจจยนามรูปังนามรูปปัจจยสารายตนะสารายตนะปัจจยภาโสปัจจยเวทนาเวทนาปัจจยตัณหาตัณหาปัจจยอุปานังอุปาทานปัจจยภวะปัจจยชาติชาติปัจจยชรามรณะโสกปริเทวตุกโตมนะตุปายาอาสะภวะดิเอวะเมอาสะเกวราสะทุกขาอาสัมมุตัยโอติอวิชายตะเววะอาเสสะนิราคานิโรธาสังขารโอสังขารนิโรอาวิญญาณนิโรโอวิญญาณนิโรอานัมมรูปานิโอนัมมรูปานิโรอาสารายตนะนิโอสารายตนะนิโรอาปัสสะนิโรปัสสะนิโรอาเวทนานิโรโอเวทนานิโรอาตัณหานิโรโอตัณหานิโรอาภวนิโตอุปาทานนิโรอาภวนิโอภวนิโรอาชาตินิโรโอชาตินิโรธาชรามรณะโสกปริเทวตุกขโตมนาสุปายานิโรอันติเอวะเมอาสะเกวราสะทุกขาคันอานิโรโตโหติยะถาหะเวปาตุภวันติธัมมาอาตาปิอายะโตปัมมนาสะอัตตาสะกังวัปปะยันติสะปายะโตปัจจานาติสะเหตุยะตาอเวปาตุภวันติธัมมาอาตาอิโนจายะโตปัมมนาสะอัตตาสะกังวัปปะยันติสะปายะโตปะยังปัจจยาตังอเวทิยถาหะปาตุภวันติธัมมาอาตาปิโนสายะปัมมนะอวิทุปยะเตสติมาราเสตุโรวะโอวาสยัมอริปันเตอติตังนานวะขมายนาปฏิกังเขอนาคัตยะตติมหินันตังอัปปะตันจะอนาคัตปัจจุบันนังตัมมะตตาตวิปัสสติอสังหิรังอสังกุปังตัปมาตัปมังโอทัญญามรณะตุเวนะหิโนสังขารเตนะมาเตเนนะมาตุนะเอวังวิหาริมาตาปิงอโหตันสัมมตาจิตาตังเวปะเตกะระโตติสันอาติกาเรมุนีเตอเนกาชาติสังสารังสันตาวิอานิปิสะปะหะกะปะเวจัตโตตุกะตาติปุณะปุณะปะหะการะกะติโสสิปุณะเกอาสิสาปะเตปะสุขะปะกะปะหะกุตังวิสะกะตะวิสะตาระกะตังจินตัณหานะอายมะจะคาติ48อัตติอิมัสมิงกาเยเกตาโรมานะคาอันตะตะโตมังสังนะหะรุอาติอาติมิจาวะกะอัตยะยะกะนังกิโรมะกังปิหะกังปะหะสะอันตะคุดังอุตริยังกะเรสังเปตังอุปโลหิตะเตโตเมโตอสุบัสสะเทโร
สิงกานิการาสิกาโอตังมาจากเกมัตตาโรปันเต65อัปอุเทตายันจากุมาเอการะอะริสาวะโนปัตเวปะบะโตตาอังนัมมาสามิหาริสาวนังปัตเวปะปะอายะกุตาวิหารมุติวาสะปัมมนะเวทะกุสัพพะธรรมเมเตเมนะโมเอตัมมะปารยันตุนะมะตุพุทนังนะมะตุโพธินะโมวิมุตตานะโมวิมุตติยาอิมังโสปะริตังกาตะโมโรจารติตนาอัปปมโนพุทโธอัปปมโนธัมโมอัปปมโนสังโฆปมานะตานิสิริงสัพพานิอหิเวสิอัตตปฏิอุนนาปิตาระภูโมอิกากาตาเมรากากาตาเมปริตาปฏิกามันตานิโสอังนะโมปะคะวะนะโมตัสสะนะธัมมาสัมพุทธานังอิติปิโสภะคะวะอะระสัมมาสัมพุทโธเวอาจารณสัมปันโนสุขโลกวิโตอนุตตรมุริสธรรมสสละทิสัตตเทวมัสสหนะพุทโธภะคะวะติสวะคะโตภะคะวะกานิโกเอหิปัสสิโกโอปัญญิปัจจตังเวทิตาโอวิญโยอิติสุปฏิปันโนภะคะวะสาวกสัพโออุชุปฏิปันโนภะคะวะสาวกสัพโอยายะปฏิปันโนภะคะวะสาวกสัพโอสามีจิปฏิปันโนภะคะวะสาวกสัพโอยะติตาตาตาริปุริสายุนิอัตตาปุริสัพปุคาระเอสัพพะคะวะสาวกสัพโออะอุนายโยปะหุนายโยตัสสินายโยอัญชริกรณิอนุตตระบุญญเขตังโลสาติปังสหัสสมปิเนเมตสาวุตาวิเมอาระอุติตะโคลาตะเสนะมาลังทานาทิตะมะเวจิทิตวามุนินโทอันเตจัสสะอวตุเตยะมะปารานิมาลาอิเรกัมมปิโยจิตาสะปารันติงโกปนะอวกัมมะอมตะอยะคะอันติสุตันตวิตินาจิตวามุนินอันเตจัสสะอวตุเตยะมะปารานินาลากิริงกาจวรังอาติมาตะโพอาวะอิจะธัมมสนิวสุทารุณะเมตัมโพเสกวิตินาชิตาวามุนินอันเตอัสสะอวตุเตยะมะอารานิโอเกตาคาตมติหาสาสุตารุนันอาวะอิโยอันนปตังโคนิมะละวะอะอิติวิสังขตมโนชิตาวามุนินอันเตอัสสะอวตุเตยะมะอารานิกาตวันนกาตมุตตรังเอวะคะอินทายะโตอวจานังสยกายมาสัตเตนะโสมวิตินาจิตาวามุนิโออันเตอัสสะอวตุเตยะมะอารานิสัจจังเวยมติสัจจกวาตะเกตุงวาปิตามนังอาทิหันทัพโมปัญญาปฏิปัจจาริโตจิตวามุนินโทตันอาสะอวตุเตยะมะอารานินันโทปนันทัพมุตตะวิปุตังมะอิโมเตนะเตระมุตตะเกนะตัมมะวายะโตอิโตปะอวิทินาจิตวามุนินโทอันเตอาสะอวตุเตยะมะ
อารานิทุกขอติจิปุจจเกนะสุตตะหะตังธัมมังนิสุติมิติปะกาติธานะญาณอาเขนะเวทินาชิตตวามุนินโทอันเตตัสสะอวตุเตอายะมะอารานิเออาปิปุณทจยัมอาระอาตาคาทายโยวะตโนตินาติอาระเตมะตะเอหิตานะเออวิวิธานิจุปัตตาวานิโมคะ โอคะอติกมายะนโรสัพพัญโยมหาการุณิโกนาโตอิตายะสัพพปานิโตสัพโตติมุตตะมังเอนะสัจวะเอนะโหตุเตอายะมะอารังชยันโตโพธิยาเอสากยานะนันทิวัตโนเอวะอาวะอิชยโออิชยโอชยมะอาเรอปาราชิตาปันลังสีเสอาทวิโปอาเลอภิเสเกอาปะปุอานังอาคามาปะโมนาติสุนาคาสุมังคารังสุขวาปาโตโหติตาโตคันโนโตโมโหโตจัตุยินะปัมมจาริสุปะอินังกายกรรมวะยากรรมปะทะอินังปะทะขินังมโนกรรมอนิติปะทะขินาปะทะอินะนิกาตาวานรพันตเตปะทะอิเน133สัพพพุทธานุปะเวนะสัพพตัมนุปะเวนะสัพพสังนุปะเวนะพุทธรัตนะธัมมรัตนังสังฆรัตนังตินังนังอนุปะเวนะจตุราสิติสหัสธัมมาขันธานุเวนะปิตกาตายะนุปะเอนะชินสาวกะนุปะเวนะสัพเพเทโรภาสะเตเตปยาสัพเพเตอันตรายาสัพเพอุปัฏฐะสัพเพเตตุนิมิตาสัพเพเตอวะปาราวินะสันตุอายุวะอาโกอนาวะอาโกสิริวัตาโกยะสวัตาโกปาราวะอาโกวะนาวะตาโกสุขวัตาโกโหตุสัพพะทุกขโรปะปยะเวราโสกะอาตุตุปัตตวะอเนกังอารายาปิวินาสันตุตะจายสิทธิตาลาภะโตติปะขยะสุขะปารังสิริอายุตะวันโนตะโพโอติจายสวัสสะตะวัสสะโยยะตินาติทิภวันตุเตปาเรตตันติสัพพัญญาวตะโยเวตมะตาระปาเรนะตินังอริเยสุจุโพตุตะนิจุวิปัสสนามะตาสวิปุระโหติทากินาเยตาตาอนุโมอันติวันวะจังกโรติวานะเตนะตะกินะโอนะเตปิปุญญาสัพพะกิอาสมาทาเทอาปาติวานะติโตยะตาติมหาปาละปุญญานิปารโลกาสมิอาทิตาโอติปะนินาเตอาทาสิเมอากาสิเมยาติมิตาสะคะเวทนาอาทินาอาจาบุเบกัสมนุสารังนาหิรุนังโสโกวายาวายาปริเทวนานาตาเปตานามะอายะเอวังติทันติยาตโยอายันจักอินะอินาตังอัมหิสุปฏิทิตาเอกระตังหิตายาตตานะอุปกัปมาติโสยาติธัมโมจายนิตาติโตเปตานะโพ
ยาจักตาอุราลาปรันตปินามันปตินาตุเมหิปุยะอาสุอานาปะคันติอาคาโตเวปัสสนานังอาคังตัมมังวิสานาตาอาเกโอเตอาสันนานาอากินายเยอนุอาเรอาเคธัมเมปัสสนาวิราโอปัสสเมสุเกอาเกสังเกปัสสันนะปุญญาเกเรอนุอาเรอาคาสมิงทานังทัตตะอาคาบุญภาวะตติอาคังอายุตวันโนจายะอิติสุขภาระอาคาสัตตะอาเมทาเวอาคาธรรมสมาหิเทวะปุโตมโนโตวะอาปะปะโมทัตติเตอายุโทภระโทติโรวันนะโตปฏินะโตสุขัสสะตาตาอาวิสุขะโตอธิการจติอายุงทัตตะปะละวันนะสุขันตปฏินะโตติกายุยาสวะโหติยาตายะปะปะตติเตยัสสมิงปะเทเสกะเปติวะบันติตาจาติสิระวะเตตะโพเตตะวะสัญญเตปัมมะจานิโนยาตาตาเทวตาอาสงตาตากินามาติเสตาโพจิตาโพชยาติมานิตามานยันตินาตโตนะอนุกะปันติมาอุตังวะโอสังเทวะนุโกปิโตโปโสสัทธานิปัสสติยานิทัพพุตานิสัมมาคะนิปุตตานิวะยานิวะอันตริเกสัพเพวะตาสุมาภวันตุอัตโตปิสากาตตุนันตุภาสิเตภาสิกินจิปิโวปะเนมุปุญเยสัตุปาทกาลาอัปปะอัมโมปะเทสังอนุการกะตาสมาหิปุตานิสเมตุสะเปอังคารตมานุสิยาปัจจายปุเตสุภารังกัตปาติกายติวะระจาระติเยปริอาโตกะอภิสังขมานาเตโกมนุตาสนุกานุภาวะอุตาอิเสเสนามาอิติกาจาอติสัมมามนุเจอิยตาตาสะอิเนราคาตาปะมาตาอันธรรมยังตังคณิกาปัจเวคณปาอังปนามาเสยปฏิสังขะโยนิโสอิวระปฏิเสวามิยาวะเอวะสิตาสะปฏิฆาตายะอุณหาสะปฏิฆาตายะดังสัมมาปัสสาวะอาตาปะอิริงสัพพะสัมปัสสานังปฏิฆาตายะยาวะเอวะหิริโกวินาปฏิชาธนาตังปฏิสัอโยนิโสปินทัปปะตังปฏิเสวามิเนวะทวายะนัมมตายะนัมมันดานายะนวิโพสนายะยาวะเอวะอิมาสกายาสาติติยาปนะยาวิหิงสุปาระยาพรหมจาริยานุขายาอิติปุณะนันตเวอนังปฏิหังอามินวันตเวทนังนาอุปาเทสามิยาตราจเมภวิสติอนวัตอปะตุวิหารโยติปฏิสังขะโยนิโสเสนาสนังปฏิเสวามิยาวะเอวะสิตาสะปฏิฆาตายะอุณหาสะปฏิฆาตายะดังสัมมาปัสสาวะอาตาปะอิริงสัพพะสัมปัสสานังปฏิฆาตายะยาวะเอวะอุตุปะริสยวิอานาปฏิสันลานาละมาทังปฏิสังอโยนิโสกิระนาปัจจยเบอาจบริคารังปฏิเสวามิยาวะ
เอวะอุปนานังเวยะปาติกานาเวทนานังปฏิฆาตายะอัปปยะอาจาปรมัตตายาติอันตมยังธาตุปาริกุระปัจเจเวคณปาตังปนามาเสยยะตาปัจจยะอวัตตมะนังธาตุมัตตเมเวตังยติตังจีวระธาตุปปุณฑะกบุหโรธาตุมะตะโกนิสัตโตนิจิโวตุญโยตัปปานิปนะอิมานิจิวรานิอาจิคุตานินิอิมังโปติกาปัตตวะอติวิยะทิคุตานิโยทายาติตัปปัจจยังปวัตตมานังธาตุมัตตเมยะติตาอินทปะโตตตุปปุณฑะอบุคาโรอาตุมะตะโกนิสัตโตนิจิโวตุญโยตัปโปปนายะบินทปะโตอาจิโคตานิอิมังโปติกะยังปัตตะอาติวิยะทิคุตานิโยชายะเตยะทัปปัจจยังปวัตตมาอาตุมะตะเมเวตายะติตังเสนาสนังตทุปปุณฑะอบุปโรตะตุมะตะโกนิสัตโตนิจิโวตุญโยตะโพปะนะอิมานิเสนาตานะนิอาจิคุตานิยะนิอิมังโปติกาปัตตวะอติวิยะทิคุตานิโยชายายาติยะตาปัสภวะธรรมนังตาตุมะธรรมเวตายะติตังกิรานะปัจจยเปอะปริคาโรตทุปปุณฑะอะบุปโรตะตุมัตตะโกนิสัตโตนิจิโวตุญโยตัปโปปนายังกิรานะปัจจยะอาจาปริคาโลกุตานิอิมาโปติกะยะปัตตวะอติวิยะทิคุตานิโยทายาติหน้า8อันธรรมยังปฏิทานกาทายโยปานามาเสยยะเทวตาอันติวิหารวาสิเนอุเปหะเรโพธิคาเรตาหิงตาหิงอะธัมมตาเนนะปวันตุปุจิตาโตติกรณเตจาวิหารมันตะเรเทระธัมมชานวกาจะภิกขโวอาลามิกาอานัปปติอุปาสกาอามาจะเทสานิกามะจะอิสราอาปานาปุอาสุกิตาปวันตุเตทาราพุทธะเยปิจาอันตสัมภวะอังเสอาจาตาอาทวะปปาติกานิยานิกาอัมมวรังปฏิจเตอาเปปิสุขาสักการนตุสังขยังอาตุติระตตะอัมโมอัมมาตราจะปุคาลาสังโฆโอตุสัมมะโอวะอัตตายะตาอิตายะจาอเมระอตุสะอัมโมอเปปิธัมมจาริโนอุติสัมปะปุณายามตะเมอริยปเวทิเตปัสสนะโอนตุสะเอปิปานิโนพุทธศาสเนอัมมาอาระปเวชะโตกาเลเทโวปวัสสโตอุติปาวะยะสตานังสามิตังเนตุเมตานิงมาตาปิตาอาตาระตานิจาราคันติปุตตะกังเอวะธัมเมนะราชาโนปัจจาราคันตุสัพพะทาอันนี้มนต์ยืนขึ้นทุกรูปนะนิมนต์ยืนทำตามที่อาจารย์สอนวันก่อนถ้าเรายืนไม่ไหวสังขารไม่ไหวให้ยืนเป็นเลข11เท้าฮะแต่ถ้าเรายังไหวสติเรายังคม
ส้นเท้าชิดกันหัวไม่เท้าชิดกันท่านอาจารย์ท่านบอกว่าให้ตั้งจุดที่เท้าข้างละ3 จุดส้นเท้าหัวไม่เท้ากับนิ้วก้อยข้างละ3เป็น6ถ้ามันหนักอันไหนอันใดหนึ่งแสดงว่าเราตั้งศูนย์ไม่ดีหนักทำให้ปวดน่องปวดขาปวดเอวปวดหลังปวดหน้าอกปวดลำคอมันจะไปหมดอาจจะจมูกตรงกับสะดือหูตรงกับบ่าไหล่ลืมตามองดูพุทธรูปองค์ใดองค์หนึ่งปิดเปลือกตาลงน้อมนึกพุทธรูปใจสื่อถึงพุทธเจ้าขอพุทธเจ้าเป็นที่พึ่งที่ระลึกมองดูเบื้องต่ำคือเราตั้งแต่ผมหรือตั้งแต่หัวลงไปข้างล่างฟืบลงหลวงปู่ท่านเคยสอนนะว่ามันก็เอามือเราลูบลงไปฟืบลงไปกายนี่จะดูได้หลายแง่มุมดูเป็นธาตุลมก็ได้ว่ามันเคลื่อนไหวยกเยกยกเยกดูโดยรู้ว่าร่างกายนี่มันยืนอยู่ยืนก็รู้ว่ายืนนั่นเดี๋ยวดูอิริยาบถดูในมุมไหนก็ได้ท่านอาจารย์ว่าให้ทรงตัวนิดหนึ่งเหมือนกับเรายืดตัวนิดหนึ่งว่าทรงตัวขึ้นมาจมูกตรงกับสะดือหูตรงกับบ่าไหล่ดูจุดที่เท้า6 จุดถ้ามันหนักข้างใดข้างหนึ่งถ้ามันหนักส้นเท้าแสดงว่าเราตั้งศูนย์ไม่ดีแล้วมันไม่ตรงมือห้อยไว้ด้านข้างก็ได้ประสานไว้ข้างหน้าก็ได้ไขว้ไว้ข้างหลังก็ได้ไม่ใช่ง่ายนะว่ายืนรู้ว่าเดินยืนมันไม่อยู่กับเราเดี๋ยวมันไปโน่นไปนี่มันยืนมันไม่รู้ว่ามันยืนมันไปเลยใจไม่อยู่กับเนื้อกับตัวโบราณว่าไม่ต้องเกินเลยพระพุทธองค์เนาะพระองค์บอกว่าให้ยืนก็รู้ว่ายืนแค่เนี้ยถ้าอยู่อิริยาบถยืนแต่มันยากเพราะมันดูเดี๋ยวแล้วมันจะไปดูเดี๋ยวแล้วมันก็ไปแล้วหรือเรามาดูความเคลื่อนไหวของธาตุลมใจไว้สูงข้างบนมองลงมาเห็นร่างกายโยกเยกเอ็นไปทางซ้ายบ้างเอ็นไปทางขวาบ้างขมำไปข้างหน้าบ้างหงายไปข้างหลังบ้างหมุนทวนเข็มนาฬิกาก็มีหมุนตามเข็มนาฬิกาก็มีหรือมันแกว่งไปไม่เป็นทิศเป็นทางเวียงไปเลยล่ะก็มีเหมือนกันหรือเราจะเก่งจริงบอกว่าธาตุลมอย่าเคลื่อนไหวนะร่างกายเจ้าเป็นของเราเจ้าอย่าเคลื่อนไหวหยุดอยู่กับที่หยุดอย่ากระดุกกระดิกบอกมันหยุดได้เดี๋ยวมันไปอีกแล้วหลวงพ่อท่านเคยบอกว่าเนี่ยร่างกายสังขารเราเนี่ยของเรานี่เนี่ยเราบอกให้มันยังไม่เชื่อเราเลยบอกให้หยุดนะอย่ากระดุกกระดิกนะอย่าดิ้นนะอย่าไกวนะยิ่งฐานข้างล่างแคบความสมดุลมันน้อยมันยิ่งไปใหญ่เลยหมุนเร็วเลยเมื่อมันไม่เชื่อเราแล้วก็ปล่อยมันไม่ไปตามเรื่องตามราวของมันเราเหมือนกับเราประคับประคองท่านอาจารย์ว่าเหมือนกับเอาคนอินเดียเดี๋ยวนี้ก็ยังมี
เอาหม้อทูลไว้บนหัวน้ำเสร็จเต็มท่านมหาสารีบุตรท่านบอกว่าท่านมหาสารีบุตรเถระเจ้าท่านบอกว่ามันเอาน้ำมันใส่บาตรวางไว้บนหัวน้ำมัน6 หยดหนึ่งมึงตายอะไรแบบนี้นี่เราเหมือนกับเราประคับประคองน้ำมันเต็มบาตรอยู่บนหัวก้มนิดหนึ่งก็น้ำ6ระมัดระวังปานนั่นจะเป็นข้อเตือนใจเราดีที่สุดขนาดร่างกายนี้มันยังไม่ฟังเราเลยแล้วบอกให้มันถ้ามันอยู่นิ่งๆมันยังไม่ตามใจนับภาษาแล้วก็ดินน้ำลมไฟพ่อแม่ญาติพี่น้องเจ้านายลูกน้องเพื่อนฝูงมันจะตามใจเราได้ยังไงนะขนาดตัวเราเนี่ยตัวเรามันยังไม่ตามใจเราเลยบอกให้หยุดก็ไม่หยุดบอกให้นิ่งก็ไม่นิ่งนิ่งเดี๋ยวไปอีกแล้วมันเป็นไปได้จะดูความเคลื่อนไหวก็ได้หรือแค่ดูอิริยาบถยืนรู้ว่ายืนเนี่ยหายใจเราอยู่กับเนื้อกับตัวอยู่เนี่ยยืนรู้ว่ายืนนะเราอย่านึกว่าง่ายๆนะมันไม่ง่ายมันอยู่เดี๋ยวไปแหละอยู่เดี๋ยวไปแหละก็มีความรู้สึกตัวทั่วพร้อมว่ายืนก็รู้ว่ายืนอยู่นี่นะหรือดูความเคลื่อนไหวร่างกายมันเคลื่อนไหวยกเยกเคลื่อนไหวก็รู้ว่าเคลื่อนไหวเป็นอิริยาบถย่อยอยู่นี่เนี่ยแค่ยืนเฉยๆนะมันยังไปยืนซื่อๆอาจารย์ท่านบอกว่ายืนซื่อๆเราคิดมามากเรียนมามากทำอะไรมากอะไรก็มากไว้ก่อนคราวนี้ลองแล้วยืนซื่อๆแล้วไม่ต้องมากนะไม่ต้องมีเหตุผลไม่ต้องพิจารณาไม่ต้องแต่งต้องตั้งแล้วยืนซื่อๆมันยากพอมันยืนซื่อๆเฉยๆนะมันยืนมันยากนะเรามันชอบคิดมากคิดโน่นคิดนี่คิดโน่นคิดนี่สารพัดชนิดประเดประดังเข้ามามันยืนซื่อๆอยู่ตรงนี้ไม่ตัดสินไม่พิจารณาใดทั้งนั้นจะยืนซื่อๆอย่างนี้จะเงียบเสียงนะดู
ดูไปนะยืนก็รู้ว่ายืนเคลื่อนไหวก็รู้ว่าเคลื่อนไหวไม่ต้องมากไม่ต้องตัดสินไม่ต้องพิจารณาไม่ต้องมากถ้าเรามากเดี๋ยวเกินเลยพุทธองค์พระองค์สอนแค่นี้เราดูในมหาสติปัฏฐานสูตรยืนรู้ว่ายืนเท่านั้นนะไม่มากแต่บางทีเรามันมากเรื่องเนาะโหได้ยินแก้ไปแล้วเสียงดังอยู่ได้กูจะทำกรรมฐานมันโหมันหาเรื่องมันไม่ยืนรู้ว่ายืนนอนไปแล้วตาเห็นรำคาญหูรำคาญตาไปหมดไม่ตามใจกูบ้างเลยเรายืนของเราดีๆได้เสียงดังกกเกกกกเกกกกเกกกูจะทำกรรมฐานว่าเสียงดังได้เสียมารยาทว่าไปโน่นยาวเลยที่เรายืนเราบอกให้มันนิ่งมันทำไมไม่นิ่งขนาดตัวเราแท้ๆมันยังไม่เชื่อเราเลยบอกให้นิ่งๆนะอย่ากระดุกกระดิกนะอย่าเคลื่อนไหวนะอยู่เฉยๆตัวเราแท้ๆเนี่ยตัวเรามันยังไม่ตามใจเราเลยนี่ช่วงสั้นๆนะถ้าช่วงยาวไปอีกอย่าแก่นะไม่กี่วันใน2566จะมาแล้วอย่ามานะมันก็จะมาร่างกายอย่าโทรมอย่าเสื่อมมันก็จะมาอย่าหิวนะมันก็จะหิวท้องก็ลองจอกจอกข้าวต้มไปโน่นไปนี่มากเรื่องไปเรื่อยๆนะก็อยู่กับยืนรู้ว่ายืนอยู่มันไม่ได้มันจะไปกูจะไปกูไม่อยู่กับเนื้อกับตัวกูจะไปชอบหาเรื่องถ้าไปเราขาดศีลแล้วศีลคือความสำรวมระวังอยู่ที่กายนี่ไปแล้วมันไม่สำรวมที่กายที่กายที่ใจมันไปแล้วมันไปหาเรื่องอยู่ที่นี่นะไม่ต้องไปไหนอยู่ที่นี่อยู่กับกายกับใจอยู่ที่นี่อยู่ที่มันยกเยกอยู่ที่มันยืนที่นี่ยืนนานๆหลวงพี่ไม่ต้องดูขึ้นฐานเวทนานะฐานเวทนามันยากขึ้นไปอีกชั้นหนึ่งมันเป็นนามธรรมดูเป็นฐานกายว่ามันเป็นไฟเคลื่อนไหวก็เป็นลมไฟร้อนอยู่ที่เท้าวาบวาบก็เป็นไฟดูลมดูไฟอยู่ในฐานกายก่อนแต่ทะลุกายก่อน
สัมมาวาจากล่าวกับตัวเองอยู่กับกายกับใจนี่นะอย่าไปไหนนะอย่าดื้อนะอย่าเกเรนะอย่าโหไปหาเรื่องนะอย่าตาอย่าไปหาเรื่องให้อยู่กับเนื้อกับตัวให้มีความสุขเนี่ยบางทีขัดหูขัดตากูจะกรรมฐานกูจะยืนกรรมฐานโหมันหาเรื่องมีมันแวบไปแล้วห้ามก็ไม่ฟังอีกฉุนขึ้นมาทันทีไวมากปุ๊บไปแล้วมันไม่อยู่กับเนื้อกับตัวมันหาเรื่องไม่ต้องมากนะยืนรู้ว่ายืนทีนี้นะแต่ยากอีกมันยากนะมันไม่อยู่มันจะไปอย่าไปอย่าเกเรอย่าดื้อมานี่มันนี่ยืนรู้ว่ายืนอยู่นี่นะพวกช่างเหล็กบอกเหล็กมันซื้อมากิโลไม่กี่บาทมันเอามาหลอมให้มันอ่อนตีเป็นภาชนะเครื่องใช้ตีเป็นจอบเป็นขวานตีเป็นเหล็กตะแกรงแต่ต้องโดนเผาก่อนมันจะอ่อนใจเรามันกระด้างกรรมนิโยคือมันไม่สมควรแก่การงานที่มันจะทำมันกระด้างมันยากต้องใช้ความเพียรในเผาขนาดไหนอาตาปีจนมันเล่าร้อนจนมันว่ายข้างในจนมันดิ้นทุรนทุรายเหมือนกับเหล็กโดนไฟเผาพอมาตีเป็นภาชนะมันมีค่าขึ้นมาตีเป็นเครื่องใช้ไม้สอยต่างๆขนาดมหาโพธิสัตว์เจ้าท่านจะตรัสรู้นั่งใต้ต้นโพท่านยังเรียกบารมีมันนะทานอยู่ที่ไหนวิทยะอยู่ที่ไหนขันติอยู่ที่ไหนมาเลยที่ท่านสร้างมาเราก็เรียกมาเลยเนาะยืนมันเข็ดมันเมื่อยเรียกขันติมาว่ามีขันติครับที่พระองค์ได้ตรัสไว้วิริยะที่พระองค์ตรัสไว้มาช่วยเราหน่อย
เรายืนสังขารละมานมันมากวนมันเข็ดมันเมื่อยมันร้อนช้างลิงสัตว์ป่าเขามาฝึกทั้งนั้นตอนแรกพอโดนเชือกแล้วนะมันจะดิ้นโครมครามดิ้นสุดฤทธิ์สุดเวียงดิ้นมันก็ดิ้นตายเลยเชือกมันไม่ขาดมัดมันอยู่กับหลักในที่สุดมันจะอ่อนมันจะเหนื่อยมันจะอ่อนเปรียบเพลียแรงนายเกษีเลี้ยงม้าบางกลุ่มมาพูดดีๆมันเชื่อฝึกได้ม้าบางกลุ่มบางตัวไม่เชื่อด่าเลยเคี่ยนดื้ออีกกลึงเลยมันให้อดอาหารจนอ่อนเปรี้ยวเพลียแรงฝึกก็ได้ดีเรานี่เหมือนกันบางทีมันก็ชอบบ้ายอพูดดีๆมันเชื่อบางทีมันสู้ห้ายอ่อนอาสาเหนือมันสู้ห้ายว่าดีมันไม่เชื่อมันไม่ฟังมันดื้อมันเกเรก็ขอบารมีขันติขอบารมีวิทยาพระองค์มาช่วยถ้าไม่ถึงอาตาปีแสดงว่าสติปัฏฐานสี่เรายังไม่ครบบริบูรณ์ยังหย่อนไปต้องอาตาปีจนนั้นเล่าร้อนเพียรถึงกับเล่าร้อนกิเลสมันเดือดร้อนนะไม่ใช่เราเดือดร้อนนะมันเดือดร้อนมันโดนฝึกไงมันกับลิงอยู่ในป่าช้างอยู่ในป่าโดนเชือกช้างอยู่ในป่าเขาเรียกว่าช้างเป็นโขลงเป็นเชือกเป็นตัวเราเป็นตัวก่อนเป็นโขลงเป็นตัวพอมาเป็นช้างบ้านเราเรียกว่าช้างลักษณะนามว่าเชือกคือมันโดนเชือกผูกเชือกนี่คือฝึกนั่นแหละถูกฝึกแล้วพระองค์ตรัสไว้เลยใครฝึกยากชื่อว่าตนฝึกยากที่สุดแล้วพระองค์ยกย่องใครทันโตเศรษโธมนุษย์เสสุคนไหนที่ฝึกตนพระองค์เรียกว่ามนุษย์ที่เยี่ยมยอดที่หยุดที่สุดมนุษย์ที่ฝึกตนในหมู่มนุษย์ทั้งหลายมนุษย์เสสุคนที่ฝึกตนเป็นคนที่เยี่ยมยอดที่สุดมนุษย์ผู้เยี่ยมยอดที่สุดในหมู่คนทั้งหลายคือมนุษย์ที่ฝึกตนอย่าว่าฝึกไม่ต้องอะไรมากไม่ต้องพิจารณาไม่ต้องตัดสินเลยยืนก็รู้ว่ายืนแค่เนี้ยแค่นี้นะแค่นี้นะยืนรู้ว่ายืนแค่นี้จะตาบ้างหูบ้างมันจะหาเรื่องนะเราจะยืนกรรมฐานพูดอยู่ได้ใจมันจะหาเรื่องอีกแล้วมันไม่อยู่กับตัวแล้วมันจะไปฟังสงบหน่อยที่ฉันจะสงบฉันจะนิ่งๆฉันจะนึกกันเนื้อกับตัวพูดอยู่ได้เนี่ยใจหาเรื่องอีกแล้วดื้อก็อาศัยขันติบารมีอาศัยวิริยะบารมีที่พระองค์ตรัสไว้มาช่วย
ดูต่อไปอีกดูไปนะ
ธาตุไฟนี่มันแปลกนะถ้าเราขยับนิดหนึ่งเปลี่ยนอีแล้วบทเลยเราขยับนิดมันหายถ้าใดผู้ใดอยากจะดูธาตุไฟเรายืนนานๆธาตุไฟเลือดลมมันลงข้างล่างนะเห็นชัดร้อนวาบมันเราเหยียบบนเตาไฟดูเพลินไปเลยดูอิริยาบถก็ดีดูธาตุก็ดีมันมาปรากฏขึ้นในใจเราจะถูกขัดเกลาทันทีนะมืดกับแสงสว่างนี่มันอยู่ตรงกันข้ามกันนะมืดมีแสงสว่างก็ไม่มีแสงสว่างมีมืดก็ไม่มีอิริยาบถก็ดีธาตุก็ดีเมื่อปรากฏขึ้นมาในใจแสงสว่างในใจมันก็บังเกิดปัญญามันก็เกิดบุญมันก็เกิดรวบรวมว่าเป็นบุญที่เกิดมันก็เราได้เดินทางแล้วเป็นมรรคเล็กมรรคน้อยไปยังไม่ใช่มรรคญาณใหญ่มรรคเล็กมรรคน้อยสะสมไปแม่น้ำสายโตไม่ใช่ฝนตกมาทีแล้วเท่าบ้านมันตกทีละนิดมันเป็นฝนหาใหญ่กลายเป็นลำห้วยเป็นลำคลองเป็นแม่น้ำใหญ่เกิดจากที่มันสั่งสมจำนวนมากนี่แล้วก็พาหุลีลิกตายะทำให้มากเอามากไปก่อนเอาเปอร์เซ็นต์ความมากไปก่อนค่อยๆนั่งลงเนาะเหลืออีก20 นาทียืนนานนะพวกเรายืนนานเกินครึ่งชั่วโมงกันไปเราศิษย์มีครูเนาะท่านอาจารย์ท่านสอนเวลานั่งชั้นเดียวพอแล้วครูกายเข้ามาทรงตัวขึ้นนิดหนึ่งหลวงปู่วัดพระธาตุสีจอมทองสมัยก่อนตอนที่ท่านยังไม่มรณภาพครูบาอาจารย์เจ้าท่านอายุ80-90เดินจังหวะที่6ยกส้นหนอยกหนอย่างหนอลงหนอถกหนอกดหนอขาข้างหนึ่งรับน้ำหนักทั้งตัวนานกว่าจะลงหลวงปู่เดินสบายนิ่มไปเลยพระหนุ่มๆ20หรือวัยชะกัน30-40วัยที่กำลังมากๆเดินขาสั่นพับสู้ท่านผู้เฒ่าไม่ได้80-90ท่านเดินไม่ไขว้ไม่หวันนิ่มไปเลยเพราะอะไรท่านฝึกมาพระที่ไปเทศทำเมืองทำพื้นเมืองบางที3ผูก1-2 ชั่วโมงนะบางทีชั่วโมงกว่าชั่วโมงเกินชั่วโมงขึ้นไปทำแต่ละผูกที่เทศเอื่อนเป็นภาษาเมืองเหนือหลวงปู่ไม่กระดิกเลยว่างั้นไม่หนีไม่ลุกไม่อิริยาบถเดียวนั่งไม่ขยับด้วยท่านดูยังไงไม่ต้องแสดงธรรมให้ลูกศิษย์ลูกหาฟังนะเห็นเป็นตัวอย่างครูบานั้นอาจารย์ท่านหน้ากราบหน้าไหว้ขนาดไหนเนาะเราแค่นิดเดียวไปแล้วเจ็บเมื่อยเข็ด
ทั้งที่วัยหนุ่มได้นะวัยชะกันเลือดลมก็เดินดีท่านผู้เฒ่าเลือดลมเดินไม่ดีแล้วมันเสื่อมแล้วทุกขเวทนาจะกวนมากกว่าเราอีกหลายเท่าพระที่เคยไปฝึกกับหลวงปู่นะฝึกกันจนดึกตื่นมาไหวไปก่อนหลวงปู่ไปเช้าอ้าวขนาดตี 3กว่าหลวงปู่ไปแล้วนั่งก่อนแล้วไม่ทันสักทีถ้าพูดตามภาษาชาวบ้านท่านไปหลับไปนอนกันตอนไหนอันนี้ผมไม่ใช่ว่านะท่านอาจารย์ท่านบอกเอง เราพอนั่งก็หลังงอคอหักคอภาพคออ่อน ปีแล้วก็อย่างนี้10 ปีก่อนก็อย่างนี้มันว่ามันจมมันแช่มันไม่ฝึกท่านพูดยาวอีกนะชาติหน้ามันก็จะเป็นอย่างนี้อีกเพราะมันไม่ฝึกใจมันสั่งสมพญานาคนอนกันเป็นพุทธันดรหลับกันเป็นพุทธันดรถาดมาโดนหัวแกล้งอ้าวพุทธเจ้ามาเกิดขึ้นในโลกอีกแล้วเลย1 พุทธันดรโอ้อะไรปานนั้นเนาะกายทิพย์เทียบมาเป็นปุคลาธิฐานธรรมะธิฐานเมื่อกับตัวเราหลับมานานโดนถาดของพระองค์โขกหัวทีหนึ่งสะดุ้งทีหนึ่ง
สมควรแก่เวลานี่อีก10 นาทีแผ่เมตตาเนาะ น้อมนึกเข้ามาในกายในใจเห็นตัวเราเป็นบุคคลที่น่าสงสารที่สุดนะเนาะพุทธองค์พระปัจเจกพุทธเจ้าพระอรหันตเจ้าทั้งท่านไปกันหมดแล้วเราก็มาเป็นซากเป็นเดนอยู่ที่นี่พระองค์แผ่ขายพยานทุกวันตั้งแต่ใต้ต้นโพถึงปรินิพพานวันละครั้งตั้งแต่คันธกุฏีพระองค์อยู่ที่ไหนกุฏีจะหอมโดยเครื่องทิพย์ต่างๆเรียกว่าคันธกุฏีหมดออกไปถึงขอบจักรวาลอนันตจักรวาลแล้วเข้ามาอีกอนุโลมปฏิโลมครั้งวันละครั้งครั้งละ3 รอบไม่เคยขาด365 วันคูณด้วย45 พระพรรษากี่ครั้งเนาะเราหลุดหมดเลยไม่เข้าข่ายเลยแสดงว่าเราไม่จริงไม่ได้บุญบารมีเราน้อยนั้นต้องสั่งสมให้ยิ่งขึ้นไปแผ่เมตตาให้มันเนาะสังขารร่างกายจิตใจอาการ32ธาตุ4ให้เขามีบารมียิ่งขึ้นไปสั่งสมขัดเกลาแล้วก็เรากลับลูกตาเข้าข้างในขออาราธนาคุณพระพุทธองค์คุณพุทธเจ้าคุณพระธรรมเจ้าคุณพระสงฆ์เจ้าแผ่มายังกายยังใจไม่ใช่เราแผ่นะครับอาราธนาคุณของพระองค์แผ่อหังสุขิโตเมขอให้ข้าพเจ้าจงมีความสุขเถิดอหังนิจทุโขเมขอให้ข้าพเจ้าปราศจากความทุกข์อหังอเวโรเมขอให้ข้าพเจ้าปราศจากเวรปราศจากภัยอหังอัพพยาปัจโชเมขอให้ข้าพเจ้าปราศจากความพยาบาทปราศจากความเบียดเบียนอหังอนิโคเมขอให้ข้าพเจ้าปราศจากความทุกข์กายทุกข์ใจสุขีอัตตานังปริหารามิขอให้ข้าพเจ้าจงมีแต่ความสุขกายสุขใจรักษาตนของข้าพเจ้าให้พ้นจากทุกภัยทั้งสิ้นเถิดเราส่งความปรารถนาดีให้แก่กายแก่ใจเราอย่างไรก็ส่งความปรารถนาดีอย่างนั้นไปยังสรรพสัตว์ทั้งหลายที่เวียนว่ายตายเกิดในวัฏทุกข์นี้หัวเพียงกันนะหมู่เดียวกันหมู่ที่เกิดแก่เจ็บตายด้วยกันปราชญ์บัณฑิตครูบาอาจารย์ท่านผู้เฒ่าทั้งหลายท่านมาอยู่ท่านไปกันหมดแล้วสัพเพสัตตาสัตว์ทั้งหลายที่เป็นเพื่อนทุกข์เกิดแก่เจ็บตายด้วยกันทั้งหมดทั้งสิ้นอเวราโหนตุจงเป็นสุขเถิดอย่าได้มีเวรมีภัยแก่กันและกันเลยอัพพยาปัจจาโหนตุจงเป็นสุขเถิดอย่าได้มีความพยาบาทเบียดเบียนกันเลยอนีคาโหนตุจงเป็นสุขเถิดอย่าได้มีความทุกข์กายทุกข์ใจเลยสุขีอัตตานังปาริหารันตุขอให้สรรพสัตว์ทั้งหลายทุกจำพวกทุกตัวตนไม่มีที่สุดไม่มีประมาณจงมีแต่ความสุขกายสุขใจรักษาตนของตนให้พ้นจากทุกภัยทั้งสิ้นเถิดต่อไปอุทิศบุญไปถึงสรรพสัตว์ทั้งหลายที่เวียนว่ายตายเกิดในวัฏทุกข์เช่นเดียวกันเรา31 ชั้นหลวงพ่อท่านสอนมาเนาะจำคำหลวงพ่อนึกเป็นน้ำตกใหญ่ที่สุดในโลกเทโครมกายกรรม3วจีกรรม4มโนกรรม3
กรรมดีอันใดเป็นบุญกุศลที่ข้าพเจ้าได้กระทำแล้วด้วยกายวาจาใจในอดีตชาติก็ดีปัจจุบันชาติก็ดีวันนี้ก็ดีเช้านี้ก็ดีเดี๋ยวนี้ก็ดีขอให้ถึงแก่ท่านทั้งหลายที่มีภพมีภูมิมีชาติเป็นแดนเกิดมีชรามีมรณะมีชีวิตมีจิตมีวิญญาณมีขันธสันดานมีวิบากแห่งกรรมมีการกระทำเจ้ากรรมนายเวรเจ้าการบัญชีท้าวจตุโลกบาลทั้งสี่ยมบาลมนุษย์หนึ่งสวรรค์6พรหม20อบายภูมิทั้งสี่บัดนี้ข้าพเจ้าสร้างกองการกุศลผลทานผลศีลผลภาวนาผลแผ่เมตตาผลเจริญกายคตาสติผลเจริญพุทธานุสติธรรมานุสติสังฆานุสติผลสาธยายธรรมผลอุทิศบุญขอให้ถึงแก่ท่านทั้งหลายที่ข้าพเจ้าได้เอ่ยนามมาแล้วนั้นไม่ได้เอ่ยนามก็ดีตลอดกาลนานเธออิตังตานะกัมมังเนปานาโยโหนโตโนนิจังอิตังศีลานาปัจจยโยโหนโตโนนิจังนากัมมังเนปานาปัจจยโยโหนโตโนนิจังจิกุสสาลังกัตตปังกัมมังสัพเพหิกาเตหิอนุโมทันโตสุนันโตพนโตเยเตวาทานเนอาติกาตาติกายุกาสัทธาโอนโตสัตตานังสุขีอัตตานังปาริหารันตุมาตาปิตาโอนโตทุกขาปามุนจันโตกาสุกิตาโอนโตทุกขาปามุนจันโตสัพติกาสุกิตาโอนโตทุกขาปามุนจันโตสัพเพปิสาสัพเพสัพเพเปตาสุกิตาโอนโตทุกขาปามุนจันโตตาสุกิตาโอนโตทุกขาปามุนจันโตสุกิตาโอนโตทุกขาปามุนจันโตสัพริโยปัจจายาสุกิตาโอนโตทุกขาปามุนจันโตปฏินังสามิจันตุโวนั่งคุกเข่านะวันตามีพุทธังสัพพังเมโตสังฆามาเตวันตามิธัมมังสัพพังเมโตสังฆามาพันเตวันตามิสังฆังสัพพังเมโตสังฆามาพันเตวันตามิคารุปัจจาจาริยสัพพังเมโตสังเมพันเตวันตามิกัมมัฏฐานังสัพพังเมโตสังฆามาเตวันตามิอาราเมพัทธสีมายังสัพพังเมโตสังฆามาพันเตวันตามิยังสัพพังฐาเนสุปฏิติตาสาริราธาตุมหาโพธิงพุทธรูปังสัทธานากะโลเกเตวะโลเกเกจมปูติเปลังกาติเปสาริราธาตุโยเกสา
อะระหันตาธาตุโยเจติยังกันตาจตุราสิติสาเสธรรมักสัพเปตังปาตเจติยังอหังวันตากราบหนึ่งกราบสองกราบสามมอบลงไปเนาะระลึกถึงคุณพ่อคุณแม่คุณครูบาอาจารย์ทั้งหลายเหมือนเท้าท่านอยู่เบื้องหน้าเราสังขารร่างกายที่ท่านให้มาทำความเพียรพ่อแม่ให้มาความรู้ทั้งหลายครูบาอาจารย์ท่านให้มาระลึกถึงคุณท่านเนาะสาธุวันตามิพันเตสัพพังอาปาถ้าเมพันเตมยากาตังปุญญังอนุโมทิตาพังสามินากาตังปุญญังไมหังทาตาพังสาธุสาธุช่วงที่รอท่านอาจารย์กำหันหน้าไปทางโน้นนะครับเจ๊ยาวอยู่ก่อนฮับปอนเนอร์ได้ยินเสียงทางโน้นบอฮับปอนครูบาอาจารย์ภาคเช้านี่ก่อนแล้วท่านอาจารย์บุญแต่งด้วยท่านพาลูกศิษย์ลูกหามาถวายภัตตาหารเช้าร่วมบุญกับโยมเจ๊ยาวอยู่ตอนได้ยินก่อฮับปอนเนอร์อนุโมทนาเนอร์เดี๋ยวรอบสายทีหนึ่งเนาะโยมอยู่ทางปุ้นบอกคือเจ้าภาพเลยเนอร์ฮับปอนจากครูบาอาจารย์ระหว่างที่รอครูบาอาจารย์วันนี้ก็ให้เลย6 โมงไปนิดหนึ่งในเรื่องเวลาเนี่ยถ้าเราไม่เดินทางต่างประเทศหลวงพี่จะไม่รู้คำว่ามหาประเทศเป็นยังไงจะถ้าอยู่ทางเหนือหน้าร้อนเนี่ยตี 4มันสว่างแล้วเราฉันได้แล้วเว้ยเนี่ยไม่ได้เนาะตี 4มันสว่างเห็นลายมือกูก็ซัดแล้วไม่ใช่หรืออยู่ทางสแกนดิเนเวียเนาะพระอาทิตย์มันไม่ตกอ่ะนั้นเลยเที่ยงคืนกูก็ฉันได้นะราตรีได้นะไม่ใช่ทั่วโลกทั้งเขาจะยอมรับกัน6 โมงว่าสว่างแล้ววันใหม่นะแต่ถ้าหน้าหนาว8 โมงมันยังไม่สว่างแล้วก็ฉันไม่ได้นะมันราตรีมันยังไม่ขึ้นอรุณเนาะอรุณเป็นตัวตัดว่าหิรัญญารุณแสงสีทองแสงสีเงินตัมพารุณแสงสีแดงมันยังไม่ขึ้นก็ฉันไม่ได้หรือราตรีมันยังไม่ขาดไม่ใช่อย่างนั้นเนอะหลวงพี่เนอะคำว่ามหาประเทศคือเอาถิ่นนั้นว่าคนทั่วโลกเขายอมรับว่า6 โมงคือวันใหม่แล้วมันถ้าเราเดินทางต่างประเทศเราจะรู้มหาประเทศนี่ต้องใช้อย่างเดี๋ยวนี้ทางประเทศอเมริกาอีกฝั่งหนึ่งก็6 โมงเย็นบ้านเรา6 โมงเช้าทางโน้น6 โมงเย็นเวลาเดียวกันนี่แหละคนไหนเดินทางบ่อยๆเขาว่าเจ็ตแลกมันจะเกิดมันจะเวียนหัวเมาหัวเข็ดเมื่อยง่วงเหงาหานอนเพราะเวลามันเปลี่ยนแต่ร่างกายเรามันไม่เปลี่ยนมันข้ามเขตเวลาไปนั่นเอาตามพื้นที่มันยังมืดอยู่มันไม่สว่างราตรีเราจะได้ไม่นอนเอา6 โมงว่านะครับอาจจะยาวพร้อมลูกน้องเนอะครับปอนเนาะอาจารย์เราครบแล้วก็อนุโมทนาบุญกับท่านอาจารย์บุญแต่งด้วยพาลูกศิษย์ลูกหามาถวายภัตตาหารสัพพโรกาเวเนมนโตติโตสัมปเวรมเตเอติโยเววันอโรโกเวนะภวัตวันตรายโย
โยโกภาวะอภิวาจังวุฒาปจายโนตันติอายุวันโนสุขังนโมทนาบุญกับเจ้ายาวล้านเดอเอิงบุติกโกดังลำใหญ่เจ้ายาวพร้อมอนุโมทนาบุญกับสมณสถาท่านอาจารย์บุญแต่งท่านมาเยี่ยมแล้วนิดเดียวนะคืนเดียวอย่ากลับแล้วปีหน้าจัดกันนิมนต์มาเยี่ยมกันนานๆหน่อยนะหลวงพี่ไม่ต้องวิจิกิจฉามันยังมืดอยู่มันจะไล่ดาตีหรือเปล่าเขาเอา6 โมงว่าทั่วโลกนะทั่วโลกยอมรับว่า6 โมงสว่างแล้วอย่างที่บอกนะถ้าเราไปตัดสินว่ามืดไม่มืดเห็นลายมือถ้าหลวงพี่ไปอยู่วัดถังอาจารย์วีระ8 โมงมันยังไม่สว่างไม่เห็นลายมือจริงๆหลวงพี่มันมืดอ่ะ8 โมงก็ฉันไม่ได้นะหรือตอนหน้าร้อนไปกันหน้าร้อน4 ทุ่มยังไม่มืดตี 4สว่างแล้วไงอันนั้นที่นะมหาประเทศเนาะแต่ละที่ไม่เหมือนกันเมืองไทยเราเอา6 โมงว่าครับไม่สงสัยเนาะนิมนต์จันทร์นพดลอยู่ทางไหนอยู่กาญจนท่านอาจารย์วิระพาพระไปให้รู้จักมหาประเทศนี่นะโลนั่งอยู่บนเครื่องกินได้ตลอดเวลามันบินย้อนเวลานะอเมริกาช้ากว่าเราบินทั้งหมด18 ชั่วโมงเข็ดแล้วเข็ดอีกเนาะกินได้ตลอดเพราะมันเช้าอยู่ตลอดเวลาบินย้อนเวลาครับครบยังครับกำลังมาเมื่อคืนโอ้โหแบบใจไม่ค่อยดีไม่นอนตั้งแต่หัวค่ำตื่นมาถามพระเขาผลเป็นยังไงมั่งเสมอตื่นมาอีกทีชนะลูกโทษนะอาร์เจนตินาได้ถ้วยไปไม่ได้ดูหรอกครับแต่ว่าฟังข่าวไม่ได้ดูสักแมตช์เลยนิมนต์ครับหลวงพ่อจ๋าเดี๋ยวให้ทำเสกเดียวเลยได้เวลาครับมนต์ครับครับพร้อมแล้วครับธรรมยังพุทธัสสะภะคะวะโตปุพพาคณมะกรังกโรมะเสภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะนะโมตัสสะ
อะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะนะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะสัมมาสัมพุทธัสสะอะหังพันเตสัมภะหุลาสังฆาติเสสาอาปัตติโยอาปัตชิงอาปัตติปริยันตังเอกัจจังชานามิเอกัจจังนาชานามิรัตติปริยันตังเอกัจจังชานามิเอกัจจังนาชานามิอาปัตติปริยันตังเอกัจจังสรามิเอกัจจังนาสรามิรัตติปริยันตังเอกัจจังสรามิเอกัจจังนาสรามิอาปัตติปริยันเตเอกัจเจเวมติโกเอกัจเจนิเพมติโกรัตติปริยันเตเอกัจเจเวมติโกเอกัจเจนิเพมติโกโสหังสังฆังตาสังอาปัตตินังสุทันตะปริวาสังยาจริงตัสเมสังโฆตาสังอาปัตตินังสุทันตะปริวาสังนาทาสิโสหังปริวุฒะปริวาโสสังฆังตาสังอาปัตตินังฉารตังมานตังยาจริงตัสเมสังโฆตาสังอาปัตตินังฉารตังมานตังอัฏฐาสิโสหังมานตังจรามิเวทยามหังพันเตเวทยะติติมังสังโฆทาเรตุวัตตังนิขิปามิมานัตตังนิขิปามิทุติยัมปิวัตตังนิขิปามิมานัตตังนิขิปามิตติยัมปิวัตตังนิขิปามิมานัตตังนิขิปามิอุกาสวันธามิพันเตสัพพังอปราทังขมัทเมพันเตมายากตังปุญญังสามินาอนุโมทิตพังสามินากตังปุญญังไมหังทาตพังสาธุสาธุอนุโมทามิกราบอะระหังสัมมาสัมพุทโธสวากขาโตภะคะวตาธัมโมธัมมังสุปฏิปันโนภะคะวะพระอาจารย์กำกับท่านมหาเถรเจ้าท่านนะครับท่านอาจารย์สอยกราบ
เอาพระมานัตตาจาริกะพระลูกกรรมกราบท่านอาจารย์ท่านนะกราบ วันนี้แถวที่เท่าไหร่เอ่ยวันนี้แถวที่หนึ่งมนต์อาจารย์กรรมครับวันนี้เย็นตาโฟวันนี้ได้ข่าวว่าเจ้าเนี้ยอร่อยที่สุดในโลกอร่อยที่สุดในโลกเขาเตรียมมาทั้งหมด500 ถ้วยเตรียมมาทั้งหมด500 ถ้วยนิมนต์นะครับแต่พิจารณาฉลองศรัทธาโยมนะครับผมอ๋อกลับก่อนเนาะทำไมไม่กลับทีหลัง ทำไมต้องกลับก่อนหมดนะครับค่อยๆให้อาจารย์กรรมไปก่อนนะครับเดี๋ยวผมก็จะไปปล้นเอาที่นั่นแหละนะเพราะปล้นตรงนั้นแล้วมันจะร้อนๆดีนะอากาศเย็นๆฉันร้อนๆก็รู้สึกว่าจะดีขึ้นอีกนิดนึงหมดนะครับใครที่ยังไม่ได้เอาฝาบาทมาก็ต้องกลับไปแล้วนะนั้นตอนเช้าเอามาเลยดีไม่ต้องกลับไปอีกพอกลับไปทีก็เอาอาหารติดไปด้วยนะไม่รู้ว่าข้างในพร้อมยังถ้าพร้อมแล้วก็เคาะไม้ได้เลยนะเคาะไม้ได้เลยจะได้มอบเอ็นประเคนไม้อย่าไปเดินลัดนะครับอย่าไปเดินลัดเดินไปทางหลวงพ่อทันใจวิหารน้อยนั่นนะถ้าใครจะเอาตัวอย่างไปสร้างที่วัดก็ได้นะฮะวิหารน้อยทำเป็นโบสถ์หลังเล็กๆอย่าไปสร้างใหญ่ฮะเปลืองตังค์ท่านพระครูอภิวัตถ้าพร้อมแล้วก็นิมนต์นะครับครับผมครับครับขอกราบขอบพระคุณครูบาอาจารย์ครับกราบนมัสการถวายความเคารพครูบาอาจารย์พระสงฆ์มหาเถระทุกรูปเจริญพรศรัทธาญาติโยมท่านสาธุชนคนดีทั้งหลายทุกท่านอรุณสวัสดิ์ธรรมสวัสดีสวัสดียามเจ้าของวันจันทร์ที่19 ธันวาคมพุทธศักราช 2565 เจ้าของวันทำงานบรรดาข้าราชการรัฐวิสาหกิจองค์ห่ำองค์เฮียนหลังจากที่ปิดได้2 วันเสาร์วันอาทิตย์วันนี้เป็นวันทำงานส่วนญาติโยมก็ทำบุญกันทุกวันนะไม่เว้นวันจะเป็นวันติดกาวันหยุดกาก็วัยาวัจจะใหม่ขวนขวายในการทำบุญวันนี้ก็อนุโมทนากับเจ้าภาพคนนงเยาเขียวอ่อนหรือว่าเจเยาโกดังลำไยอัมไพพันธ์และโรงแรมเดอะเอิงได้ตั้งกุศลและเจตนาเป็นเจ้าภาพถวายอากาศหนาวก็ถวายเย็นแต่เย็นนี่เวลาฉันนี่มันร้อนก็คือเย็นตาโฟชื่อเย็นแต่เวลาเอาเข้าปากแล้วนี่มันร้อนชื่อว่าเย็นตาโฟร้อน
ก็วันนี้ได้ถวายอยู่500ชามพระคุณเจ้าจัดฉันก็นิมนต์2 ชามก็ได้นะครับนิมนต์ฉลองศรัทธาโยมหลังจากนั้นก็ศรัทธาเฮาตั้งหลายไปเป็นขยมเด้อตั้งกองอำนวยการนี่เปิดไฟเห็นหน่อยเสียบปลั๊กเห็นหน่อยบ่หลวงคือมีแสงสว่างที่หั่นจะได้เป็นนิมิตหมายคือเปิ้นฮู้ว่าเปิ้นบริจาคที่ไฟหั่นเด้อวันนี้นอกจากจะมีคณะเจ้าภาพแล้วก็มีนายจรูนนางยุพินสิงแก้วบ้านหนองผาขาวได้ตั้งเจตนาร่วมบุญกันแถมแล้วก็มีส่วนราชการชมรมกำนันผู้ใหญ่บ้านองค์กรปกครองส่วนท้องถิ่นอบต.ดอยลอวันนี้จะมาร่วมงานประเพณีส่งน้ำพระธาตุม่อนฤาษีฉะนั้นญาติโยมก็เดียวกินข้าวแล้วหมู่เฮาที่มาถึงก่อนจะทำพิธี7 โมงเกิงนี่ก็ทยอยไปส่งน้ำได้เนอะก่อนที่จะไปปูจาเข้าสารก่อนที่จะใส่บาตรบึดมันคนหลายแล้วมันจะสุ่นกันญาติโยมทยอยไปถ้ามันแจ้งดีขวายงามแล้วทางกรรมการผู้ใหญ่บ้านเปิ้นได้จัดแจงแปลงสถานที่ฮื้อน้ำขมิ้นส้มปล่อยที่ส่งน้ำถ้าช่วงทำพิธีบึดก็เฮาก็ทำกันแถมรอบหนึ่งมีการโยงน้ำขมิ้นส้มปล่อยโอกาสน้ำขมิ้นส้มปล่อยเรียบร้อยแล้วก็จะได้ส่งน้ำกันทางโน้นเช็คไมค์เลยครับอาจารย์สิริชัยนำไมค์ไปที่กองโฆษณาเลยครับอาจารย์สิริชัยไมค์ลอยวันนี้ก็เป็นเจ้าของวันที่19เหลือเวลาแถม3 เจ้าญาติโยมเจ้าวันอังคารเจ้าวันพุธแล้วก็เจ้าวันสุดท้ายก็คือวันพฤหัสบดีเอาไล่ไปไล่มาเนี่ยโอ้เวลามันโวยอย่างกับครูบาอาจารย์ว่าจากวันเป็นสัปดาห์จากสัปดาห์เป็นเดือนเนี่ยก็เดี๋ยวก็จะสิ้นเดือนธันวาคมแถมละวันนี้วันที่19เหลือเวลาแถม11 วันเนาะเกิดว่าเฮาเข้ากรรมปริวาสใน10 วันนี่โอ้เหลือเวลาแถม3-4 วันก็จะหมดระยะเวลาการปริวาสงานปริวาสก็แจ้งประชาสัมพันธ์ญาติโยมแต่คืนนี้ก็อนุโมทนากับศรัทธาเฮาทั้งหลายที่ได้ไปสวดอิติปิโสธรรมจักรกับปวัตตนสูตรที่องค์พระใหญ่วันพรุ่งนี้ก็เวลา 14 นาฬิกาก็ขอเชิญชวนญาติโยมไปร่วมกันเททองหล่อพระที่วัดเหล่ามนทาทิพย์เวลา 14 นาฬิกาวันพุธวันที่บ่าย 2 โมงทำบุญพร้อมแล้วนิมนต์เลยครับเทศก่อนนิมนต์ครับเราเทศส่วนหนึ่งสองขอความนอบน้อมแด่พระรัตนตรัยอันมีพระพุทธพระธรรมพระสงฆ์เป็นสรณะเป็นที่พึ่งขอแนบใต้ไว้สาถวายความเคารพในเมตตาธรรมอาจารย์ท่านพระครูสุเมธธรรมเสวีท่านอาจารย์นิวัฒน์สุเมธโสท่านเจ้าวาดตลอดถึงครูบาอาจารย์ทุกตนทุกองค์โดยความเคารพยิ่งเจริญพรกับศรัทธาสาธุชนญาติโยมทั้งหลาย
ที่อยู่ในบริเวณวัดที่กำลังมาก็ดีพี่น้องที่อยู่ทางบ้านทางจองตุยวันนี้ก็มาพบมาปักกันแถมเป็นแถมเจ้าหนึ่งณป่าปริวาสวัดม่อนฤาษีเฮาที่นี่ศรัทธาญาติโยมก็กำลังทยอยกันมาเมื่อมาถึงแล้วญาติโยมทั้งหลายไหว้พระนพธรรมเป็นที่เรียบร้อยใส่ขันศีลใส่ขันสุมมาใส่ขันแก้วทั้งสามแล้วก็ญาติโยมก็พักผ่อนตามอัธยาศัยไปจะไปฮับกาแฟ ก็เดียวต่อท้ายพระคุณเจ้ากำลังรับจังหันข้าวต้มญาติต่อไปต่อท้ายได้เนอะโดยความเป็นห่วงของท่านพระครูสุเมธธรรมเสวีมาวันนี้ก็คือห้องต้องไว้ก่อนเพราะมันจะขวายหน่อยโยมเนาะแต่มันจะขวายหน่อยแต่วันนี้มาพบมาปะกันตรงกับวันนี้วันที่19วันนี้เนาะโยมเนาะ19ของวันที่19แล้ววันนี้วันจันทร์วันจันทร์เดือนธันวาคมก็กำลังล่วงเลยผ่านมาเรือแดม12วันเนาะก็จะเสี่ยงบุญเสี่ยงวันเนาะเสี่ยงเดือนพอจะบุญนะกำลังจะฮับบุญปีใหม่ก็เดือนกรกฎาก็จะเข้ามาฮอดมาถึงตันเจริญพรโยมฉะนั้นวันนี้ก็ถือโอกาสศรัทธาญาติโยมที่เดินทางมาถึงแล้วก็ดีโอกาสนี้ญาติโยมทั้งหลายทัศนะดูครูบาอาจารย์ได้เดินรับเมตตาจังหันศรัทธาก็กำลังทยอยกันมาแล้ววันนี้ศรัทธาญาติโยมจะร่วมบุญร่วมบุญกุศลเป็นเจ้าภาพเจ้าศรัทธาได้มาปูจาใบสีก็ดีก็จะเป็นปอนเนอะแล้วก็ศรัทธาแต่ว่านี้ก็ตานกันไปตานเมนไปเป็นที่เรียบร้อยเนาะก็ไปหันแต่ว่านี่เมนเพิ่นก็งามเหรอ ที่พุ่นนะที่ตายของสวนวัดพุ่นนะอยู่ในบริเวณเขตวัดเนี่ยเนาะร้อยกันไปตานเมนโดยพ่อสีเทาแม่สายพินก่อนนี่นะวังใหม่พร้อมด้วยคณะศรัทธาร่วมทำบุญตานกันไปเป็นที่เรียบร้อยสำหรับวันนี้ก็ญาติโยมร่วมทำบุญทำกุศลในงานปริวัติกรรมเรือทำ2-3เจ้านะกันเนาะศรัทธาเนาะวันที่22นี้ก็จะได้อำลาอาลัยดังนั้นก็ศรัทธาญาติโยมต่างพี่ต่างน้องแต่ว่านี่วันติดนี่คนนักพ้องวันนี้ก็คงจะหลายอยู่ วันนี้ก็คงจะหลายอยู่ต้องขอบคุณพี่น้องบ้านใกล้บ้านไก่แต่ว่าเมืองลี้มาจัดหลายเนอะพี่น้องทางเมืองลี้พระธาตุ5ดวงมาตามเส้นตามสายพี่น้องทางสันป่าตองทางหลงทางใต้พุ่นแถมสายใต้ได้ร่วมทำบุญกันโอ้นิมนต์นะครับเนอะท่านพระคุณเจ้าเดี๋ยวเอาซองเป่าให้เพิ่นด้วยพระคุณเจ้านี่เพิ่นก็มากันหลากหลายที่นะโยมนะเพิ่นมาทำบุญโดยบางตนบางองค์นั้นก็มาไก่ปูนตังกรุงเทพก็มีมาตังภาคอีสานภาคใต้ภาคเหนือภาคกลางมากันนักกันหลายครูบาอาจารย์ได้เมตตามาเข้าปริวัติกรรมแต่บางตนบางองค์นั้นก็มาพร้อมดึงญาติดึงโยมโดยมาพืชวัดปฏิบัติธรรมกันร่วมกันดังนั้นก็คณะศรัทธาสาธุชนญาติโยมก็จะหันทั้งภาพทั้งเสียงโดยที่กองถ่ายทำจากวัดฝายหินกองถ่ายทำของวัดฝายหินเปิ้นได้มาถ่ายทำทั้งภาพทั้งเสียงตัวเนาะอยู่ทางบ้านก็คงจะหันอยู่ที่บริเวณกวงแก้วอารามทั้ง3ในพื้นที่วัดม่อนฤาษีในวันนี้เพราะว่าปีนี้ก็กำลังเริ่มเนาะ
แต่หลังจากที่ห่างเหินกันมา2-3 ปีปีนี้ก็เริ่มทยอยกันแต่งานวัดกันว่าแต่ละที่แต่ละทางแต่ละวัดแต่ละวาอะไรเจ้าเปิ้นก็มีงานกันโอ้มาแล้วศรัทธาต้องขอบคุณในเมตตาธรรมท่านพระอาจารย์พระอธิการสมชายสุจิตโตพระอธิการนี้เพิ่นเป็นเจ้าอาวาสด้วยญาติโยมทั้งหลายถ้าว่าพระอธิการ พระครูก็แม่นนะพระอธิการสมชายสุจิตโตจากอำเภอชัยบาดาลจังหวัดลพบุรีดู เพิ่นก็มาไก่สถานลพบุรีพุ่นนะร่วมทำบุญบริจาคในงานเข้าปริวัติกรรมจำนวน200 บาทสาธุอนุโมทนาในเมตตาอาจารย์สมชายสุจิตโตเนื่องจากจังหวัดลพบุรีอำเภอชัยบาดาลร่วมทำบุญไปจำนวนอยู่200 บาทแต่บางตนบางองค์นั้นเพิ่นก็มาหอมถึงวันมาจ่อมถึงวันแล้วก็ไม่ประกาศชื่อไม่ประกาศนามเอามาจ่อมในหิบกรรมการเอาซองยื่นเพิ่นก็บายไม่ประกาศเดี๋ยวลงไม้เนาะเช็ค1 2 3 4 5มอนิเตอร์ถ้าเร่งอีกนิดก็ดีมันเสียงมันแตกเป็นครั้งเราต้องอยู่นิ่มๆอยู่นิ่มๆสดาญาติโยมพี่น้องดันใดกำลังมาเนี่ยเห็นดูโอ้มากันหลวงกันหลายอีแม่เขาไหว้พระนพธรรมแล้วก็ใส่ขันศีลขันสุมาใส่ขันแก้วทั้ง3นะดอกไม้ซึ่งเป็นของก่อนหน้านำตาลใส่ขันศีลขันสุมาอีแม่จะร่วมทำบุญก็มาทำแพ่ปูจาขันใบสีนี่เอาไปทางใดขันใบสีนี่ก็เอาไปพุ่นเนอะโยมเนอะเอาปูจาหลวงพ่อทันใจหลวงพ่อใหญ่ หลวงพ่อทันใจหลวงพ่อใหญ่แต่ว่านี่พี่น้องต่างต้องฝ่ายโดยแดนก็มานักเนาะวันนั้นก็ดงหลวงก็มาหลายนะก็กระจายกันไปในวันนี้จะมีการส่งน้ำพระธาตุโดยส่งน้ำพระธาตุเจดีย์นะซึ่งวันนี้ก็ตั้งหัวหน้าส่วนราชการท่านนายอำเภอท่านปลัดท่านนายกท่านชมรมกำนันผู้ใหญ่บ้านอาจจะมารวมกันที่ขวงแก้วอารามทั้ง3วัดม่อนฤาษีโดยมีท่านนายอำเภอนางวาสนาบุญธรรมช่วยท่านก็จะได้มาเป็นประธานในการเปิดงานทำกรรมส่งน้ำพระธาตุเจดีย์ในวันนี้โดยญาติโยมที่ร่วมทำก็ดีนะที่มาจดเอาลายหมายเอานามที่คณะกรรมการจดชื่อเสียงเรียงนามก็ต้องขอขอบคุณบุญกุศลได้ปกปักรักษาอยู่ดีมีสุขมีมาเพิ่มเติมแถมก็หมายมีอันนี้ก็มีศรัทธานายนครนางทองพูนเนาะแล้วก็นายณัฐพงษ์วงศาอินอุทิศบุญกุศลเอาแล้วเนอะศรัทธานะทุกเจ้าเปิ้นสิ้นสุดในการบินแล้วเอาญาติโยมต่อแถวเลยนึด้วยความเป็นห่วงเย็นตาโฟอีแม่ไปเลยปุตโตรู้ถ้วยนึงหลายเนอะไปเลยเบิ้ล2ก็ได้ว่าท่านพระครูสุเมธมีความเป็นห่วงญาติโยมต่อแถวเลยนึต่อแถวเลยมานี้ไม่มีบาปเปิ้ลอุปโลกแล้วนะเย็นตาโฟ บุญก็ได้ไส้ก็เต็มแม่เอ้ยไปลองต้อมก่อนเนอะวันนี้ยาวหน่อยนะวันนี้ลวดส่งน้ำพระธาตุเจดีย์โดยต่อแถวเลยนะโยมเนอะมีนายนครนางทองพูนนายณัฐพงษ์วงศาอินอุทิศบุญกุศลตานขันเข้าไปหาพ่อเรือนแม่จันแล้วก็นายบุญเกิดแก้วใจจำนวน200 บาทมาดแมนว่าจิตตะดวงแล้วก็ยังตานไปให้ป้อนรัดตัวป้อนรัดในวิชาเด็กหญิงลาพีวงศาอินตัวแถม200 บาทรวมเป็น400 บาทเด้อต้องขอบคุณอนุโมทนากับครอบครัวของนายนครที่ร่วมทำบุญทำกุศลในวันนี้นะฮะขอบุญกุศลอันนี้จงได้ไปฮอดไปถึงเติงตันแม้นว่าอยู่ไกลสุดวิสัยไปบ่อฮอดไปบ่อเติงตันก็ขอฝากทางเทพไทย
มเหสกขาเทวบุตรเทวดาอันรักษายังบริวงศ์ของเขตวัดวาอารตลอดถึงเทวบุตรเทวดารักษายังเกหสถานบ้านจองหอเฮือนบ้านเมืองเมืองฝายตลอดถึงสิ่งศักดิ์สิทธิ์ทั้งหลายเนาะนำเอาข่าวสารบุญกุศลนี้ไปฮอดไปถึงเติงตันมาดแม้นว่าไปจุดจอดรถเติงเมื่อเจ้าก็ขอกับไก่เป็นข้าวไงไปฮอดเมื่อข่อยขอกับไก่เป็นข้าวตอนแม้นว่าไปจุดจอดรถเติงยำตอนขอกับไก่เป็นแก้วเป็นแสงไปฮอดยำแรงขอกับไก่เป็นแผ่นเสื้อแผ่นผ้าไปฮอดเมื่อล่าขอเป็นข้าวติ๊บนำติ๊บเนอร์การเขาเจ้าต่างหลายได้กินเว็บได้บริโภคได้เป็นข้าวติ๊บนำติ๊บเนอร์ขอบคุณพระหลวงธีรพงษ์เนี่ยพระหลวงธีรพงษ์แม่หลวงยุพินกุยแก้วจากดอยหล่อเเพิ่นร่วมทำบุญทานไปหน้าจำนวนแต่100 บาทขอบคุณพระหลวงธีรพงษ์จากดอยหล่อแล้วบัดเจ้าแต่นั้นแม่คำกุยแก้วพร้อมลูกหลานบ้านดอยหล่ออุทิศบุญกุศลทานกันเข้าไปหาตุพ่อถาเนี่ยนอกอสุยะแล้วก็ทานแม่อุยตากาสุยะทานไปหาพ่อศรีกุยแก้วทานไปหานายเพชรกุยแก้วจำนวน300 บาทเลี้ยวบอดเต้าเต็นก็มีแม่คำกุยแก้วจากบ้านดอยหล่อพร้อมลูกหลานอุทิศบุญกุศลทานไว้ภายภาคหน้าจำนวนเงินแถม100 บาทขอบคุณพ่อหลวงธีรพงษ์พ่อหลวงบ้านดอยหล่อวันนี้เพิ่นหอมฝากมาโดยพ่อหลวงก็มาแล้วตอนนี้มีเพิ่มเติมนายสมชัยนางเครือวันกิติมูลอันนี้ก็มาจากบ้านก่อโจกก่อโจกมาแล้วเนาะแม่กาสันปะตองก่อโจกหัวจักอันพี่หนันแก้วก็นะพี่หนันแก้วปอดจานโคซกเหมือนกันนะร่วมทำบุญแต่100 บาทเอากรรมการขออนุโมทนาเนาะพี่น้องกอดโจกมาแล้วเนี่ยแล้วมีเพิ่มเติมเสรีวันเพ็ญจันเพ็งร่วมทำบุญพี่น้องจากหมู่3ตำบลแม่กาสันปะตองแถม50 บาทแล้วก็มีนงครานมูลกีนงครานมูลมุกกีแล้วมูลกีนี่นะมูลลีก็เพราะมูลลีเนาะมูลลีพร้อมด้วยบุตรรวมทำบุญแถม50 บาทสาธุสาธุอนุโมทนาบางครั้งบางทีนี่อ่านพิษไปพ่องขอสุมาอภัยเนี่ยคนความจริงนี่เป็นด็อกเตอร์กันเป็นอย่างประจบสูงนี่เขียนบอล่องงองแงงนะสู้พ่อน้อยพ่อหนาเนี่ยเขียนหนังสือเนี่ยสุดยอดพ่อน้อยพ่อหนาที่เคยบทเป็นตู้เป็นผ้ามานี่นะมันอ่านง่ายคนจบป .4 เนี่ยมันอ่านมันก็ง่ายดีนะฉะนั้นก็เป็นจบสูงน้ำไปเขียนเนี่ยความหันใจคนอ่านแล้วได้ก็อ่านพิษพลาดไปก็สุมาไปนะเอามาแถมแล้วอีกแม่พี่น้องจากก่อโจกมาแถมแล้วแม่ทองคำอันนี้อย่างนั้นสิยืนชัยบ้านก่อโจกบ้านก่อโจกตำบลแม่กาอำเภอสันปะตองร่วมตำบลเจ้ากรรมในเวรแถม100 บาทสาธุสาธุพี่น้องก่อโจกมาจัดหลายนะท่านพระคุณเจ้าเขียนซองเลยครับดูพี่หลวงพี่ครับเขียนซองเลยนะเขียนหน้าซองอันคณะกรรมการเขากรรมการแผนกเขียนมาช่วยกันเขียนกรรมคณะกรรมการเราเดี๋ยวนี้มีคนเดียวเพราะหลวงก็มาด้วยนะขอบคุณครับหลวงพี่อาจารย์สุรเชษฐ์อีกแล้วเช่นเคยพระอาจารย์สุรเชษฐ์นิสโพนะฮะจากจังหวัด101มาทุกวันละ300ถ้า10 วันก็30,000 3,000เนาะขอบคุณนะฮะท่านพระอาจารย์สุรเชษฐ์นิสโพร่วมทำบุญมาจากจังหวัด101อีก300 บาทนะฮะก็ขออนุโมทนาศรัทธาญาติโยมกำลังมาในใส่ขันจึงขันสุมมาใส่ขันแก้วทั้ง3เรียบร้อยนะมีเพิ่มเติมป้อพลแม่คำนี่ก็ทำบุญทานไปให้แม่เสาแม่คำตาอ้ายนะบ้านก่อโจกแถม100 บาทสาธุสาธุพี่น้องก่อโจกมากันรวมกันหลายได้มาร่วมทำบุญอุทิศบุญกุศลแผ่ผายยายบุญไปหายังญาติกาวงศา
ผีแต่เก่าเน่าเมินขณะนี้ท่านมหาสมชาติชาตปัญโยก็กำลังตั้งรับเด้อ ญาติโยมที่อยู่ทางบ้านทางจองนะทางลำปางก็ดีตั้งใดก็ตามเนอะถ้าแต่ทำบุญออนไลน์ผ่านมาท่านมหาจดบ่มตันนะดู อันนี้อ่านแล้วพระหลวงธีรพงศ์แม่หลวงยุพินกุยแก้วอ่านแล้วพ่อพลแม่คำเนอะตันไปหาแม่ขาวแล้วก็แม่แก้วสาวฟูเนาะก็แถม100 บาทพี่น้องก่อโจกมาแถมแล้วก่อโจกมากันหลวงกันหลายจากอำเภอสันป่าตองเนาะตำบลแม่กาตำบลแม่กาก็ตำบลเดียวกับวัดสายมูลนะท่านพระครูสังวรศิลาภิรักษ์หน้าที่เพิ่งจะมีวันนี้นะออกอากาศทุกวันจันทร์แต่6 โมงนะ6 โมงถึง7 โมงเป็นภาระหน้าที่ของท่านพระครูสังวรศิลาภิรักษ์เปิ้นก็จะออกอากาศนะในคลื่นสีขาวมรดกธรรมกรรมเมืองเตดน้ำเตดธรรมท่านพระครูก็ได้ทำบุญฉลองอายุวัฒนมงคล6 รอบไปผ่านไปหมาด6 รอบก็72 ปีแต่ท่านพระครูนี่แข็งแรงไม่มีโรคภัยไข้เจ็บนะไปกินไปตามที่ไหนเปิ้นก็ปาศรัทธาไปขึ้นสีขาวเนาะวันที่27นี่ถ้าอย่าไปอยู่ก้าที่เปมาลามนี่นะทางพี่เกศรเขานี่นะเปิ้นติดตามลำตัวยไปกับครูบาอาจารย์ท่านพระครูเปิ้นก็ตุลุงก็เอาปฏิทินเปิ้นนะเอามาไว้ที่สถานีฮะฝั่งตุลุงดอยนี่เอาไปไว้ที่ห้องบุญฉะนั้นก็โยนจะร่วมบูชาจดออนไลน์หมายออนนามซึ่งขณะนี้ก็ท่านพระมหาก็ช่วยกันจดกันเขียนกรรมการเฮามีคนเดียวเนื่องประเดี๋ยวนี้นะพ่อหลวงมูลนนทธรรมพร้อมด้วยครอบครัวอุทิศบุญกุศลตามไปหน้าแถม1 ซองเด้อสาธุสาธุแบ่งสรรปันส่วนกันไว้ญาติโยมทั้งหลายดังกรรมบักเก่าเพราะว่าฮักกันแปลงกันเหมือนพี่เหมือนน้องฮักกันเหมือนพี่ดีกันเหมือนน้องปองดองกันเสมือนญาติประเทศชาติศาสนาของเขาการกรุงรุ่งเรืองนะการกรุงรุ่งเรืองแน่นอนปูจาขานใบสีก็เจอเนอะโยมเนอะแต่ว่านี่คนนักคนหลายวันนี้ก็มานักอยู่นะใส่คันสินคันสูมาเสร็จสับเรียบร้อยวันนี้ถ้าใครจะเป็นเจ้าภาพนี่พี่นันเหลิมเพื่อกดจดเอาลายหมายเอานามใครจะเป็นเจ้าภาพการเทศการทำใครจะร่วมเป็นเจ้าภาพสิ่งใดสิ่งหนึ่งก็ดีเจิญได้เนอะเบอร์ในพี่นันเหลิมเพื่อจะได้สูมาโยงน้ำขมิ้นส้มปล่อยแหละเรียกว่าน้ำสุกันโทตกะอัมพิโลตกะน้ำอบน้ำจันทร์วันนี้ได้รับเกียรติจากท่านในอำเภอดอยหล่อเจริญบอกโยมเด้อโยมพี่น้ำเพชรธรเทพขอเพิ่นมาถึงวันโยมจันทาธรตันนะพ่อสีเทาก็มาแล้ว เจ้าภาพใหญ่ทางพ่อคำตันนะสุขใสนี่พ่อไลใจวงแก้วนี้เป็นวิยาวัจกรวัดม่อนฤาษีเรียนเชิญนะโยมเนี่ยจะไปใส่ขันสิงปูจาเข้าทางพุ่นปูจาเข้าสารที่เขาจะใส่บาตรนะก็ไปปูจาทางด้านนอกทางด้านนอกนั้นก็มีคณะกรรมการสถาในเปิ้นปูจาขันใบสีขันใบสีนะก็ปูจาก็ทันใจที่ตั้งแต่งานแต่ก็ในสถาญาติโยมจำได้เนาะพระสงฆ์ทั้งนั้นตอนเปิ้นปูจากันเปิ้นรอพระเจ้าตอนนั้นนี่โอ้เหมือนนักเกประกาศทำกรรมเลยพระหลวงอุทิศใจก็มีความเป็นห่วงแต่เมาะเปิ้นนั้นบอกว่าเย็นตาโฟมีเปลอะเนอะญาติโยมไปรับไปฮับได้นะสดาญาติโยมจะไปรับประทานอาหารรองต้องเนาะเย็นตาโฟต่อท้ายเลยเนอะโยมเนอะต่อท้ายได้จัดการไปหน้าจานไปตั้งหลังนี่หมีนอนจานไปหน้าติ๊กเอาให้ท่านมหานะจดเลยการน้ำข้าวไฟขึ้นสีขาวให้ท่านมหาจดเลยแต่ว่านี่แต่คืนแล้วนี่เนาะญาติโยมครูบาอาจารย์พระสงฆ์ทั้งนั้นในจำนวนเกือบ300ก็ไปนั่ง
ไปนั่งลอยล้อมหลวงพ่อทันใจหลวงพ่อใหญ่ตั้งพุ่นนะที่ศาลาซึ่งก็เปิ้นได้สวดมนต์อิติปิโส108 จบสวดธรรมจักรปวัตนสูตรตั้งสัจจะอธิษฐานจิตตั้งจิตอธิษฐานใจแล้วก็เสียงมันก็ว่าให้ดีสักตัวใดเนาะเพราะว่ามันไก่ออนไลน์ไก่ล้ำไปเสียงมันก็เล็กค่อยชัดเจนโดยนะอันนี้ต่างผู้ช่วยนรงค์มาแล้วพี่น้องต่างสิริมังคลาจารย์เย็นตาโฟกาแฟมีเปลือกเนอะขอบคุณโยมพี่ด้วยนะเอามาหนึ่งตีนึงเนาะผู้ช่วยนรงค์นะนงนุชกุยแก้วร่วมทำบุญจากบ้านสิริมังคลาจารย์เนอะตันไปเฮือเทวบุตรเทวดาตันไปหน้าโดยขอบคุณเนอะนงนุชกุยแก้วบ้านสิริมังคลาจารย์อุทิศบุญกุศลไปหาเจ้ากรรมในเวรโดยแถม1 ซองผู้ช่วยนรงค์กุยแก้วบ้านสิริมังคลาจารย์กดตันไปหาเจ้ากรรมในเวรแถม1 ซองบทต่อแต่นั้นผู้ช่วยนรงค์นางนงนุชกุยแก้วบ้านสิริมังคลาจารย์อุทิศตันไปหน้าแถม100 บาทเนอะสาธุสาธุเอามาแถมแล้วอันนี้ก่อนนายนรงค์นางวิไลดวงคำเดชเนาะดวงคำเดชอันนี้กับพี่น้องบ้านดอนชัยตำบลยางครามโอ้ดอนใจมาแล้ว ร่วมทำบุญขึ้นสีขาวเนอะให้ท่านมาหาเนาะแต่50 บาทแล้วก็มีนายนรงค์นางวิไลดวงคำเดชก็บ้านดอนชัยยางครามอุทิศบุญกุศลตันไปหน้าจำนวนแถม100 บาทเนอะสาธุสาธุอนุโมทนาในส่วนบุญกุศลมีเพิ่มเติมในศักดิ์นางปทุมกุยแก้วมาจากบ้านสิริมังคลาจารย์ร่วมทำบุญตันไปหาเจ้ากรรมในเวรงานเข้ากรรมปริวัติกรรมนี้แถมจำนวน200 บาทเนอะสาธุสาธุขอบุญกุศลได้ปกปักรักษายังมูลศรัทธาทั้งหลายให้ได้เจริญไปด้วยจตุรพิธและพรใจให้มีอายุวันนะสุขภาละปฏิภาณธนสารสมบัติพิพัฒนมงคลขอให้สมบูรณ์พูนผลไปด้วยลาภยศสรรเสริญสุขมีความสุขกายสบายใจได้พ้นจากภัยได้ไกลจากเวรมุ่งมาตรปรารถนาสิ่งหนึ่งสิ่งใดถ้าหากว่าเป็นไปในทางที่ชอบประกอบไปด้วยคุณธรรมก็ขอบุญนั้นกุศลนั้นจงได้ปกปักรักษาให้มูลศรัทธาทั้งหลายได้เจริญไปด้วยอายุวันนะสุขภาละปฏิภาณธนสารสมบัติพิพัฒนมงคลสมบูรณ์พูนผลไปด้วยลาภยศสรรเสริญสุขนั้นจงจักมีด้วยเถิดพี่น้องกำลังมาเจริญพรเนอะมาทางเพพระหลวงล่าก็มาแล้ว เจริญพรเนอะพระหลวงวีรพงศ์ก็มาแล้วณรงค์สุนาปันมาเรือนอุทิศบุญกุศลไปหาพ่อแก้วแม่เสาปันมาเรือนห้วยเปายงจำนวน100 บาทเนอะแล้วก็มีณรงค์สุนาปันมาเรือนอุทิศบุญกุศลไปหาพ่อติ๊บแม่คำแม่ตาคำสีจอมทองนะฮะห้วยเปายงแถม100 บาทบทต่อจากนั้นหมายมีนายนรงค์นางสุนาปันมาเรือนอุทิศบุญกุศลตานขันเข้าไปหานายโสพลศรีจอมทองอุทิศบุญกุศลตานขันเข้าไปหานายสุพจน์จิตรักษาแล้วก็ตานไปหานายทวีชัยยาจำนวนแถม100 บาทเนอะสาธุสาธุอนุโมทนาสาธุการมาณโอกาสที่นี้ตัวเนอะเชิญกันได้ญาติโยมกำลังมาได้ไอ้ต่อท้ายนั่นนะเย็นตาโฟ เย็นตาโฟกาแฟเนี่ยโอ้ยด้วยความเต็มอกเต็มใจพี่น้องไปลองท้องก่อนด้วยกองทัพนั้นเดินด้วยท้องนะมันจะขวายจะล่าหน่อยนึง จะล่าจะขวายหน่อยเพราะว่าวันนี้นี่ศรัทธาญาติโยมจะมีกิจกรรมต่อเนื่องแต่ว่าก็มีกิจกรรมต่อเนื่องเนื่องจากว่าเมื่อวานนี้แต่วันนี้เราได้ตานเมนตานเมนนี่อายุยืนนะอย่างตุลุงว่าคนเฮานี่มันเป็นอนิจจังญาติโยมทั้งหลาย
เมื่อเราเกิดมาแล้วก็อาการตัวเปล่าๆมาสร้างบารมีมาหิมหามาหิมหายาเมื่อเป็นคนเนี่ยนะคนเฮานี้เกิดมาบางคนเพิ่นก็บอกว่านักปราชญ์ในธรรมเพิ่นบอกว่าคนเฮาเกิดมาใจกรรมเด้อใจกรรมเพราะว่าคนครับผมหน้าขยโยม ด้วยความเป็นห่วงของท่านพระครูสุเมธนะฮะญาติโยมปุตโตเย็นตาโฟกันว่าเฮาซื้อเนี่ยถ้วยเนี่ยเป็น10 บาทพวกนั้นเนี่ยจากนั้นก็เจอเนอะด้วยความเป็นห่วงนะพี่น้องศรัทธาที่มาแล้วหนุนตรองลองตรองไว้ก่อนเนาะลองตรองไว้ก่อนไปต่อท้ายโดยวันนี้ถ้ามาพอกับเบิ้ล2ได้เย็นตาโฟแล้วก็มีกาแฟมีอย่างหลายอย่างเนื้อสดามาที่วัดขวงแก้วอารามทั้ง3นี่บ่ต้องกลัวกั้น มีสปะเนอะสถานเนอะลงเตรียมน้ำยาสมุนไพรน้ำชากาแฟลงทานกาแฟของท่านอาจารย์พระครูสุเมธธรรมเสวีเนี่ยด้วยความเป็นห่วงเนอะสถาไปต่อตายได้ขอบคุณเนอะทางพ่อหลวงมากันแล้วตะกี้ก็ผู้ช่วยนันลงตะกี้ก็มากันหลายพ่อหลวงแล้ววันนี้ชมรมพ่อหลวงมาหมดด้วยวันนี้นี่จะมีการส่งน้ำเจดีย์พระธาตุเจดีย์โดยได้รับความอนุเคราะห์ได้รับเกียรติจากท่านนายอำเภอเนาะท่านนายกท่านนายอำเภอท่านชมรมกำนันผู้ใหญ่บ้านขอบคุณพ่อหลวงวีรพงษ์แม่หลวงสมศรีอินตปานเนอะวังขามป้อมพ่อหลวงล่ามาแล้วร่วมทำบุญ100 บาทเนอะขอบคุณเนอะตะกี้พ่อหลวงดอยรอ พ่อหลวงดอยรอก็มาแล้วผู้ช่วยสิริก็มาแล้วนะก็วันนี้นี่ท่านกำนันก็จะมาท่านนายกก็จะมาชมรมเนอะวันนี้นะบอกว่าจะเป็นองค์การบริหารส่วนตำบลดอยหล่อท่านนายกว่าที่100 ตรีสุรพงศ์กาบวังแล้วเพื่อนจะสนับสนุนงบประมาณโดย สนับสนุนงบประมาณในวันนี้โดยนะแล้วก็ชมรมกำนันผู้ใหญ่บ้านพ่อหลวงพ่อกำนันบุญทรัพย์ปัญญาประธานชมรมกำนันผู้ใหญ่บ้านในอำเภอดอยหล่อเฮานี่นะก็จะมาทางพ่อหลวงอุทิศนี่มาถึงวันเนาะเพราะว่าเป็นเจ้าตี้ เป็นเจ้าตี้เนาะแต่ว่าก็ตานเมนไปแล้ววันนี้ส่งน้ำธาตุนะไปพอเมนเพื่อนเนโธ่งามเนอะสถานญาติโยมตะวานี่นะโดยฝีมือของพ่อกำนันนงพ่อหลวงธนงเนี่ยพวกต่างงานหัวควงพวกนั้นนะเปิดมาแปลงถามท่านพระครูสุเมธว่าเสี่ยงตัวใดเสี่ยง1,50,000ดู1,50,000 ปีนี้นี่ตังพ่อเทาเขานี่แม่สายวังใหม่แล้วก็คณะศรัทธาปักตังสามัคคีทอดกฐินได้1,000,000 ป่ายก็มาแปลงเมนเนี่ยนะได้2 เดือนป่ายแล้วเลยวะ มันเป็นที่เผาผีจีกระดูกนะโยมเด้ออันนี้นะคนเฮามดลมหายใจไปที่ห้านมดนี่ไปที่ห้านมดอะอยากดีมีจนคนรวยคนบ่รวยเมื่อถึงคราวตายไปเหมือนกันหมดสดาญาติโยมทั้งหลายอันนี้จังบ่เที่ยงแต่แน่นอนคนเฮาบางทีก็เตียวดุ้มบดจะไปก็กำเดียวบางคนนี่ก็เตียวเลาะถนนได้ๆนะรถข้ามเลนมานี่รถข้ามเกาะกลางมาจนตายล่างมาจะตายได้สดาได้ล่างมาจะตายน้อยเดียวเนี่ยมันตายฉะนั้นจะไปประมาทเด้อยิ่งประเดี๋ยวนี้ยุคนี้สมัยนี้สมหายมเพิ่มว่าบ่ฮือประมาทคุณหมอว่าไปไหนจะไปลืมแมท จะไปอู้กันใกล้ระยะห่างน้อยแต่ก่อนเพราะว่ามีซาว30-50ซาว30ประเด็นนี้เป็น50นะคนติดนี่นะสดาแต่เสี่ยงบุญไปกับโรคภัยไข้เจ็บนี่ฉะนั้นก็จะไปประมาทจาติจราพยาธิมรณะการเกิดแก่เจ็บตายเนี่ยเป็นธรรมดาคนเฮามนุษย์เกิดตายชีวิตวังวายเหมือนกันตัวหน้ายากดีมีจนคนในโลกล่าป้อยรับตาไปพลิ้วเต็มทีเขาก็เอาไม้งิ้วมาแป่งตูบน้อยตันตึง ที่นานเลิมเพิ่นเวียนตาลเพิ่นสุมาเพิ่นยอคูณว่าเนี่ยเต็ม
ว่าแก้วปลาพาจมจืด รับตื่นแล้วลุกมากินก็ยังบ่เต้าลดศีลและลดสัตธรรมแห่งพระพุทธเจ้าเฮาเนอะทองสุกกลิ่นมาลีนะสร้างความดีในวันนี้ตามเป็นหน้าจำนวนแถม300 บาทเนอะสาธุสาธุนางสาวฉัตรธริกาทองลีทองศรีนะเนาะแล้วก็นางสาวราชาคำตรงอุทิศบุญกุศลเจ้ากรรมในเวรแถม200 บาทเนอะบอกว่าอยู่บ้านใดแล้วนี้เป็นซองเป่าทั้งนั้นเนอะท่านมหาเนอะ หลังจากที่ร่วมทำบุญไปแล้วขออนุโมทนาเนอะศรัทธาญาติโยมทั้งหลายขอให้ท่านพ้นทุกข์สนุกสุขแสนสมบัติเมืองแมนเขตแคว้นแห่งห้องกุลแก้วทั้ง3ติดตามป้องดักปอน4ครบพี่น้องหมู่เฮาจงได้ปาพบประสบสิ่งอันอำไพขอให้มีอายุยืนยาวเข่าใสมีผิวพรรณวัยสดใสตัวหน้าพละขันแข็งบ่าแหงแก่งกล้าสติปัญญาเปลืองวิทย์เพื่อสมพระสงฆ์จำนงดังคิดอย่าวิตขาดอันการเงินขอให้มีลาภยศปรากฏสรรเสริญรุ่งเรืองจำเริญรับเงินยิ่งขึ้นนี่แม้นว่าค้าขายลงเหือน้ำตื้นก็ขอให้ได้เงินหมื่นอันล้านปัน เป็นว่าหิปันมาหาปันได้ไปทางใดก็ตามไปทางเหนือทางใต้ไปใกล้ไปไกลไปกับรถลายวดยานพาหนะนะก็ขอให้เดินทางแคล้วคลาดปลอดภัยเจริญพรต้อนรับคุณแม่สิรินทิพย์เนี่ยนอนเนี่ยก้าแม่ แม่เปิ้ลปฏิบัติธรรมที่เนี่ยแม่สิรินทิพย์บุญเลิศเจริญพรต้อนรับพี่น้องต่างห้วยทางมาแล้วต่างอย่าโยมพี่น้องต่างห้วยทางพี่ไอประสิทธิ์เข้ามาแล้วห้วยทางสันไขยอมนี่เปิ้นก็จะเข้ากรรมป่าเหี้ยวนึกหลายต่างที่จะมีเข้ากรรมกันประพฤติวัดปฏิบัติธรรมกันนี่สดาเข้ากรรมธรรมดานี่นะเรียกว่าเข้ากรรมปฏิบัติธรรมเข้ากรรมสามัคคีเข้ากรรมสร้างบารมีวันนี้ตุลุงยำได้ไปเช็ควัดความดันบึ้ดกันเนาะมันมาถึงกับกรรมไม่บ่เดียงโอ้แม่สีบุตรขอมาแล้วพี่น้องต่างปักต่างเจริญมากันเป็นจุ่มเป็นหมู่เนอะมากันหลายจะเยอะจะได้ความดันมันสูงไปหน่อยนะตุลุงนี่นะ171ดูว่านี่หมอเพื่อกับว่ารอสักกรรมตุลุงเอามันสักกรรมก็เดียววัดทำไมก็ยังบัตรลดด้วย40 บาทคุณแม่ศรีบุตรสิริปาแม่ทองใบสันโรงพินบ้านปักต่างเจริญอุทิศบุญกุศลทานค่าน้ำค่าไฟแถม100 บาทคุณแม่ทองใบสันโรงพินอุทิศบุญกุศลนะฮะจากปักต่างเจริญทานไปหน้าแถม50 บาทแม่ทองใบสันโรงพินจากปักต่างเจริญอุทิศบุญกุศลไปหาพ่อเกิดแม่เกิดเจ้ากรรมในเวรแถม50 บาทเนื้อรัตดาวันกันทาดงปิยพรชัยเดชนะฮะพี่น้องดงหลวงมาแถมแล้วร่วมทำบุญแถม100 บาทเนอสาธุสาธุโอ้ขอบคุณเนอท่านพ่อกำนันบุญทรัพย์แม่กำนันพวงเพชรนะลาปัญญาร่วมทำบุญจากห้วยทางแถม500 บาทเนอขอบคุณพ่อกำนันบุญทรัพย์ปัญญาประธานชมรมกำนันผู้ใหญ่บ้านมาแล้ววันนี้แล้วก็เปิ้นก็วันนี้จะได้ส่งน้ำพระธาตุด้วยนะฮะแม่จันฟองสิริปาก็แล้วก็นางสาวน้องเด็กหญิงนะเด็กหญิงธัญญานะฮะสิริปาปักต่างเจริญค่าน้ำค่าไฟ100 บาทเนอะได้ขอบคุณเนอะพี่นันให้ข้อมูลมาเจ้าภาพจุดเตียนส่องธรรมวันนี้ร้านอันนี้อย่างร้านจุ้ยจอมทองนะฮะยางยนต์สาขาจอมทองสาขาดอยหล่อแล้วก็สะพานบุญจุดเตียนส่องธรรมแต่กับคุณนางสุวิตราชัยเสนบ้านวังขำป้อมแต่ว่าก็มา
แต่ว่าพี่ก็มา แล้วก็เจ้าภาพโอกาสเวนตาน้ำขมิ้นส้มปล่อยนะก็คุณขวัญชัยนางขวัญชัยนายวะนางนะนางนางเนาะนางขวัญใจหรือว่านายแค่เนี่ยเนาะนางสุมาเนี่ยนางขวัญใจนางลัดดากันทวงศ์เนี่ยอันนี้จากวังคำป้อมเช่นกันนางทัศนีอาสะโพเนาะอันนี้เป็นเจ้าภาพเด้อขอบคุณพี่หนานเด้อโอกาสน้ำขมิ้นส้มปล่อยก็ไปเอาพวกหน่อยดอยน้อยว่า พ่อน้อยมูลเนี่ยไม่อำพันฮะกองขันพร้อมด้วยครอบครัวอุทิศบุญกุศลตานขันเข้าไปหาพ่อแก้วนนทธรรมตานขันเข้าไปหาอุ้ยคำอุ้ยแม่อุ้ยจาพรมสิทธิ์โดยแถม100 บาทตานไว้ภายภาคหน้าจำนวนแถม100 บาทรวมเป็น200 บาทเนาะสาธุสาธุโอ้อันนี้ชมรมกำนันผู้ใหญ่บ้านตำบลดอยหล่ออำเภอดอยหล่อจังหวัดเชียงใหม่นี่ชมรมเพิ่นร่วมบริจาคมาถึง2,000 บาทสาธุสาธุอนุโมทนาแล้วก็มีเพิ่มเติมพ่อน้อยมูลแม่อำพันธ์กองขันอุทิศบุญกุศลตานขันเข้าไปหาพ่อตาแม่เมืองแม่ละอกองขันจำนวนแถม100 บาทสาธุสาธุเอาพี่น้องมาแล้วเจิญตอนนี้เจริญพรต้อนรับพ่อกำนันบุญทรัพย์ปัญญาเปิ้นมาแล้วร่วมทำบุญมาแต่แล้วก็มีแม่ฟองจันทร์ศิริปาบ้านปักตังเจริญอุทิศบุญกุศลตันไว้ภายภาคหน้าแถมจำนวน50 บาทแม่ฟองจันทร์ศิริปาบ้านปักตังเจริญตันไปหาเจ้ากรรมในเวรเพราะเกิดไม่เกิดแถม50 บาทแล้วก็มีเด็กหญิงธัญญาน้องธัญญาศิริปาปักตังเจริญร่วมทำบุญแถมจำนวน40 บาทสาธุสาธุอนุโมทนาโอ้พ่อหลวงบุญธรรมเรือนรักเราพระหลวงบุญธรรมร่วมทำบุญแถม100 บาทแล้วก็มีนายสุเทพผู้ช่วยเนาะท่านผู้ช่วยอัมพรศิริปาปักตังเจริญแถม12ขอบคุณท่านผู้ช่วยโดยเจิญเจ้าญาติโยมร่วมทำบุญมาดังนี้เนาะคือใจได้ค่อยใจเติงมีเพิ่มเติมใหม่มีพ่อหลวงศิลป์แม่หลวงอ๋อยปันมาเรือนเนี่ยนี่ก็พ่อหลวงบ้านเฮาร่วมรำบุญกับน้ำกับไฟแต่1 ซองบทเต้าแต่นั้นก็มีเพิ่มเติมพ่อหลวงศิลป์แม่หลวงอ๋อยปันมาเรือนอุทิศบุญกุศลเจ้ากรรมในเวรแต่1 ซองพ่อหลวงบุญศิลป์พ่อหลวงศิลป์นะฮะแม่หลวงอ๋อยปันมาเรือนพร้อมบุตรธิดาร่วมทำบุญอุทิศบุญกุศลตานขันเข้าไปหาพ่อเปล่งจิตตาแถม1 ซองแล้วก็มีเพิ่มเติมพ่อหลวงบุญศิลป์แม่หลวงอ๋อยปันมาเรือนพร้อมด้วยบุตรธิดาตานไว้ภายภาคหน้าแถม1 ซองแล้วก็มีสิริพันธ์นะเรือนสุภาเรือนสุธานี่ก็ศพตุ๋ยลำปางผ่านอาจารย์ท่านพระมหาสมชาติมาแล้วร่วมทำบุญอีก100 บาทจ้ะสาธุสาธุอนุโมทนาเอาญาติโยมใครจะร่วมปูจาก็เชิญนางอัมพาชัยวงศ์พี่น้องบ้านกลางสันป่าตองอุทิศบุญกุศลเจ้ากรรมในเวรแถม100 บาทนะฮะแล้วก็มีนางสิริพรงางามตานไว้ภายภาคหน้าเจ้ากรรมในเวรแถม60 บาทแล้วก็มีนายสุวัฒน์นายสุวัฒน์นางจันเพ็ญแสนสุขปักตังสามัคคีอันนี้เปิ้นตันขันเข้าไปหาป้นนานตันป้นนานตันแม่นวลตาจุมปาแถม1 ซองแล้วก็ป้าวันเจ้ากรรมในเวรแถม40 บาทขออนุโมทนาในส่วนบุญส่วนกุศลที่บรรดาศรัทธาญาติโยมเฮาได้ร่วมทำบุญได้กินได้ทานร่วมกินทำทานโอ้ขอบคุณของโปรดมีอยู่ก็ถ้ามีมาทำเดิมพอก็ไม่อยากขนมครกอันนี้โรงทานขนมครกมาแล้วอันนี้เพิ่นมาถวายตุลุงมหาครับอาตมาภาพขอบคุณโรงทานท่านมหาก็กินเอาบ่อนหน้ากันมาเล่นมาได้ก็ขอเชิญได้นะญาติโยมต่อแถวได้เลยนะตอนนี้ที่ปุณณศาลาโรงฉันมีเย็นตาโฟ มีกาแฟมีขนมมีหลายอย่างนะฮะขนมครกก็มีนะเชิญได้ชะตาปูจาได้พี่แม่ไปจะปูจา
ตั้งบายสีนะบูชาไปบูชากราบไหว้หลวงพ่อทันใจองค์ใหญ่นะวันนี้วันพรุ่งนี้แถมวันเนอสถานที่วัดมณฑาทิพย์เหล่ามณฑาของเฮานี่ก่อนในตำบลเดียวกันเนี่ยเพื่อจะมีการเทท้องหล่อพระเจ้าตื้อเนอะพระเจ้าเก้าตื้อดูเพื่อจะมีกันในวันพรุ่งนี้ตั้งแต่ตอนเช้า8 โมงเป็นต้นไปพิธีกรรมของเฮาจะเทท้องหล่อนั้นก็2 โมงเนอะ14 นาฬิกาเพราะฉะนั้นก็ไปร่วมบุญกันได้พี่น้องต่างบ้านต่างจองหลายที่หลายทางไปร่วมบุญกันได้นะหน้าบุญอันนี้ก็ไปมาอย่างเนาะโลกันไปก็โลกันมาแต่ว่าก็โลไปที่เมนบุญตานเมนเนาะโดยได้รับความอนุเคราะห์จากพ่อสีเทาแม่สายพินวังใหม่เป็นเก้าเป็นกันในการทอดกฐินปีนี้นะที่ผ่านมานี่นะเพื่อก่อไปสร้างเมลุหรือว่าสร้างเมนนะคนเฮามนุษย์มันก็ว่าเนาะศรัทธาญาติโยมถึงแม้ว่าจะยากดีมีจนคนรวยคนบ่รวยเมื่อถึงคราวก็ตายเหมือนกันหมดถ้าบ่ถึงคราวตายมันถึงบ่ตายญาติโยมนะถ้าถึงคราวตายน้อยเดียวเนี่ยมันตายถ้าถึงเขาตายนะกอดคอพระเจ้าหลวงในวิหารมันยังจะตายอยู่แต่มันดับบัดตายก็คือมันถึงมันตายขนาดว่าฆ่าตัวเก่ามันยังตายด้วยนะเพราะไม่ถึงคราวตายนะเมื่อไม่ถึงคราวตายก็ไม่วายชีวาแวบลดบดหนีบจนเป๊บกลมเป็นหยังแต่ถ้าถึงคราวตายก็ต้องตายวายชีวังต่อเฟืองตั้งถูกตีนก็ดิ้นตาย ถ้าถึงคราวตายน้อยเดียวมันก็ตายมีเพิ่มเติมนางแก้วแสนสีนางแก้วแสนสีบ้านปักตังสามัคคีอันนี้ตันไปหลายอย่างเนื้อตันไปหาป้อนหนานพัดแสนสีอุ้ยฟองแสนสีอาจารย์สุรินทร์แสนสีเป็นจำนวนปัจจัยอีก 1,000 บาทสาธุอนุโมทนาเด้อในส่วนบุญกุศลที่พี่น้องศรัทธาญาติโยมเอาได้ร่วมทำบุญได้กินได้ทานในวันนี้จะบุญพี่น้องศรัทธาที่ร่วมบุญกุศลไปแล้วก็ดีของเป็นตบะเดชะเป็นปรวะปัจจัยได้ส่งผลได้ดลบันดาลให้เจ้าพี่ในน้องศรัทธาเฮาเจ้าข้าทั้งหลายเพื่อได้เจริญไปด้วยจตุรพิธและพรใจขอให้มีอายุวันนะสุขภาละเด้อปฏิภาณธนสารสมบัติขอให้มีสุขภาพพลานามัยสมบูรณ์แข็งแรงอย่าเจ็บแล้วก็อย่าจน2 อย่างนะเด้อบาดเจ็บแล้วก็บาดจนนะมีเงินใจตลอด มีเงินทำบุญไปกินไปทานไปญาติโยมเนาะเพราะว่าเรามีทรัพย์สินเงินทองเข้าของสัมปติอันใดก็ดึงเอาไปตัวมันได้เมื่อเราล่วงลับแล้วกันไปสิ่งที่ติดตามเราไปมี2 อย่างขาวกับดำบาปกับบุญอย่างตุลุงเปิ้นว่าอย่างครูบาเปิ้นว่านะเอาไปโดยมันได้สักอย่างมีขาวกับดำบาปกับบุญที่จะเอาไปตัวได้อันทรัพย์สินถิ่นฐานทั้งบ้านช่องอีกเงินทองไร่นามหาศาลเป็นสมบัติติดตัวได้ชั่วการจำต้องผ่านจากกันเมื่อวันตายนะพิจารณารายชื่ออยู่ที่รายชื่ออยู่ที่พิจารณาพระคุณเจ้าเขามาถามว่าดวงสุดาหรือชื่ออะไรนะได้เดี๋ยวถามพิจารณาเลยเดี๋ยวถามพิจารณาเหลิมเนี่ยพระคณายกนะไปที่พิจารณาเหลิมครับพระคุณเจ้าเขามีความสงสัยในพิจารณาเหลิมนะดวงสุภาหรือดวงสุดานะนามสกุลนะเดี๋ยวพิจารณามาว15ตุลุงกันนะเขาบอกว่าเช็คให้ท่านอาจารย์กำเนี่ยเพราะว่าเพื่อนสงสัยมีความสารนะดวงสุดาว่าดวงอะไรนะเดี๋ยวพี่นันเดิมก็แก้ไขตุลุงประกาศเมื่อกี้ไม่ได้ผิดไปก้าเนาะพี่นันอ่านจะเขียนถูกแต่ตุลุงอ่านผิดก็ว่าได้ดวงสุภาหรือสุดาเนี่ยนะเดี๋ยวพี่นันดองมาทำกรรมอาจารย์ญาติโยมตอนนี้ถ้าเดินทางมาแล้วพี่น้องต่างใดเดินทางมาแล้วก็ใส่ขันสูมาได้ใส่ขันแก้วทั้ง3แล้วก็ได้ไหว้พระนพจะร่วมทำบุญก็เจริญพรตอนนี้เด้อ
มาแต้มลายนั่นแหละอันนี้นักดนตรีเนอะ คาราบาวเปิ้นร่วมทำบุญโดยโอ้โหนักดนตรีแต่กันนี่นะสักวันนี้ก็มาแห่สักกรรมกันนั่นที่วันนี้นะนักดนตรีฮะวันนี้เปิ้นส่งน้ำพระธาตุเนาะรวมพลเนอะพี่ไอ้คาราบาวนนพลพ่อบุญศรีแม่ฟองแก้วนะโจใจวงดีแก้วกันเนาะใจวงดีแก้วแต่ตุลุงอ่านผิดพลาดประการดีขอสุมาโดยเด้อเปิ้นตานอุทิศบุญกุศลตานขันเข้าไปหาพ่ออุยติบแล้วก็แม่อย่างนี้ใจวงแก้วนี่นะใจวงแก้วแม่อันนี้อ่านได้นะแล้วก็ป้อนหนานบุญช่วยโดยแม่สำลานใจวงแก้วนะใจวงแก้วนะแล้วก็ตานไปหาจงได้รับรู้ด้วยเนี่ยเทิน100 บาทนะสาธุสาธุอนุโมทนาเด้อพ่อบุญศรีนักดนตรีเนาะนี่นะเป็นเล่นดนตรีหัวหน้าดนตรีแถมบุญเอามาเด้อวันนี้วันเฉลิมฉลองส่งน้ำพระธาตุด้วยบุญรวมตัวกัน เอามาแห่กันโต๊ะดนตรีเป็นม่วนนะเหมือนกับดนตรีของพระหลวงสุขครับพุ่นต่างงานพุ่นต่างงานตาล้อนะวงอย่างวงตวงจ้า พระหลวงสุขกันวงตวงจ้าโอ้อีแม่ก็กำลังมาเนาะโอ้อีแม่เขาสวากเต้าย่างเข้าสู่ในวัดในวาหาที่นั่งก้มเลยแม่นั่งก้มเอาละพี่นันเหลือมาเฉลยแล้วโลกครับศรัทธาหมู่เฮาทั้งหลายนะครับเนาะวันนี้ก็เป็นวันที่19 ธันวาคม 2565นะครับเนาะในการเข้าวัดปฏิบัติธรรมนะครับเนาะวันนี้ก็ขอแทรกกับเสียงของหลวงพ่อพระครูสมุชัยวัดกำเดียวนะครับเนาะขั้นเป็นแต่ก็ดีศรัทธาหมู่เฮาทั้งหลายนะครับเนาะในปีนี้เรื่องเข้าวัดปฏิบัติธรรมนี่มันก็ได้อยู่ประมาณ 6-7 เจ้าศีลตัวกันแล้วนะครับเนาะพอดีก็มีเจ้าภาพนะครับมีเจ้าภาพภาวนาตัวไว้ฮับเป็นเจ้าภาพอาหารปฏิวัติกรรมในปีหน้าในปี 2566นะครับเนาะอันนี้ก็เลยแจ้งบอกคือศรัทธาหมู่เฮาทั้งหลายนะครับทราบพร้อมด้วยคณะสงฆ์ปฏิวัติกรรมหมู่ใหญ่นะครับผมทราบตัวว่าเจ้าภาพอาหารปีหน้านี่เพิ่มภาวนาตัวไว้แล้วนะครับน้องภาวนาตัวว่าจะถวายความสะดวกสบายเพื่อกับพระคุณเจ้าในการเข้าวัดปฏิบัติธรรมปีหน้านะครับเนาะก็เลยนิมนต์ครูบาสังฆะที่จำวัดจำว่าในป่าปฏิวัติกรรมในปีนี้ในปีหน้าก็ขอกลับนะนิมนต์มาตัวเองนะครับเนาะมานิมนต์มาปฏิบัติธรรมแห่มนะครับเนาะเลยอยากขอแจ้งรายชื่อเจ้าภาพนะครับที่ฮับเป็นเจ้าภาพอาหารปฏิวัติกรรมในปีหน้าวันละ 20,000 บาทนะครับน้องวันที่12 ธันวาคม 2566ปีหน้านี่ก็มีแม่อำพรรอทานบ้านหนองผาขาวนะครับเนาะแล้วก็วันที่13 ธันวาคมปีหน้านี่ก็ยังว่างอยู่นะครับแล้วก็วันที่14 ธันวาคม 2566ปีหน้านี่ก็คือคุณนิวัฒน์คุณดารุณีวิสเกตนะครับเนาะฮับเป็นเจ้าภาพปีหน้านี่ก็ 20,000 บาทนะครับเนาะแล้วก็วันที่15ปีหน้า15 ธันวาคม 2566ปีหน้านี่ก็มีแม่เลี้ยงจันทาทรตันนายอุดนางโมเงินใจชุ่มใจแม่บุญทิเลินแก้วนายอินหวานนางบัวตองปัญญาชัยพร้อมด้วยนางสุกัญญาแก้วสุยะแก้วสุยะนะครับฮับเป็นเจ้าภาพอาหารปฏิวัติกรรมวันที่15 ธันวาคม 2566นี่แฮม 20,000 บาทนะครับแล้วก็วันที่16 ธันวาคม 2566ปีหน้านี่ก็มีนายณัฐพงษ์ใส่วงแก้วฮับเป็นเจ้าภาพแฮม 20,000 บาทแล้วก็มีครอบครัวของป้อไรแม่บัวผินใจวงแก้วซึ่งเป็นวิทยาวัจกรแฮม 10,000 บาทนะครับแล้วก็วันที่17ปีหน้าครอบครัวของตัวข้าเจ้าครับผมคือป้อนันอาจารย์นันเลิมนะครับป้ออาจารย์ว่ามนศรีนี่แฮม1 วัน 20,000 บาทนะครับวันที่11ปีหน้าแล้วก็วันที่18 ธันวาคม 2566ปีหน้านี่ก็มีคุณจรุนนางยุพินสิงแก้วนะครับฮับเป็นเจ้าภาพ 20,000 บาทนะครับแล้วก็วันที่19 ธันวาคม 2566ปีหน้านี่ก็มีคุณนงยาวเขียวอ่อนโกดังลำไยอัมภัยพันธ์โรงแรมเดอะเอิงนำโดยเจ๊ยาวเจ๊เอิงในวันที่19 ธันวาคมปีหน้านี่แข่
20,000 บาทนะครับเนาะอันนี้ก็เลยแจ้งบอกสถานเฮาแล้วก็มาที่21 22นี่ก็ยังว่างอยู่นะครับเนาะและนี้ก็เลยแจ้งบอกสถานมูลเฮาตลาดเฮาทราบตามนี้ตัวสถานเฮาท่านใดหรือว่าห้างร้านท่านใดนะครับเนาะที่มีจิตเจตนาจะให้เป็นเจ้าภาพอาหารพระปริวัติกรรมถวายพระปริวัติกรรมในปีหน้าปี2566นี่ก็มาแจ้งความจำนงที่ตัว9กับผมนะครับเพราะหนังอาจารย์ได้นะครับจะจดแต่รายชื่อรายนามอย่างเดียวนะครับเนาะแต่ปัจจัยทุกบาททุกสตางค์นี่ก็เอาไปถวายกับหลวงพ่อธรรมครูสุเมธธรรมเสวีนะครับเนาะอันนี้ก็เลยบอกกับสถานเฮาตั้งหลายที่ฮับจับตามนี้ตัวนะครับเนาะว่าปีหน้านี่อาจจะฮับเป็นเจ้าภาพอาหารปริวัติกรรมแต่ละวันก็ได้เหมือนกันนะครับเนาะวันละ12,000 30,000ก็ได้นะครับเพราะว่าภัตตาหารนี่สำคัญที่สุดในการถวายพระคุณเจ้านะครับอันนี้ก็เลยแจ้งบอกสถานเฮาว่าปีหน้านี่ไผ่มีจิตเจตนาจิตเจตบจะฮับเป็นเจ้าภาพอาหารปริวัติกรรมนี่ก็ขอมากดออนไลน์มาเอาชื่อเพราะว่าจะได้ลงใส่ในสุวรรณปตานะครับลงในบัญชีจองคิวไว้ในปีหน้านะครับเนาะอันนี้ก็เลยบอกสถานเฮาโดยนะครับเนาะขอนิมนต์ตังหลวงพ่อธรรมครูชัยวัฒน์ต่อนะครับก็ขอบคุณทางพี่นันอาจารย์เฉลิมพี่นันเลิมเฮาเนาะได้มาประชาสัมพันธ์เกี่ยวกับเจ้าภาพปีหน้ายังขาดทำลายวันอยู่นี้นะสดาเนาะมาแถมแล้วเจริญพรจ้าอันนี้กล้วยทอดปุถุของมักตุลุงกล้วยทอดนี่ถ้าตุลุงได้เขาอุ่นสักมกงกมะหัวนี่นะเอากับข้าวทอดอุ่นๆนี่นะพุทธรูปต้องถามมาเข้าไงเนอะ ขอบคุณทางพี่นานเลิมเนอะพระจันทร์มรคนายกเฮายังลำลายเจ้าหลายวันอยู่ที่ยังขาดแคลนอยู่เนาะสถาอาจจะผิดเจ้าภาพแจ้งความจำนงที่พี่นานเลิมมรคนายกวัดม่อนฤาษีเฮามีเพิ่มเติมแด่มสถาญาติโยมกำลังทยอยกันมาเนอะตอนนี้ก็เป็นวันจันทร์แล้วนะจากนี้ไปแต่บักกี่เจ้าบักกี่ราตรีงานเข้าปฏิวัติกรรมของครูบาอาจารย์ที่จริงนี่ก็ศรัทธาญาติโยมที่เรามาทำบุญในวันนี้ก็หลากหลายที่พี่น้องทางตำบลแม่กานี่หลายบ้านหลายจองหลายวัดหลายวาที่มากันด้วยแรงบุญด้วยแรงขึ้นตัวเนาะอย่างขึ้นวัดไฟหินนี้เพิ่งก็ถ่ายทอดเสียงโดยต่างองค์ขาลงในเมืองก็ฟังแล้วก็ขอบคุณทางบ้านทุ่งเรดิโอโดยเนอร์ของพ่อดมนะฮะเพิ่งก็ออนไลน์รับสัญญาณตั้งแต่ตีสี่ถึง8 โมงบ่นะแล้วก็ทางวัดไฟหินนี่ก็จบรายการเมื่อใดก็เมื่อหน่อยดู อาจารย์พระครูสมุวิศวัตวรกิจโจเมธแจ่มโดยเมืองลี้โดยมีเพิ่มเติมแถมญาติโยมทั้งหลายก็มีเพิ่มเติมนะนายสุชาตินางสมบูรณ์สุทธเสนอันนี้ก็พร้อมด้วยลูกหลานอุทิศบุญกุศลติดตามไปโดยหาจิตดวงวิญญาณของแม่อุยแก้วแม่พ่อสมอินทจักรโดยจำนวนแต่100 บาทเนอะบุญกุศลไปฮอดไปเติงตันได้รับได้กินได้บริโภคพ้นเสียจากที่ยากพรากเสียจากที่ทุกข์ได้เสวยความสุขในสัมปรายภพนั้นจุจะมีบทนอกจากนั้นก็มีนายสุชาติเหมือนกันนางสมบูรณ์สุทธเสนพร้อมด้วยครอบครัวนะร่วมทำบุญพี่น้องต่างหลังม่อนนี่เองนะศรัทธาเจ้าภาพเดียวกันอุทิศบุญกุศลตันขันเข้าไปหาพ่อแสนแม่ลาบสุทธเสนแต่100 บาทเนอะขออนุโมทนาในส่วนบุญกุศลในคราวครั้งนี้โดยบุญกุศลได้ปกปักรักษาเอาละอีแม่ก็มาแล้วโอ้บุญรักษาแม่เดี๋ยวมอบให้ท่านมหาเลยเอาปอนท่านมหากรรม นี่มาด้วยกันถึง2 คนแม่อยู่บ้านใดเขียนชื่อบ้านเลยนะแม่เนอะเนี่ยคงจะ80เนาะ80ปลายก็บุญรักษานะแม่เนอะสุขภาพพลานามัยสมบูรณ์แข็งแรงหน้าแดงแสงเหือนี่ท่านมหาสมชาติด้วยแม่เนอะท่านมหาสมชาติที่เพิ่งออกวิทยุแต่เจ้าน่ะ นะแม่ก็มาแต่เมื่อตี 4แล้วดูมาจากต่างบ้านต่างจองก็จดเอาลายหมายเอานาม
ที่ได้ร่วมบุญกุศลด้วยกันแล้วก็ลืมบอกไปว่ากำเดียวบาทแรกนี้บาทเงินบาททองเนอะบาทพระครูสุมเมธธรรมเสวีซึ่งเปิ้นก็มีบาทนำหน้าทุกครั้งทุกคราทุกเจ้าพี่น้องอย่าแลกชัดตังใส่บาทก็มาได้เนอะแม่เพ็ญศรีอุปทังอันนี้ก็ตานขันเข้าอุทิศบุญกุศลไปหาป้อกองแล้วก็แม่เนี่ยแม่เขาก็เนี่ยแม่นะชัยพนัทนะก็แล้วก็ป้อตานไปหาป้อลีอุปทังในสงกรานต์อุปทังต่อเจ้ากรรมในเวรโดยโอ้พี่น้องดอยสะเก็ดพุ่นโนแม่กวงบ่เนาะเขื่อนแม่กวงบ่กับแม่เนาะ ใจถึงใจเกินร้อยมาแล้วนะร่วมทำบุญแบบ1-2เนอะยายน้อยนะยายน้อยนี่ก็ศรัทธายายน้อยอุทิศบุญนางอนงวดีนางอนงวดีเกิดบุญมานี่อุทิศบุญกุศลตานขันเข้าไปหาพ่อคูณแม่เงินสีสลิงคานกันนะก็แล้วก็มีนายปราโมทเกิดบุญมาเจ้ากรรมในเวรพี่น้องแม่ริมดอนแก้วโอ้ดอนแก้วแม่ริมก็มาได้100 บาทเนอะพี่น้องจากดอนแก้วแม่ริมเนี่ยมาตามเสียงนี่ลูกเพิ่นว่านะได้เสียงเปิ้นประกาศถึงวันเข้ากรรมเข้าปริวัติกรรมที่วัดม่อนฤาษีก็เลยมาร่วมทำบุญมาพอแล้วมาชมมาบอดบารมีครูมาอาจารย์เป็นร้อยญาติโยมทั้งหลายเนาะเนี่ยนะโอ้ยแม่จะบูชาขันใบสีดอกใบสีไปบูชาหลวงพ่อทันใจองค์ใหญ่เอาใดก็ได้แม่นะมากันแล้วก็ปูจาไปไหว้ไปสาทัศนะปูจาที่บนขึ้นไปทางบนเลยนะแม่เอาไปไว้ที่แท่นแก้วนะกราบพระนพธรรมปูจากันไปเป็นที่เรียบร้อยรอแต่สักกรรมนั้นอาจารย์ท่านพระครูอภิวัฒนวิกรมเพื่อก็จะได้ประกาศลายนามลายชื่อที่เปิ้นเป็นเจ้าภาพและจะได้ไปจุดเทียนตั้งบนโดยตอนนี้เจ๊หมวยเดินขันแล้วจากหาดใหญ่ร่วมเป็นเจ้าภาพการเทศตามเจตนานะฮะโยมนะเจ๊หมวยเปิ้นก็โยมวันดีเนาะเจ๊วันดีเจ๊หมวยก็เดินขันจะร่วมทำบุญใส่บาตรหรือว่าใส่ขันใส่พานการเทศการธรรมในวันนี้ก็เจิญได้หรือว่าสดาญาโยมยังมีเข้าให้นะปูจาทางนอกคุณเด้อไปปูจาทางด้านนอกเดียวก็พระสงฆ์องค์สังฆเจ้าจะเดินขึ้นมาเป็นจุ่มเป็นหมู่เป็นแถวเนอะญาติโยมเนอะอย่างบางคนนี่กำลังมาวันนี้ให้หันสาธุเจ้านักนะเนี่ยก็ลงมาพอนะ200เกือบ300แล้ววันพรุ่งนี้จะไปสวดมนต์แถมที่วัดเหล่ามนทาทิพย์นะพระสงฆ์ทั้งนั้นนี่โดยการนำของหลวงพ่ออาจารย์ท่านพระครูสุมเมธธรรมเสวีก็จะนำปาครูบาอาจารย์ทั้งนั้นไปสวดมนต์กันที่หล่อพระเจ้าเก้าตื้อที่วัดมนทาทิพย์ที่วัดใหม่มนทาทิพย์เนาะฉะนั้นก็ศรัทธาญาติโยมวันพรุ่งนี้ก็เชิญเนอะตั้งแต่8 โมงเป็นต้นไปวันที่28 โมงเป็นต้นไปเราก็จะได้ไปปูชาแผ่นดวงแผ่นทองจารึกบันทึกชื่อลงไปนะเขียนชื่อนามสกุลวันเดือนปีเกิดลงไปใครไม่ได้ไปก็ฝากกันเขียนก็ได้ ฝากกันเขียนการปูชากันได้เนาะครูบาอาจารย์เพื่อก็เขียนโมดที่เพิ่นมาเขากำนี่นะที่เพิ่นมาเขากำนี่ถึงโมดถึงเสียงเพื่อก็เขียนไปของมันไปก็แล้วเอาไปจ่อมเอาไปหล่อหลอมแต่ว่านี่ไปหันเพิ่นปอแป่งเบ้าแป่งอย่างโมดรถเคนเพิ่นมาเรียบร้อยนะสถานที่ก็กว้างขวางเด้อประเดี๋ยวนี้เพิ่นแป่งปลำแป่งงั้นใช่ปลำแป่งเป็นศาลามุงคาเด้อโยมเด้อศาลามุงคานี่มันอยู่เย็นวันนี้มีแสงแดดแล้วนะโยมเด้อแต่ว่านี่ บดวันค่ำแต่บ่มีฝนนะมันบดบ่ได้วันนี้นี่แสงเงินแสงทองมาแล้ววันนี้สมัยที่เขาจะได้ส่งน้ำพระธาตุเจดีย์กันวันนี้ได้รับเกียรตินะจากท่านนายอำเภอท่านนายก
ท่านกำนันตอนนี้ก็ท่านกำนันก็ได้เดินทางมาถึงพร้อมกับพ่อหลวงทำร้ายหลายพ่อหลวงเนอะหลายบ้านที่เปิดมาเนาะอันนี้มนต์เลยครับแบ่งไม้ด้วยเนอะมันบีเฮ้ยดีเจแบ่งไม้ทั้งพูดเลยมันบื่อนะเด็กอันนี้มนต์เลยครับเทศ1 2จันสิริชัยมาดูสายไม้หน่อยจันสิริชัยโลเจ้าหน้าที่ฝ่ายเทคนิคจันสิริชัยมาดูแลไม้หน่อยครับสายไม้เทส1 2โลขอถวายความเคารพครูบาอาจารย์พระสงฆ์มหาเถระพระเถรานุเถระทุกรูปเจริญพรศรัทธาญาติโยมท่านสาธุชนทุกคนทุกท่านขณะนี้ใกล้เวลาที่เราจะได้ประกอบพิธีไหว้พระสมทานศีลโอกาสเข้าบาตรแล้วทำบุญตักบาตรสำหรับเจ้านี้ก็มีศรัทธาสมณศรัทธาและมูลศรัทธาได้ตั้งกุศลและเจตนารับเป็นเจ้าภาพภัตตาหารถวายครูบาอาจารย์ก่อนสัญญาณระฆังดังขึ้นก็ขอได้แจ้งรายชื่อญาติโยมที่จะได้ขึ้นมาจุดธูปเทียนบูชาพระรัตนตรัยและจุดเทียนสัตพันธ์แถมจำนวน7 ท่านดังต่อไปนี้ขอกราบนิมนต์ท่านพระอาจารย์บุญแต่งฉันทชาโตท่านเดินทางมาจากจังหวัดกาญจนบุรีขอกราบนิมนต์ท่านพระอาจารย์บุญแต่งนะครับและขอเจริญพรเชิญท่านที่มีรายชื่อดังต่อไปนี้ถ้าหากว่าได้ยินเสียงระฆังดังขึ้นก็ขอเจริญพรเชิญท่านได้ขึ้นมาเตรียมตั๋วจุดเตียนตังบนนี่เจริญพรคุณนงเยาเขียวอ่อนโกดังลำไยอัมไพพันธ์และโรงแรมเดอะเอิงท่านปลัดเศรษฐวุฒิคำมูลท่านปลัดอำเภอดอยหล่อตัวแทนท่านในอำเภอดอยหล่อว่าที่ร้อยตรีสุรพงศ์กับวังนายกองค์การบริหารส่วนตำบลดอยหล่อคนอัมไพพันธ์จันแก้วคนธนวัฒน์ยาวิชัยคนธนกฤษคำวิชัยคนจรูนคนยุพินสิงแก้วคนสุจิตราชัยเสนและพ่อกำนันบุญทรัพย์ปัญญาท่านที่ได้ยินรายชื่อแล้วแห่มสักกรรมถ้าสัญญาณระฆังดังขึ้นก็ขอเจริญพรเจิญขึ้นมาดังบนนี้ได้ขอเจริญพรไม่สายยังไม่ดีแต่นะจันสิริชัยไม่สายยังไม่ดีนะครับโล1 2โลนิมนต์ตุลุงไปก่อนนิมนต์ครับเช็คไมค์ตะพุดดีๆก่อนบนเวทีไม่สายมันจะมีปัญหานิดหน่อยมันเบื่อเอาระฆังดังพอดีถ้าญาติโยมกำลังมาก็มีเฮ้ยพี่น้องบ้านไก่ก็ทางใดฮะจับพอดีจับเวลาพอดีเข้ามายื่นซองที่ท่านมหาได้เลยยื่นซองที่ท่านมหาอย่าเข้าไปทางในกันน้ำกาแฟ1 2เนาะขออนุโมทนาได้แม่เนออยู่บ้านใดหมด
ได้ปูจมปูจาแล้วก็ไปนั่งที่นั่งตางเป็นที่เรียบร้อยเนาะตอนนี้ตำบลเพื่อนกำลังเช็คไมค์กันอยู่ระฆังกระดังไปแล้วก็กระเดียวครูบาอาจารย์ก็จะได้รวมตัวกันขึ้นมาที่หน้าปกอาจารย์กรรมมีป้อน้อยมีกันเนี่ยเนาะแล้วก็แม่ดีอินทุนพี่น้องร่วมทำบุญจากดอนชัยเนี่ยร่วมทำบุญมาดำ1 ซองแล้วก็มีป้าน้อยมีกันนะเนาะแม่ดีอินตุนเนี่ยก็ร่วมทำบุญจากดอนชัยดำ1 ซองเนอะอนุโมทนาสาธุการโดยมีเพิ่มเติมแถมประภาพรกาบวังบ้านบวกบงเนอะตันไปหน้า50 บาทตันเจ้ากับในเวียนแถม50 บาทเนอะรวมเป็น100 บาทพอดีนะเช็คไมค์ดีๆเนอะกันเดียวก่อนคนที่เพิ่นเช็คไมค์หรือว่าคนที่เพิ่นคุมเสียงนั่นนะเหือปุ๊เนอะ ถ้ามันเป็นอย่างนี้นะต้องค่อยๆแปลงไปนะถ้าไมค์สายนี่มีปัญหานิดหน่อยท่านอาจารย์สิริชัยแผนกไฟแสงสีเสียงก็ค่อยแปลงไปเพราะว่ามันออกอากาศถ้ามันบือน้อยนี่มันแค่เน็ตอ่ะ เดี๋ยวลองเช็คไมค์ไปเรื่อยๆเนาะแต่ก็ขอนิมนต์นะครับเนอะนิมนต์ครูบาอาจารย์ขึ้นมาที่หน้าปกอาจารย์กรรมเพราะว่าตอนนี้ระฆังดังแล้วอาจารย์เชื้อก็มาหรือยัง ท่านอาจารย์พระครูสังฆรักษ์วีระแล้วก็ท่านอาจารย์พระอาจารย์สอย หน้าปกอาจารย์กรรมคำเดียวก็ญาติโยมวันนี้ก็ย่อมย่อไปน้อยก็เป็นอย่างน้อยพี่น้องบ้านใกล้บ้านไก่ที่ได้มาร่วมทำบุญในวันนี้ได้ที่เจ้าภาพการเทศที่พี่นันเลิมปาดประกาศไปตะกี้แล้วก็ที่ท่านพระอาจารย์พระครูได้ประกาศไปขณะนี้ก็ขึ้นไปอยู่ตำบลโมดเลยเนอะ ได้ยินได้ฟังประกาศไปแล้วนิมนต์ครับ 2 เท้าที่ก้าวย่าง100 พันทางที่ย่ำเดินสุขทุกข์เราเผชิญหยอกล้อเล่นบางเวลาย่ำแล้วและย่ำเล่า100 ขุนเขากี่ขุนผากี่เกาะแก่งล่องผ่านมาในนาวาชีวิตคนทดสอบ100 ล้มก็100 ลุกแม้เจ็บจุกมิเคยบ่นชูมือท้าฝ่าผชนความอดทนในกายมี2 เท้ายังเดินได้ลมหายใจยังเดินดีอุปสรรคนับทวีจงหลีกหนีให้พ้นทาง7:34 นาที 19 ธันวาคม 2565 ณ ลานธรรมวัดม่อนฤาษีปากทางสามัคคีในงานปริวาสกรรมครั้งที่30ขอนิมนต์ครูบาอาจารย์พระมานัตตะทุกรูปหลวงพ่อหลวงพี่หลวงน้องหลวงปู่หลวงตาที่ได้อยู่ด้านในป่าปฏิวัติกรรมเข้าสู่ลานธรรมณโอกาสนี้
อีกสักครู่ก็จะได้ดำเนินการในการไหว้พระแล้วขึ้นกรรมฐานกันในส่วนของพระสงฆ์ซึ่งเป็นระเบียบกฎข้อปฏิบัติที่ทางสำนักได้ตั้งขึ้นไว้ในงานปริวาสกรรมนิมนต์นะครับยังอีกไม่กี่นาทีก็จะได้นำท่านทั้งหลายครูบาอาจารย์ผู้มีใจจิตศรัทธาผู้มีใจเด็ดเดี่ยวที่เดินทางมาในงานปฏิบัติธรรมณสถานที่แห่งนี้ได้ขึ้นกรรมฐานกันในส่วนของอุบาสกอุบาสิกาด้านในวิหารหลวงก็จะได้ประกอบพิธีในส่วนนั้นนะในส่วนลานธรรมตรงนี้นะครับขอครูบาอาจารย์ที่อยู่ด้านในได้ออกมาปฏิบัติศาสนกิจตามที่ได้วางเอาไว้ครูบาอาจารย์ที่เป็นพระเจ้าหน้าที่ที่อยู่ด้านในก็ให้ปฏิบัติหน้าที่เพื่อเกิดความเรียบร้อยนะครับในการอยู่ปริวาสกรรมสอดส่องดูแลในจุดต่างๆไม่ว่าจะเป็นฟืนไฟก็ดีไม่ว่าจะเป็นรั้วรอบขอบชิดก็ดีนะครับหรือบางรูปบางท่านยังมีอินทรีย์ที่ยังอ่อนอยู่ก็ดีหรือบางรูปบางท่านที่มีอาการอาพาธอะไรต่างๆก็ได้เข้าไปสอบถามได้เข้าไปดูแลครับเจ้าหน้าที่พระปกตาตาจารย์เจ้าหน้าที่เจเลมีอะไรไหมยังไม่มีนะยังอีก2 นาทีนะครับยังอีก2 นาทีก็จะได้ขึ้นกรรมฐานกันทางด้านวิหารหลวงอุบาสกอุบาสิกาคณะศรัทธาก็ได้มาเป็นส่วนใหญ่นะครับก็เกือบจะพร้อมแล้วเหลือทางฝั่งลานธรรมนี้นะรอทางฝั่งลานธรรมได้ขึ้นกรรมฐานกันครูบาอาจารย์เราได้ประพฤตินะครับปริวาสกรรมมา3 ราตรีนะครับ3 ราตรีพ้นไปแล้วก็ประพฤติมานัต4 ราตรีพ้นไปนะครับรวมแล้ว7 ราตรีด้วยกันยังต้องประพฤติอีก2 ราตรีจนกว่าจะได้ออกอภานนะครับก็เป็นระเบียบนะครับกติกามารยาทที่ทางสำนักได้กำหนดไว้แล้วก็เป็นไปตามพระบรมพุทธานุญาตตามพระธรรมวินัยที่ได้วางกรอบวางระเบียบเอาไว้ให้พวกเราได้ประพฤติปฏิบัติตามพระธรรมวินัยขององค์พระศาสดาพระสัมมาสัมพุทธเจ้ายังอีก1 นาทีครับยังอีก1 นาทีนิมนต์นะครับนิมนต์เข้ามาสู่ลานธรรมจะได้ขึ้นกรรมฐานกันรองเท้าก็จอดไว้ด้านนอกให้นำบาตรมาด้วยนะครับก็จะได้เสร็จพิธีตรงนี้ก็จะได้จาริกภิกขาจารย์ได้รับบิณฑบาตข้าวสารจากคณะศรัทธาพุทธบริษัท4นะครับด้านหน้าก็ยังว่างๆอยู่หลายที่นะครับแถวที่1แถวที่2มันนะครับเมื่อวานตอนเย็นแล้วก็ได้ไปทำวัดแล้วก็ได้เจริญพุทธคุณธรรมคุณสังฆคุณกันที่ด้านหน้าองค์พระใหญ่เปลี่ยนบรรยากาศสัญจรไปนะครับเดี๋ยววันนี้ตอนเย็นตอนค่ำก็ฟังอีกทีหนึ่งนะครับน่าจะอยู่ลานธรรมหรือจะอยู่ด้านหน้าพระใหญ่ก็ค่อย
แจ้งให้ท่านทราบอีกครั้งหนึ่งนะครับแต่ในส่วนของตอนเช้าสายเนี่ยแล้วก็ตอนบ่ายก็อยู่ที่ลานธรรมวันนี้นะครับก็ปฏิบัติเหมือนเดิมในตอนบ่ายโมงก็จะเดินสมาธิกันตรงลานธรรมร่มใต้ร่มไทรนะครับที่ลานธรรมนี้ขึ้นกรรมฐานกันนะครับในระหว่างที่พระท่านไหว้พระขึ้นกรรมฐานโยมก็นั่งอยู่โดยอาการอันสงบก่อนไม่ต้องขึ้นกรรมฐานตามพระนะอะระหังสัมมาสัมพุทโธภควาพุทธังภควันตังอภิวาเทมิสวากขาโตภควตาธัมโมธัมมังนัมสสามิสุปฏิปันโนภควโตสาวกสังโฆสังฆังนามามิหันธรรมยังพุทธัสสะภควโตปุปภาคณามการังกโลมาเสโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะนะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตนะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะอิมาหังพันเตภควาอัตตะภาวังตุมหากังปริจฉามิสัจฉิกรณถายะสมถวิปัสสนากรรมัฏฐานังเทหิราลำดับนี้ก็จะได้ย้ายเสียงไปยังวิหารหลวงขอเชิญพิธีกรด้านวิหารหลวงขอกราบขอบพระคุณครูบาอาจารย์นะครับท่านพระครูสังฆลักษณ์วีระฐานิสโลวัดเก่าเจริญธรรมจังหวัดพังงาท่านได้เป็นพิธีกรที่ปกอาจารย์กรรมได้นำพระคุณเจ้าปฏิบัติธรรมขึ้นกรรมฐานเรียบร้อยแล้วขอเจริญพรศรัทธาญาติโยมท่านสาธุชนทุกคนทุกท่านวันนี้เป็นวันที่19ธันวาคม2565เป็นแถมวันหนึ่งที่จะได้ร่วมใจกันใส่บาตรทำบุญตอนเช้าและหลังจากนั้นก็จะเป็นการส่งน้ำพระธาตุตามลำดับไปเบื้องต้นนั้นก็ขอเจริญพรเชิญญาติโยมคณะเจ้าภาพที่ตั้งกุศลและเจตนาได้ร่วมใจกันรับเป็นเจ้าภาพถวายภัตตาหารพระคุณเจ้าอุปถัมภ์พระปริวัติกรรมตลอดทั้งวันนี้เชิญญาติโยมท่านสาธุชนทั้งหลายแป่งใจฮื้อต้อมอนุโมทนากับเจ้าภาพขณะที่เจ้าภาพเปิ้นได้จุดธูปเทียนบูชาพระรัตนตรัยก็ขอฮื้อหมู่เฮาท่านทั้งหลายแป่งใจฮื้อมดใส่เตี้ยงมั่นเสมือนว่าหมู่เฮาทั้งหลายนั้นได้เป็นเจ้าภาพร่วมกันทั้งหมด
ขอเจริญพรเชิญคุณนงเยาว์เขียวอ่อนได้จุดธูปเทียนปูจาพระรัตนตรัยที่โต๊ะหมู่ปูจาขอเจริญพรเชิญทุกท่านได้ประนมมือกราบนิมนต์พระอาจารย์บุญแต่งฉันทะชาโตอาสมปฏิบัติธรรมปัทมปภาสุชาโตอำเภอไซโยกจังหวัดกาญจนบุรีท่านพระอาจารย์ได้มาเยี่ยมงานปฏิบัติธรรมปริวัติกรรมในปีนี้ก็ขอกราบขอบพระคุณนิมนต์ท่านพระอาจารย์บุญแต่งฉันทะชาโตท่านได้จุดเทียนเล่มที่หนึ่งนะครับขอกราบนิมนต์นะครับส่วนเล่มที่สองนั้นก็ขอเจริญพรเตรียมตัวไว้ท่านปลัดเศรษฐวุฒิคำมูลปลัดอำเภอดอยหล่อท่านตัวแทนของท่านในอำเภอดอยหล่อเดี๋ยวรอสักกำนะรอท่านพระอาจารย์บุญแต่งได้จุดเทียนเล่มที่หนึ่งก่อนเล่มต่อไปว่าที่ร้อยตรีสุรพงศ์กาบวังนายกองค์การบริหารส่วนตำบลดอยหล่อเตรียมตัวไว้จุดเทียนเล่มต่อไปท่านพระอาจารย์บุญแต่งฉันทะชาโตท่านเดินทางมาจากอำเภอไซโยกจังหวัดกาญจนบุรีได้มาเยี่ยมครูบาอาจารย์และมาให้กำลังใจกับพระอาจารย์กำตลอดจนถึงมาร่วมบุญกับพี่น้องศรัทธาญาติโยมตัวขอเจริญพรเชิญปลัดเศรษฐวุฒิคำมูลท่านปลัดอำเภอดอยหล่อตัวแทนท่านในอำเภอดอยหล่อนางวัสนาบุญธรรมช่วยท่านในอำเภอดอยหล่อติดภารกิจก็มอบหมายให้ปลัดอำเภอทำหน้าที่แทนในวันนี้เจริญพรเชิญว่าที่ร้อยตรีสุรพงศ์กาบวังนายกองค์การบริหารส่วนตำบลดอยหล่อเจริญพรเชิญคุณอำไพพันธ์จันแก้วขอเจริญพรโกดังลำไยอำไพพันธ์ท่านนายกติดภารกิจก็มอบหมายให้รองนายกมาแทนขออนุโมทนาเจริญพรเชิญคุณอำไพพันธ์จันแก้วคุณธนวัฒน์ยาวิชัยคุณธนกฤษคำพิชัยคุณจรูนสิงห์แก้วเชิญพ่อกำนันบุญทรัพย์ปัญญาได้ประเคนขันศีลที่ท่านพระครูสุเมธธรรมเสวี
เชิญคุณสุจิตราชัยเสนได้จุดเทียนส่องธรรมวันนี้เจ้าภาพถวายกันเทศอนุโมทนากับร้านจุ้ยจอมทองยางยนต์สาขาจอมทองและสาขาดอยหล่อขออนุโมทนาบุญเชิญคุณนงเยาวเขียวอ่อนได้รับของที่ระลึกจากท่านพระครูสุเมธธรรมเสวีขอเจริญพรคุณนงเยาวเขียวอ่อนเดี๋ยวรอสักกรรมบันทึกภาพเจรูนตัวขอเจริญพรพ่อกำนันบุญทรัพย์ปัญญาขอเจริญพรเมื่อรับของที่ระลึกเป็นภาพถ่ายพระเดชพระคุณหลวงปู่พระพรหมมงคลหลวงปู่ทองสิริมังคโลเอาไว้ไปกราบไหว้บูชาเป็นสังฆานุสติเมื่อรับภาพถ่ายเรียบร้อยแล้วก็ขอเจริญพรไปนั่งที่รับรองเดิมเตรียมตัวที่จะได้ไหว้พระสมทานศีลเชิญทุกท่านตั้งอกตั้งใจไหว้พระสมทานศีลพร้อมกันณบัดนี้ครับสถาหาวุคุณพนมมือกังกู้คนนะครับเด้อพนมมือกังกู้คนเมื่อพนมมือแล้วก็ขอเรียนเชิญนึกกราบหนึ่งกราบสองกราบสามอิมินาสกาเลนะพุทธังอภิปูชยามะอิมินาสกาเลนะธัมมังอภิปูชยามะอิมินาสกาเลนะสังฆังอภิปูชยามะอะระหังสัมมาสัมพุทโธภะคะวาพุทธังภะคะวันตังอภิวาเทมิสวังคาโตภะคะวะตาธัมโมธัมมังนามัสสามิสุปฏิปันโนภะคะวะโตสาวกสังโฆสังฆังนะมามิเอาขึ้นกรรมฐาน5กุฏแทกเด้อพวกน้อยพวกนั้นถือขันตัวเด้อสาธุนามามิพุทธังกุณาสาการันตังนามามิธัมมังมุนีราชาเตสิกังนามามิสังฆังจาสาวกังนามามิกัมมาทานังนิปานามากุเตสากังอาจายโยโนพันเตอาจาคัมมายะถาปเรยะถามุราเหยะถาอากุพุทธาธัมมาสังฆากัมมาทานังกัมมาทานาตายากาจาลิยาสังฆาเตสุปัญจารตาเนสุอาติเตวะปัญจุอาวิวายาทิวาระโหวากายเยนาวาวาจายาวามานัสสาวาปัมมาตังวาอาการะวังวาอากาสิมหาติสวายาตาธัมมัง
มาเตสังโนพันเตพุทธาติราตานาปัญจกังอนุกัมปังอุปาตายะอาจายังอาจายาโตปาติการหาตุขามันตุสัพพังขามันตุโนสาธุมายังพันเตติสารเนนะสหปัญจศีรานิยจามะตุติยัมปิมายังพันเตติสารเนนะสหปัญจศีรานิจามะตาติยัมปิมายังพันเตติสารเนนะสหปัญจศีรานิยจามะนะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะนะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะนะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะนะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะนะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะนะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะพุทธังสรณังคัจฉามิพุทธังสรณังคัจฉามิธัมมังสรณังคัจฉามิธัมมังสรณังคัจฉามิสังฆังสรณังคัจฉามิสังฆังสรณังคัจฉามิตุติยัมปิพุทธังสรณังคัจฉามิตุติยัมปิพุทธังสรณังคัจฉามิตุติยัมปิธัมมังสรณังคัจฉามิตุติยัมปิธัมมังสรณังคัจฉามิตุติยัมปิสังฆังสรณังคัจฉามิตุติยัมปิสังฆังสรณังคัจฉามิตติยัมปิพุทธังสรณังคัจฉามิตติยัมปิพุทธังสรณังคัจฉามิตติยัมปิธัมมังสรณังคัจฉามิตติยัมปิธัมมังสรณังคัจฉามิตติยัมปิสังฆังสรณังคัจฉามิตติยัมปิสังฆังสรณังคัจฉามิติสรณะกามะนังนิติตาอามะพันเตปานาติปาตาเวรมณีสิกขาปตังสมาธิยามิปานาติปาตาเวรมณีสิกขาปตังสมาธิยามิอะตินนาตานาเวรมณีสิกขาปตังสมาธิยามิอะตินนาตานาเวรมณีสิกขาปตังสมาธิยามิกาเมสุมิจจาจาราเวรมณีสิกขาปตังสมาธิยามิกาเมสุมิจฉาจาราเวรมณีสิกขาปตังสมาธิยามิมุสาวาตาเวรมณีสิกขาปตังสมาธิยามิมุสาวาตาเวรมณีสิกขาปตังสมาธิยามิสุราเมรยมัชฌะปมาทฐานาเวรมณีสิกขาปตังสมาธิยามิสุราเมรยมัชฌะปมาทฐานาเวรมณีสิกขาปตังสมาธิยามิอิมานิปัญจสิกขาปตานิสีเลนะสุขติงยันติสีเลนะภคสัมปทาสีเลนะ นิพุติงยันติตัสมาสีลังวิโสตะเยสาธุสาธุสาธุพมมาจโรกาธิปติสาหัมปติกะอัญชลีอันทิวัลังอายาจทาสันติทาสตาปุรจกะจติกาเทเสตุธรรมังอนุกัมปิมังปัจฉัง
นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะนะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะนะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะทันโตเศโธมนุสเสสุติขอโอกาสกับครูบาอาจารย์ซึ่งเป็นพระปกตัตตาจารย์และท่านอาจารย์ครูบาอาจารย์ที่เป็นพระอาคันตุกะมาเยี่ยมมาเยือนป่าปริวาสวัดมณฑฤษีเจริญปอนคณะสัทธาญาติโยมทุกๆคนเอามือลงเนาะเข้ากรรมปีนี้แห่งวัน2-3 วันก็ออกกรรมครูบาอาจารย์มากันเป็นร้อยตนตั้งที่ห่างหายมาเมินเนาะหลายปีมาได้จัดกันหลายปีเกี่ยวกับสถานการณ์โรคระบาดก็ว่าปีนี้ประกาศว่าจะจัดกันเนอะครูบาอาจารย์ที่ติดตามข่าวว่าวัดวันฤาษีจัดก็มากันก็หลายร้อยตนนะม่วนบุญที่ครูบาอาจารย์เพิ่นมาถึงตีมาเป็นเนื้อนาบุญให้พวกเราทั้งหลายก็วันนี้มีโยมเจ๊ยาวพร้อมโดยโยมลูกหลานของเพิ่นเนาะเจ้าภาพหนึ่งกับโยมจรูนสิงแก้วพร้อมครอบครัวพวกเขาทั้งหลายทุกคนน่ะแค่ก้าวเข้ามาในวัดก็คือว่าเขาได้ร่วมบุญร่วมกุศลกันแล้วถ้าศรัทธาเต็มเปี่ยมมันมีใจที่จะทำมันถึงมีใจตลอดตามประวัติอย่างเล่าว่าอย่างพระนางมันดิกามเหสีของพระเจ้าประสิทธิโกศลตื่นมาเกิดก็จะตานจนพระเจ้าอยู่หัวว่าถ้าเป็นละโลกเลยนี่ไม่ถ้าสวรรค์ไม่ถ้าบอกมีกับมเหสีของเพิ่นไม่มีกับไผ่แจ้งมาตาแตงมาไว้นี่ตาไหนอย่างฮะเกิดหนากวัดกวาเกิดหาว่าจะกินจะตานอย่างใดใจพร้อมที่จะกินจะตานใจเกิดว่าจะทำบุญทำกุศลให้กับตัวเก่าอันนี้เล่าหน่อยเนาะเล่าปลายปีก่อนละโยมเจ๊ยาวนี่เปิ้นขายกาแฟอยู่ข้างวัดเนี่ยตั้งร้านกาแฟบอกพี่เลินว่าอย่าไปเยี่ยมเจ๊ยาวหน่อยนะเข้าไปเจ๊ยาววันนี้อย่ามากินกาแฟนะประกอบปลาไปพอต้นไม้มังคังมานะอวดต้นไม้มังคังอันนี้โอ้งามแต่ต้นไม้ราคาเป็น200,000ต้นไม้ต้นเดียวแปลงหวานเอาไปมากับแหวนหนังที่ร้านกาแฟมันอาจารย์ว่า100 วันปันวันบอกเข้ามาในร้านนี่นะอันบัดใจมากินกาแฟอย่างเดียวเนี่ยแล้วเกิดว่าโอ้คนที่เปิ้นเป็นเมเลี้ยงคนที่เปิ้นที่มากล้าขายมันต้องมีเหตุมันต้องให้ทุกเจ้าได้บอกเนาะถ้าอุตตามพระเจ้าบ้านเปิ้นออกปากอีกก็เดียวแล้วเนาะจะเลี้ยงลงทานนะข้าเจ้าจะหอม500 ชามแต่บัดได้ไปเนอะจะฝากคนอื่นไปบางปีศรัทธาเปิ้นนอนวัดนอนวาเอาน้ำหวานน้ำเย็นเนี่ยมาเลี้ยงคนเฒ่าคนแก่เปิ้นมาฟังธรรมตอนบ่ายถึงปีมาทำบุญทุกปีเลยบะขาดนี่มนต์ครูบาอาจารย์ตู้หลวงบ้านใกล้เรือนเคียงบัดใต้บ้านเดือ9 ตนเจริญพุทธมนต์ก็ยังที่ครูบาอาจารย์ทางใต้เปิ้นบอกว่าทานนะบารมีจะทำให้รวยอันนี้ยืมกรรมเปิ้นมานะยืมกับไปแจ้ว่าตัวเก่าว่าเนาะเป็นภาษากลางเวลาคนที่เปิ้นไปโคศกไปจะว่างานบุญลูกนิมิตกะตัดลูกนิมิตอย่างวันเนี้ยงานปิดทองงานใหญ่ๆโตๆของวัดโคศกไปว่าหรอกคนทานที่ไม่ให้ทานเพราะกลัวจนสำหรับบัณฑิตชนทั้งหลายเพราะกลัวจนนะถึงให้ทานคนที่มันมีศรัทธาเสียได้ทรัพย์สินสมบัติเฮาต้องใจหันใจนี่เพราะบ่เชื่อในบุญในกุศลว่ามือตาและอย่ามั่งมีสีสุข
นึกว่ามันจะเสี่ยงไปแต่สำหรับบัณฑิตชนทั้งหลายผู้ฮู้ทั้งหลายเพิ่นเข้าใจเรื่องกินเรื่องทานขอยืมกรรมท่านอาจารย์พระครูกัลยาณปราโมทย์มาหน่อยว่าท่านเคยได้ฟังครูบาเจ้าอินวัดฟ้าหลางว่ายิ่งทำยิ่งได้ยิ่งให้ยิ่งรวยเป็นว่าเขาทำการทำงานกันยิ่งทำก็ยิ่งได้ยิ่งฮือก็ยิ่งรวยเจ๊เจ้าพ่อมลูกหลานเพิ่นทำมาก้าขายฮิมาก้าขึ้นเพราะอย่างเพราะมีตานะบารมีเป็นบุญคุ้มครองรักษาคืออันใดก็ได้อันนั้นแล้ววกมหาโยมจรูนนี่อีกแต่ก่อนหนุ่มๆเนี่ยสติปัญญาก็เป็นเลิศมันขยันขันแข็งทำมาหากินก็มองอันนั้นลำไยก็ออกพ่องบ่ออกพ่องแต่บอมาทำบุญนะมีสังฆะครูบาอาจารย์เป็นร้อยตนเป็นเนื้อนาบุญเวลาลำไยปีไหนจะถูกเนี่ยธรรมชาติมันหู้มันมาออกหน่วยขึ้นมานะมันจะถูกเพราะปีไหนแปลงน้ำออกหน่วยขึ้นมามั่งมี40 ปีนึงผมได้นักหนาประมาณนะมาเล่าตู้เจ้าฟังถ้ามันไม่ใช่บุญนะมีเป็นอย่างนี้เนาะได้กูปีที่มันแปลงเกษตรกรเนี่ยมันต้องอาศัยดินฟ้าอากาศต้องอาศัยวิชาการเรื่องดินเรื่องน้ำเรื่องปุ๋ยสัพพะไม่อยากถูกจะแปลงมันไม่ใช่บังคับได้เนาะมันเรื่องของปกก้ามันเชี่ยวชาญชำนาญเรื่องปลูกเรื่องฝังแต่พอมากล้ามาขายอย่างเดียวนะเนาะของอย่างของเกษตรกรโดนกดราคามันของทุกที่ของอยู่ในเวียงในห้างมันได้ต่อราคาอย่างจิกกดเป็นอันปูดอันแปลงแม้แต่ภัตตาหารเหมือนกันถวายครูบาอาจารย์ปีนี้โอ้แม่บ้านว่าแค่10,000-20,000นี่มันบอกพอบางวัน35,000 กายภัตตาหารอย่างเดียวนะยังมันนับอย่างอื่นนี่ครับถ้าอยู่ด้วยกันเป็นร้อยโอ้อย่างอื่นมากมายค่าใช้จ่ายหันนี่เลี้ยงคนถึงบ้านถึงนี่มาจมให้ฟังเองเนาะเรื่องตู้หลวงพนะที่จริงเพื่อจะบอกกันนะแต่ว่ามาเล่าฟังว่าโอ้ของมาเดียวอย่ามาแปลงแต่แปลงว่าค่าภัตตาหารถวายครูบาอาจารย์แต่เขาเต็มใจนะมีเท่าใดเต็มใจที่ทำบุญทำกุศลนะพวกเราทั้งหลายนะอันนี้มาเก้าว่าเจ้าภาพวันเนี้ยยกตัวอย่างเพิ่นว่าที่เพิ่นได้ตานกันเป็นหมื่นหลายหมื่นเหตุเพราะเพิ่นทำมากล้าขึ้นเพราะอย่างต้องเชื่อในบุญกุศลวัตตานะบารมีของพุทธองค์ที่ได้ตรัสไว้จะปกป้องคุ้มครองรักษาให้มากล้าขึ้นคิดปรารถนาได้สำเร็จทุกเมื่อบางคนว่าเขาขยันให้ยังเขามั่นให้ยังมันต้องรวยกับมันต้องให้มากล้าขึ้นเนี่ยคนถึงบ้านถึงเมืองที่เขามั่นเขาขยันก็รวยกันถึงบ้านถึงเมืองกันเนาะแต่พอเขาบ่เชื่อบุญบางทีเขาบ่เชื่อว่าบุญเป็นพลังที่เขาบอกโหบาหันคนโบราณว่าเฮงมันดีกว่าเก่งหรอกเฮงคืออย่างมันได้โอกาสมันเป็นห้อมโจโลหลงเรื่องที่หิหาสมบัติทรัพย์สินสมบัติจะได้มาอย่างไรคนอื่นพอมันมืดทึกมันพอมาออกแต่คนที่มีโอกาสนั่นคืออย่างคือบุญนั่นแหละพอมันหลงเรื่องจะหิมาก้าขายอย่างใดมันสติปัญญาก็เกิดขึ้นมาทำอย่างใดทรัพย์สินสมบัติไหลมาเทมาเพราะบุญกุศลเป็นสิ่งที่เกื้อหนุนแต่บางทีกิเลสในใจเขามันไม่ยอมนะความเสียดายพ่องความโลภพ่องหรือหน้าที่ที่เขาต้องไปใจความจำเป็นที่ต้องในใจในครอบครัวต้องลู่กินลู่ตาลมันนะมีพุทธภาษิตรับรองไว้หล่นที่อู้ไว้เบื้องต้นนะเกียว่าทันโตเศโธมนุษย์เสสุพุทธองค์ยกย่องไว้ว่าเป็นผู้เลิศที่สุดในโลกเนี่ยเพราะพุทธองค์บัดได้ยกย่องเจ้าฟ้ามหากษัตริย์ในสมัยพุทธกาลเป็นเจ้าเมืองเป็นว่าพญาเจ้าเมืองบัดได้ยกย่องเศรษฐีข้าบดีบัดได้ยกย่องตัวเจ้าตัวนั่นตัวนี้นะพระองค์ว่ารวมไปเลยว่า
ในหมู่มนุษย์ทั้งหลายนะมนุษย์เสสุในมันในหมู่มนุษย์ทั้งหลายคนที่ฝึกตัวเก่านะเป็นผู้ที่เลิศในโลกเอานังสำรวจตัวเก่าว่าเขาเป็นคนขี้จี้ครับเป็นคนใจแคบกันเขาลองฝึกตัวเก่าว่าสิ่งที่ตรงข้ามกับความขี้โลภขี้อำความขี้จี้ตนีที่เหนียวคนใจดำเนี่ยเนาะอันอย่างก่อยโคตรเขาองค์ตัวเก่าเขาลองฝึกตานะบารมีที่พระองค์ได้ตรัสไว้ตานะบารมีมันเหมือนแสงสว่างหรอกจะส่องเข้าไปในจิตในใจจะกำจัดมัจฉริยะความตนีทีเหนียวความหันแก่ตัวใจมืดใจดำอย่างมันละลายหายไปเองเหมือนแสงสว่างกำจัดความมืดใจก็จะมีแต่ความจุ่มความเย็นมีเมตตากรุณาใจผ่องใสโดยอำนาจตานะบารมีพวกเขาทั้งหลายที่มาในที่เนี้ยมันก็เขาฝึกตัวเก่าเรื่องตาลยิ่งขึ้นไปอีกคนไหนเป็นคนขี้โคตรขี้เกียจอันอย่างก็จะมิ่งอย่าประตกว่าเสียงหันก็จะมิ่งได้ยินก็จะมิ่งบอกพอใจนึงหน้าแดงวืดๆขึ้นมาฝึกเอาฝึกเป็นคนใจกว้างฝึกเป็นคนที่แผ่เมตตาอินโดมันเนาะฝึกเป็นคนใจดีซูซี่ทำไปอันน่ะโมเมทำไปว่าไปอันนั้นมันใจแต่มันอึดๆก็จ้างมันเนี่ยมันอยู่ที่ฝึกไปหรอผู้เดชเจ้ายกย่องคนที่ฝึกนะบัจเจยกย่องตนละหันตานะปนปนไปแล้วนั่นมันบอกว่ากันนะตนที่เพิ่นเป็นพระอริยเจ้าทั้งหลายนะเพิ่นเกิดจากอย่างตะกอนเพิ่นก็เป็นปุถุชนอย่างเฮาเนี่ยแม้แต่ผู้เดชเจ้าเพิ่นอยู่ในห้วในวังเป็นลูกพญาเจ้าเมืองเพิ่นเป็นอย่างเฮาเนี่ยเป็นปุถุชนอย่างเฮาแต่เหตุใดเพิ่นได้เป็นตนละหันตาก็เพราะเพิ่นฝึกตัวเก่าขึ้นไปเฮาถึงกับขั้นขนาดนั้นเนี่ยเนาะแต่ถ้าเขายังปล่อยจิตปล่อยใจอย่าง 2565 จะผ่านไปแล้วนั้นมันก็รับตาปีนแกนตาเข้าไปทางในแล้วตัวเก่า 2565 ผ่านนึงปีนึงเนี่ยเขาได้ฝึกอย่างเขาว่าตัวเก่าตาลเขาได้ทำแล้วกันไหว้พระสวดมนต์รักษาศีลคือเข้าวัดเข้าวาเขาหรือเขาอยากกะก้มหน้าก้มตาเลี้ยงครอบเลี้ยงครัวปกวอมอยู่กับการทำงานวันค่ำหาบุญหากุศลไว้กับตัวเก่าพังก่อนแต่ถ้าเรามีบุญกุศลคุ้มครองได้นึกไปตั้งหลังมันอันนั้นก็ได้แปลงอันนั้นก็ได้ทำอันนั้นก็ได้สร้างนึกอันนั้นกับปะอย่าประโตประเสียงมันจะม่วนใจขนาดไหนโอ้สุดปีมานี้ถ้าเขาไหวตัวเก่าได้เขาไหวแล้วนะอย่างนั้นมันเขาลบตัวเก่าอะว่าเขาผ่านมาได้อย่างไรอุปสรรคขนาดนั้นโอ้บุญรักษาไปแต่เขาทำบุญอย่างนั้นมาโน่กึดอันใดกับปะอย่าประตกประเสียงถ้าเขามาได้ทำบุญบารมีไว้กับตนกับตัวมาได้ฝึกตัวเก่าอย่างพระองค์ว่าทันโตเศรษโถมนุษย์เสสุเนี่ยแม่ตัวเก่าก็อยากไหวตัวเก่าบ่ลงเนาะสถานเนาะเขาอย่างมาหน้ารังเกียจเดียดฉันแต่ว่าใจมืดใจดำแต่ว่านอนหรือกินแหนงกินแหนงแล้วโอ้เขาทำไปได้อย่างไรกินแหนงเนี่ยมันกินเต้าตายนะบาเสียงมันว่ากินแหนงใจนะเขาทำไปได้อย่างไรเขาทำไปได้อย่างไรกึดหอดไปหลังเขาบันได้จะทำน้อเนี่ยมันเกิดอย่างนั้นกินแหนงใจกินแหนงตัวใจนั่งกินบาเสียงเต้าตายลงกินอย่างอื่นยังกินเสียงกินที่บ่เคยได้ทำมาก่อนบางคนพ่อแม่เจ็บป่วยเนี่ยนอนติดเตียงสุมาเนอะได้7 ภาคีติพระเหี่ยวนั่นครูบาอาจารย์เพิ่นสอนมาว่าเหมือนก็ได้ซักผ้าติบพ่อแม่เพิ่นเขาได้ซักผ้าติบอธิษฐานใจไปปิ่นนวลเพิ่นเล่าว่าเล่าในศาลาศรัทธาหลายคนเพิ่นนั่งกันนะว่าแม่เปงกังด่างกับลุงสุกอูดนี่มันขี้ใส่ผ้าใส่เสื้อวันดอกพอขี้เพิ่นได้ซักได้อย่างวันนั้นโดนหวยละแต่พอพ่อแม่พอขี้ใส่ขี้นักก็ได้หวยนักขี้น้อยก็ได้หวยน้อยพอพ่อแม่พอขี้ใส่พี่นนท์ว่าอีแม่ขี้ใส่สิ้นแหละเขาอย่าไปซัก
ว่าอย่างนั้นเลยว่าน่ะอุปถากพ่อแม่ใจบุญอย่างนั้นบุญก็เลยย้อนมาหาเปิ้นบ่ใจลูกฟุกบ่ใจลอยๆอย่างพวกเฮาทั้งหลายเนาะเฮาต้องสำรวจเอาเก่าว่าเฮาบ่ได้ฝึกหยังมาพ้องบ่ได้ฝึกกินฝึกตานมาก็จะใจกันสมบัติกับทั้งโลกเอามันนึกว่าเป็นบุญเป็นกุศลโดยเฉพาะอย่างวัดม่อนฤาษีเนี่ยครูบาอาจารย์เป็นอาคันตุกะมาอาคันตุกะคือผู้จรมาประพฤติปฏิบัติเขาบ่มีฮักมีจังหรอกเพราะครูบาอาจารย์เป็นภัยก็บ่ฮู้เฮาบ่ใช่ฮู้จักฮักก็บ่ใจจังก็บ่ใจเปิ้นเป็นภัยบ่ฮู้แต่เปิ้นมาประพฤติปฏิบัติธรรมเปิ้นเป็นลูกศิษย์ของพุทธเจ้า1เรื่องฮักเรื่องห้ามเปิ้นก็ไม่นะเอาเป็นหน้าที่พุทธศาสนิกชนได้มากินมาตานได้มาอุปถากครูบาอาจารย์อานิสงส์มันจะแหงไม่ใช่ว่าเองนะพระองค์เรียกว่าอาคันตุกาทานอานิสงส์แหงเพราะมันมีความลำเอียงอยู่ในนั่นถ้าทุเจ้าสมมุติว่าอย่างบ้านใต้บ้านเหนือเขาชอบตนนั่นเขาจังตนนี้มันจะมีความลำเอียงฮักจังใจกำลังใจไม่ลดลงไปบุญก็จะลดลงไปแต่หาเนื้อนาบุญอย่างเขานึกว่าเป็นครูบาอาจารย์นึกว่าเป็นลูกศิษย์ของพระพุทธเจ้าเขาได้มากินกระตามครับความฮักจังมันมีแต่ความเป็นกลางมันเป็นแต่ใจบริสุทธิ์มันมีแต่ตานะบารมีล้วนๆอานิสงส์มันแหงกึดได้ยศก็ได้ยศกึดได้ลาภก็ได้ลาภนึกถึงความสุขก็มีความสุขบางคนมันเสาะหาความสุขบอกปะมันมอกเข็มจินี่ก็มันอย่างมาปะเดบะดังค้อนอย่างเขาแต่ว่าเหมือนต่อฟังโยนนั้นก็ผมมันก็ตุกมันก็ตุกปะเดบะดังมาเสาะหาความสุขมอกปล่อยก้อยยังมีนะมันอย่ามาค้อนเขาอย่าคนเดียวแต่ว่านอนอันน่ะแต่บางคนเป็นว่าบุญมันจัดสรรเสาะหาความตุกมันปะเนาะตุกมันอยู่ที่ไหนเนี่ยมันอย่ามาจุ่มอกจุ่มใจนึกมันมีแต่ม่วนบุญม่วนกุศลความอิ่มใจความสุขใจความปิติใจรอเลี้ยงใจทุกวันพอโลกนี้เป็นสีชมพูพอโลกนี้มันม่วนมันงันเสาะหาตุกปะคนบุญมันเป็นอันนั้นพอเราทั้งหลายวันนี้มันก็เอามาฝึกตัวเก่านะฝึกกินฝึกตานฝึกคัดเกลาจิตใจให้ผ่องใสฝึกสร้างบุญฟ้าสร้างบารมีให้กับตัวเก่าเขาทำเหตุอย่างนี้แล้วผลมันอย่าไปไหนเขาทำเหตุอย่างดีแล้วปลูกอย่างใดก็ได้อย่างอันทำกรรมอันดีทำบุญกุศลอันดีความดีนี่ย้อนนะเขาเท่าทวีคูณมันนะหลายโต๊ะหลายจั่นวันนี้ก็ขออนุโมทนาบุญกับคณะศรัทธาทั้งหลายที่ได้มาฝึกจิตฝึกใจเหมือนกับพุทธภาษิตที่พระองค์ได้ตรัสไว้ว่าทันโตเศรษฐมนุษย์เสสุบุคคลที่ฝึกตัวเก่าเป็นผลที่เยี่ยมยอดที่สุดเขามาฝึกกินฝึกตานฝึกสร้างบารมีให้กับตัวเก่าสั่งสมบุญบารมีไว้เป็นที่เพิ่งเป็นที่ระลึกเป็นที่จุ่มใจหาความสุขกายสุขใจให้กับตัวเก่าขออนุโมทนาบุญกับเจ้าเยาวพร้อมลูกหลานโยมจรูนสิงแก้วพร้อมครอบครัวได้มาเป็นเจ้าภาพพระทหารเก้าวันนี้พร้อมกับคณะศรัทธาทั้งหลายทุกคนสัพพพุทธานุภาเวนะโดยอนุภาพของพระพุทธเจ้าสัพพธรรมานุภาเวนะโดยอนุภาพของพระธรรมเจ้าสัพพสังฆานุภาเวนะโดยอนุภาพของพระสงฆ์เจ้าสัทธาโสถีพระวันตุเตก็ขอความสุขสวัสดีทั้งหลายจงมีแก่คณะศรัทธาทั้งหลายทุกคนเถิดสาธุสาธุสาธุที่มนต์หลวงพี่หลวงพ่อหันหน้ามาทางซ้ายมือนะศรัทธาหันหน้าไปทางขวามือเนอะจำภาพนี่ไว้นะศรัทธาเนาะเวลาเฮาไหว้พระมาเจ้ามาแรงขอเอาภาพอย่างเงี้ยกันเดียวได้ยินเสียงปอนครูบาอาจารย์ได้ยินเสียงสาธุขอให้เสียงอย่างเนี้ยเป็นมังคละกับตนตัวเฮาเป็นมังคละกับบ้านกับจองกับร้านค้าของเฮามีแต่ความมั่งมีสีสุขเจริญรุ่งเรืองขึ้นไปติ๊กๆสังฆบูชามหาโพคาวะโหเฮาได้ปูชาพระสงฆ์องค์ข้าเจ้าอย่างเนี้ย
ได้อุปถากอุปถัมภ์ได้มาถวายภัตตาหารเขาเชื่อในบุญในสถานะว่าบุญตึงมาหายบุญที่จะเปียกมาหาเขาหลายเต้าทับพันทวีครูบาอาจารย์เพิ่นสอนมาอย่างนั้นได้คือพออาจารย์ได้กล่าวนำกลิ่นนำตาลพวกเขาทั้งหลายพอภาพนี้ไว้เนอสถานเนอสังขานุสติอย่างเนี้ยนำโภคทรัพย์มาให้ต่อไปได้โอกาสยงข้าพเจ้านะครับเด้อป้อนน้อยป้อนนานผู้อาจารย์และผู้รู้นักปราชญ์ถือข้าวบัตรข้าพเจ้าขันโตกตัวเองยังใส่หมูใส่เก้านะครับเด้อสาธุอิมังโอตานาปินดาตานังติลาตานานังสักกาจังเตมาปูเจมาตุติยัมปิโอตานาปินดาตานังติลาตานานังสักกาจังเตมาปูเจมาตาติยัมปิอิมังโอตานาปินดาติลาตานานังสักกาจังเตมาปูเจมาทิคารตังอาทายาหิตายาสุขายายาวะนิพพานะวะตันตุโนอัสถาเฮาเต็มตัวโยงเข้าบาทนะครับเด้อเอากระติกเข้าแอบเข้าจตุปัจจัยยึงขึ้นใส่หัวใส่ก้าวกังกู้คนนะครับเด้อสาธุโอกาสาโอตานาปินดีปาตังตานังนิพพานาปัจจัยโยหนตุโนนิจังโอตานาปินดีตานังนิพพานาปัจจัยโยหนตุโนนิจังโอตานาปินดีปาตังตานังนิพพานาปัจจัยโยหนตุโนนิจังอาสถามุเฮาทั้งหลายต่อไปนี้จะได้กล่าวกรรมถวายภัตตาหารถวายพระปริวัติกรรมหมู่ใหญ่ของสถามุเฮาทั้งหลายตั้งนะโมพร้อมกัน3จบนะครับนะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะนะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะนะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาอิมานิมะยังพันเตภัตตานิสัปาริวารานิภิกขุสังฆัสสะโอโนชยามะสาธุโนพันเตภิกขุสังโฆอิมานิภัตตานิสัปาริวารานิปฏิคันหาตุอัมหากังทีฆลตังหิตายะสุขายะข้าเดพระภิกษุสงฆ์ผู้เจริญข้าพระเจ้าทั้งหลายขอน้อมถวายภัตตาหารพร้อมทั้งของอันเป็นบริวารตานตั้งหลายเหล่านี้แด่พระภิกษุสงฆ์ขอพระภิกษุสงฆ์จงรับภัตตาหารพร้อมทั้งของอันเป็นบริวารตานตั้งหลายเหล่านี้ของข้าพระเจ้าทั้งหลายเพื่อประโยชน์และความสุขความเจริญแก่ข้าพเจ้าทั้งหลายแก่ญาติทั้งหลายแก่ปิยชนทั้งหลายมีบิดามารดาเป็นต้น
ตลอดกาลนานเธอนะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะนะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะนะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะยะเขปันเตสังโฆทานโตขอพระสงฆ์ทั้งปวงจงฟังคำข้าพเจ้าบัดนี้เจ้าภาพคุณนะองค์นนยาวเขียวอ่อนโกดังลำไยอัมพันธ์โรงแรมเดอะเอิงนายจรูนยุพินสิงแก้วนางวาสนาบุญธรรมช่วยนายอำเภอดอยหลอและว่าที่ร้อยตรีสุรพงษ์เทพกาบวังนายกองค์การบริหารส่วนตำบลดอยหลอและคณะสภาที่ม่อนฤาษีนี้ได้น้อมนำมาซึ่งภัตตาหารมาถวายเป็นสังฆทานแก่พระภิกษุสงฆ์เพื่อจะได้อุทิศกรุณาผลไปให้แก่ญาติทั้งหลายผู้วายชนไปแล้วมีบิดามารดาเป็นต้นและญาติทั้งหลายที่ไม่ได้เอ่ยนามมาก็ดีขอจงได้มารับมาอนุโมทนากุศลผลทานที่บรรดาเจ้าภาพลูกหลานและญาติมิตรได้ทำบุญอุทิศไปให้เมื่อได้รับอนุโมทนาแล้วหากยังตกทุกข์อยู่ขอให้พ้นไปจากทุกข์เมื่อได้รับความสุขแล้วขอให้ได้รับความสุขยิ่งขึ้นไปอันว่าสังฆทานนี้มีอานิสงส์อันยิ่งใหญ่สมเด็จพระพุทธองค์ไม่ได้จำเพาะจะทรงว่าเป็นของภิกษุรูปหนึ่งรูปใดก็หาไม่ได้มีพระบรมพุทธานุญาตตรัสให้แบ่งกันฉันตามบรรดาที่มาถึงฉันนั้นบัดนี้ข้าพเจ้าจะขอสมมติตนเป็นผู้แจกของสงฆ์พระสงฆ์ทั้งปวงจะเห็นสมควรหรือไม่เห็นสมควรหากเห็นว่าเป็นการไม่สมควรขอตรงทักท้วงขึ้นในท่ามกลางระหว่างสงฆ์อย่าได้เกรงใจถ้าเห็นว่าเป็นการสมควรไซขอจงเป็นผู้ที่นิ่งอยู่บัดนี้พระสงฆ์ทั้งปวงนิ่งอยู่ข้าพเจ้าจะรู้ได้ว่าเป็นการสมควรแล้วจะได้ทำการแจกของสงฆ์ต่อไปณการบัดนี้อายังปัทมภาโคมหาเถรสภาปุณาเตส่วนที่หนึ่งย่อมถึงแก่พระมหาเถระผู้ใหญ่ผู้เป็นปกตาจารย์อาวเสสาปาคาอมากังปาปุนันเตอาวเสสาปาคาวเสสานังปีกูนังอุปาสกะอุปาสิกานังพระหัตถนังยถาสุขังปาริปุญจันโตส่วนที่เหลือจากพระมหาเถระผู้ใหญ่ที่เป็นปกตาจารย์ย่อมถึงแก่พระปกตาจารย์ทั้งหลายส่วนที่เหลือจากพระปกตาจารย์ย่อมถึงแก่พระมานัตตะส่วนที่เหลือจากพระมานัตตะย่อมถึงแก่อุบาสกอุบาสิกาและคฤหัสถ์ญาติโยมด้วยกันทุกท่านทุกคนเถิดสาธุต่อไปครับปอนเนอร์ศรัทธาฟังเสียงครูบาอาจารย์เสียงสดๆก่อนที่ฮับปอนนี้อู้เรื่องส่งแนมหน่อยเนาะพอดีตังวัดจัดปฏิบัติธรรมของงบไปตังท่านอบต.เพิ่นอบต.เพิ่นว่ามันมาอยู่ในหลักในเกณฑ์ว่าของงบส่วนที่มาปฏิบัติธรรมนี่เพิ่นบอกฮื้อนะก็เลยถามอันสอบต.เพนบอกว่าเฮาอย่างใดเฮาของงบหลวงมาจ่วยของเราตัวถ้าจัดส่งน้ำนี่จะได้ก็จัดส่งน้ำก็ได้นะก็เกี่ยมให้คณะศรัทธาครูบาอาจารย์ได้ส่งน้ำพระบทพระบาทพระธาตุเจดีย์อันเป็นภาพสัญลักษณ์ของพุทธเจ้าอันใดก็ได้พระพุทธรูปปางต่างๆนะเอาส่งน้ำเขาเจตนาเขาส่งน้ำพระพุทธพระธรรมพระสงฆ์ส่งน้ำอย่างนี้ขมัทเมพันเตได้ขอขมาลาโทษได้หมดมันมาส่งน้ำอย่างนี้ก็ถูกต้องตามหลักตามเกณฑ์ตั้งหลวงเปิ้นท่านนายกก็อนุมัติก็อนุโมทนากับท่านนายกอนุโมทนามาร่วมกิจกรรมครั้งนี้พวกเขาทั้งหลายนะตั้งเจตนาอย่างส่งน้ำเนี่ยว่าเขาได้ส่งน้ำกับพระบทพระบาทพระธาตุเจดีย์พระพุทธรูปต่างๆอันนี้ส่งอย่างเดียวกันหมดเป็นภาพสัญลักษณ์ของกุลแก้ว3ประการน้ำขมินสมปล่อยลังหยาดลงไปความจุ่มความเย็นอย่าพลิกหาพวกเขาทั้งหลายขออนุโมทนาบุญกับท่านนายกเนอะก่อนจะได้รับปอนนี้ก็ขอเจริญพรเชิญท่านผู้บริหารองค์การบริหารส่วนตำบลดอยหล่อมีว่าที่ร้อยตรีสุรพงษ์กับวังได้มอบ
ปัจจัยสนับสนุนงานปริวัติกรรมก็งานส่งน้ำพระธาตุของวัดม่อนฤาษีต่อไปนี้ก็จะถือเอาทุกวันที่19 ธันวาคมหลังจากที่ญาติโยมได้ฮับปอนไปแล้วก็ใส่บาตรเรียบร้อยก็มาส่งน้ำพระธาตุทางคณะกรรมการพ่อหลวงบ้านเปิ้นได้จัดเตรียมไว้ให้เรียบร้อยแล้วก็นำขมิ้นสมปล่อยก็อยู่ที่เต็นท์ทำบุญตามกุศลเจตนาเชิญทุกท่านตั้งอกตั้งใจรับพรจากพระสงฆ์หมู่ใหญ่นิมนต์ครับศรัทธาทั้งหลายหยาดน้ำตั้งดิ่งใจลงไปในเนื้อภาพพระสงฆ์เสียงพระสงฆ์ขอนิมนต์ครูบาอาจารย์ทุกรูปเสียงสดๆนะครับเสียงกระหึ่มเพราะวันนี้ผู้บริหารของอำเภอของตำบลผู้หลักผู้ใหญ่มากันพร้อมหน้าพร้อมตากันพร้อมคณะศรัทธาญาติโยมเจ้าภาพทุกๆคนเนอครับปอนจากครูบาอาจารย์ยะถาวริวหาปุราปริปุเรนติสาคารังเอวะเมวะอิโตทินังเปตานังอุปกปติอิจิตังปฏิตังตุมหังกิปะเมวะสมิจจตุสเพปุเรนตุสังกปะจันโทปนรโสยถามณิโชติรโสยถาเปวันจันโตสัมปโรโคเปวัตนาเสเลสนิจจังวนมาวัฏทันติอายุวันโนสุขังภะลังอายุโทปัลลโทสุขัสสะทาตาเมธาเวพลังวันนังสุขันจะปฏิภาโทปปัจจติติอายุวัตตะโกธนวัตตะโกวันนวัตตะโกสุขวัตตะโกเวราโสกาสัตตุจุปัตถวาใจเสติทานังลาพังโสธีจะโบกังโอติใจยสวาสตวัตสาจะอายุตุเตปวตุสัพปมังกลังโสธีปวันตุเตปวตุสัพสัทธาโสธีปวันตุเตปวตุสัพปมังศรัทธาเอามือวางบนตักเนอะมือขวาทับมือซ้ายพอพระสงฆ์ทั้งหลายเหลืองหะเหลืองห้ามอยู่ในป่าปริวาสปืนก็ไม่
สีเขียวใบไม้ตัดกับสีเหลืองครูบาอาจารย์คนโบราณทางภาษาทางใต้ว่าเกาะชายผ้าเหลืองเอานึกภาพสีผ้าเหลืองครูบาอาจารย์เหลืองฮะเหลืองห้ามมาเป็นอนุสติสตินี่แปลว่าระลึกรู้อนุนี่แปลว่าต่อกันระลึกต่อแบบภาพผ้าเหลืองอย่างนี้เสียงครูบาอาจารย์ที่เพิ่งปอนตะกี้นึกภาพอย่างนี้เวลาเขาไหว้พระมาเจ้าแมลงเป็นอาตีตาลมนึกถึงอย่างเนี้ยเอาได้ยินเสียงปอนเอาหันภาพพระสงฆ์เหลืองฮะเหลืองห้ามแบบนี้เนี่ยเป็นว่าบุญกรรมบุญจูบุญรักษาบุญนำกรรมแต่งจานเขาได้มีความสุขกายสุขใจความทุกข์จะมาลายหายหมดโดยอำนาจกุลแก้วสามการโดยอำนาจกุลพระสงฆ์องค์ข้าเจ้าที่เขามันหวานลงในเนื้อนาบุญอันเลิศเช่นนี้ทรัพย์สินสมบัติที่หามาได้โดยยากทำมาค้าขายเกษตรกรก็บกดินเหือปิเหือปังเอาเหือเอาแหงเขาแหลกมาเอาสติปัญญาแหลกมาเป็นจัตุปัจจัยเงินทองมาเปลี่ยนเป็นบุญโดยมีเนื้อนาบุญรองรับเช่นนี้จำภาพจำเสียงอย่างนี้ไว้เป็นที่เปิ่งเป็นที่ระลึกเป็นที่อุ่นใจสมควรแก่เวลาต่อไปพออาจารย์ได้กล่าวนำหยาดน้ำหมายตาเนออิตังตานากัมมังนิปานาปัจจยโยโหนตุโนนิจังอิตังศีรากัมมังนาปัจจยโยโหนตุโนนิจังอิตังภาวนากัมมังนิปานาโหนตุโนนิจังยังกินเจโกสารังกาตาปังกัมมังสัพเพหิกาเตหิกาตังปุญญังโนอนุโมตันตุทนโตเยเตวาสามิงธาเนอาทิคาตาทิคายุกาสัตราหนตุสัพพสัตตานังสุขีอัตตานังหารันตุมาตาปิตาสุขีตาหนตุตุขาปามุญจันตุสัพเพยติกาสุขีตาหนตุจันตุสัพเพอายาติกาสุขิตาหนตุตุขาปามุญจันตุสัพเพปิสาสัพเพยาขาสัพเพหนตุตุขาปามุญจันตุสัพเพนาคาตาสุขิตาหนตุตุขาปามุญจันตุสัพเพเทวาสุขิตาหนตุปามุญจันตุสัพเพอาจาริยุปัชฌายยสุขิตาหนตุตุขาปามุญจันตุสัพพสัมปตินังมิชันตุโววันตามิพุทธังสัพพเมโตสังฆามาทะเมปันติวันตามิธัมมังเมโตสังฆามาทะเมพันติวันตามิสังฆังสัพพเมโตสังฆามาทะเมพันติวันตามิกุลูอุปัชฌาสัพพเมโตสังฆามาทะเมพันติวันตามิกัมมัฏฐานังสัพพเมโตสังฆามาทะเมพันติวันตามิอาลัมเมสีมายังสัพพเมโตสังฆามาทะเมพันติวันตามิจิติยังสัพพังสัพพทาเนสุปาติสาลีราธาตุมหาโพธิงพุทธรูปังสักการังสัทธานาคะโรเกเทวะโรเกพัมมะโรเกชุมพูเท
ริเปสาลีลาธาตุโยเกสาธาตุโยอาระหันตาธาตุโยเจติยังคันทากุติงจาตุราสิติสาเสธรรมะสัพเพสัมตาทาเจติยังอาหังวันตามิสัพปะโสอัสสทากุมหัวลงแล้วครับเด้อวันตาหน่วยเดียวกันนะครับวันตามิพันเตสาพังอาปาราทังคามาทามิพันเตมายังกาตังปุญญังสาอนุโมติตาพังสามินากาตังปุญญังไมหังตาตาพังสาธุอนุโมตามิอายุวันโนสุขังพลังบุญก้ามบุญจูบุญรักษากันเด้อก่อนที่จะกราบลาพระรัตนตรัยนั้นก็คือปุจจารย์ได้โอกาสนำพระมินส้มปล่อยเหี่ยก่อนเสร็จเรียบร้อยแล้วเราก็ลาพระรัตนตรัยแยกย้ายกันไปใส่บาตรแล้วก็ส่งน้ำพระธาตุขอเจริญพรปุจจารย์อัสสทางอายุที่เก่าก่อนนะครับเด้อยกโยสันนิสโนวรปุติโมเรมารังสัสเสนังสุขิตังวิจโยสัมโพธิคันชิงอนันตัญญโนโลกุตโมตังปนามามิพุทธังอาจาทิปาบุภาราจัตตนังอุทาสุกันโทตกะคัมพิโรตกะอุตกะทานังอัมเหหิกตังตัสมาตุมหิอนุโมตมนาสาธุโอกาสะขะเดองค์พระมหาจินนาถาเจ้าวันนี้ก็หากเป็นวันดีสรีอันวิเศษถึงกาลวันที่19 ธันวาคม 2565ก็มารอจุจอดถึงบัดนี้หมายมีสัมมณศรัทธาตั้งไปในและไปนอกไปในไม่มีหลวงพ่อท่านพระครูสุเมธธรรมเสวีก็เป็นกาวผมได้ศรัทธากุคนก็ได้สนงคงควายตกแต่งแปลงพร้อมน้อมนำมายังทุปะบุภาราชาดงดอกเข้าตอกดอกไม้ตั้งน้ำสุกันโทตากะนำขมิงสมปล่อยมาทัปนาตั้งไว้สองหน้าเพื่อว่าจักสารขอนิมนต์สารสลงองค์พระจินนาถาเจ้าในติคากาละวันนี้ยามนี้เตียงแต่นิลีสาธุโอกาสะมายังพันเตอิมินาทุปบุภาราจัตตนังมหาจินนาตายสักกะจังเตมาปุเจมาตุติยัมปิตติยัมปิปฏิการหาตุอัมหากังทีกาลตังอิทังโนทุปบุภาราจัตตนังสุกันโทตกะคัมพิโรตกะลัตตนังอุทกัตนังนิปานปัจจโยโหนตุโนนิจังเชิญโปรด1 2เชิญท่านนายกกับพ่อกำนันผู้ใหญ่บ้านศรัทธาเฮาไปส่งน้ำเหี่ยก่อนเนอะพระคุณเจ้ายังบ่ได้ปล่อยแถวไปเตื้อเดี๋ยวรอสักกรรมศรัทธาเฮาตั้งหลายไปส่งน้ำพระธาตุก่อนแล้วก็ทยอยไปตั้งแถวเดี๋ยวรอแหมสักกรรมครับขออนุญาตท่านอาจารย์นะครับชมรมกำนันผู้ใหญ่บ้านนะครับพ่อกำนันบุญทรัพย์ปัญญานะครับเชิญชมรมเฮาทุกคนนะครับมาอยู่ที่หน้าพระเจ้าองค์พระเจ้าทันใจนะครับเพื่อเฮาจะได้ถ่ายรูปนะครับเชิญชมรมเฮานะครับเชิญชมรมเฮามาที่หน้าพระเจ้าทันใจนะครับเพื่อจะต้องถ่ายรูปนะครับนิมนต์ตุลุงตั้งพุ่นเลยครับตอนนี้ญาติโยมก็คือเขาจะส่งน้ำก่อนส่งน้ำพระธาตุเจดีย์ก่อนเจริญพรชมรมกำนันผู้ใหญ่บ้านที่หน้า
พระเจ้าเลยด้วยพระเจ้าหลวงนี่นะตะกี้เราจะได้บันทึกภาพนะชมรมกำนันผู้ใหญ่บ้านตอนนี้แม่เขาไปส่งน้ำพระธาตุเจดีย์แล้วพร้อมกันนั้นเขาก็จะได้ไปยายแถวเนาะยายแถวเพื่อรอรับครูบาอาจารย์ได้รับบิณฑบาตกันต่อไปจนญาติโยมมีน้ำขมิ้นส้มปล่อยน้ำพุ้นตะกี้พี่หนานเพิ่นได้โยงน้ำขมิ้นส้มปล่อยเป็นที่เรียบร้อยเนาะโอกาสน้ำขมิ้นส้มปล่อยแต่ก็ไปรอกันอยู่ที่หน้าองค์พระธาตุเจ้าเจดีย์เพราะว่าปีนี้เป็นปีพิเศษ ที่เราจะได้ส่งน้ำพระธาตุเจดีย์จะมีกันทุกปีทุกวันที่19แต่ทุกวันที่19ของเดือนธันวาคมเนอะในงานปริวัติกรรมนี่แหละนะญาติโยมตอนนี้ก็ไปรอกันอยู่ที่หน้าพุ่นแล้วเนาะรอสักกรรมนี้ก็ตังท่านอาจารย์เชื้อท่านพระครูสังฆลักษณ์วีระฐานิสโรก็จะได้ปล่อยแถวรอสักกรรมเนาะไปทั้งพร้อมทั้งบุญก่อนขอบคุณนะวันนี้ท่านนายกว่าที่ร้อยตรีสุรพงศ์กาบวังนายกองค์การบริหารส่วนตำบลโดยหล่อเฮานั้นสนับสนุนงบประมาณมาจำนวนถึง30,000 บาทเด้อต้องขอบคุณมาณโอกาสที่นี้ตัวแล้วก็ยังจะมีศรัทธาเพิ่มเติมมานี่แถม2-3 ลายเด้อไปรวมกันเลยนะฮะโยมนะไปส่งน้ำพระธาตุเจดีย์แล้วก็ไปยายแถวกันรอรับใส่บาตรครูบาอาจารย์ก็ต่อไปถ้าทำบุญเรียบร้อยก็บอกโดยเนอะทองแม่ผินทะอินนึกก็ทองแม่ผินทะอินพร้อมด้วยบุตรจากอำเภอสันป่าตองโลกบุญมาตามไปหาเจ้ากรรมในเวรแต่จำนวน100 บาทเนอะอยู่ทางนี้ก็จะบาหัน เพราะว่าตั้งแต่ปีนี้เป็นต้นไปเป็นปีพิเศษโดยเริ่มต้นกันใหม่ก็จะมีงบประมาณสนับสนุนจากองค์การบริหารส่วนตำบลที่เพิ่นจะได้สนับสนุนงบประมาณมาทุกปีขอบคุณแม่หลวงเนอะ เดี๋ยวจดกันแม่หลวงเนาะจดก่อนเนี่ยมีลูกมาตังศรัทธาสาธุชนเฮาตังบ้านตังจองในขณะนี้ท่านอยู่ตังบ้านตังจองก็กำลังรับฟังการถ่ายทอดเสียงจากป่าปริวาสวัดม่อนฤาษีเนอะวันนี้ซึ่งก็เป็นแถมเจ้าหนึ่งในการทำบุญตักบาตรในช่วงนี้แล้วก็ศรัทธาที่อยู่ทางด้านนอกถ้าว่าไผที่ยังบ่มีเข้ากับปูจาได้เนอะตอนนี้ในเมตตาธรรมอาจารย์พระครูสุเมธธรรมสวีพระสงฆ์ทั้งนั้นพระกำลังเดินแล้วเดินรับเมตตาบิณฑบาตกับพี่กำลังศรัทธาทางหน้าทางในบาทแรกนั้นเป็นบาทปัจจัยบาทเงินบาททองในเมตตาธรรมอาจารย์พระครูสุเมธธรรมเสวีก็บาทแรกก็บาทปัจจัยเนอะบาทต้องเอาข้าวสารใส่ตัว บาทรองลงมาก็บาทข้าวสารต่อไปแต่พระหลวงวิชัยแม่หลวงบัวคำจอมใจตระกูลจากต้าล้อเนอะรวมตามบุญมาจำนวนแต่100 บาทขอบคุณพระหลวงวิชัยแล้วก็มีเพิ่มเติมนี่ก็มีนางจำเริญก็นะจอมล่าอุทิศบุญกุศลไปหานายทวินจอมล่าเจ้ากรรมในเวรจำนวนแต่200 บาทเด้อตะกี้ก็มีแม่หลวงบัวจันทร์เพิ่มบุญมาร่วมทำบุญแถมจำนวน100 บาทพร้อมด้วยครอบครัวเนอะอันนี้ก็เพิ่นเป็นแม่หลวงปุ่นต้าโจกเนาะต้าโจกตอนนี้ก็ศรัทธาญาติโยมเนอะตะกี้ก็ทางชมรมกำนันผู้ใหญ่บ้านพระหลวงอุทิศจาใจก็หลังจากที่ตักบาตรส่งน้ำพระธาตุกันเรียบร้อยเพิ่นก็จะขอเชิญชมรมกำนันผู้ใหญ่บ้านตำบลดอยหล่อร่วมกันส่งน้ำพระธาตุใส่บาตรเสร็จเรียบร้อยก็ร่วมกันรับประทานอาหารจะได้ถ่ายรูปที่หน้าพระเจ้าตันใจเนอะสถานเนอะหน้าพระเจ้าตันใจซึ่งวันนี้ก็มาครบเพราะว่าปอาวุโสปใหญ่ก็มานะ
ในนามตัวแทนของท่านนายอำเภอแล้วก็มีตังท่านกำนันภูนทรัพย์บุญทรัพย์ปัญญาแล้วก็ท่านนายกท่านรองนายกท่านปลัดอบตมากันหมดวันนี้นะสถานญาติโยมทั้งหลายมาเพื่อการทำบุญในวันนี้เป็นกรณีพิเศษที่ได้ร่วมกันทำบุญมากันตลอดจะได้แล้วก็ขอเชิญศรัทธาที่เพิ่นมาวันนี้ในวันพรุ่งนี้ก็ไปปักกันที่วัดเหล่ามนทาเนี่ยเพื่อจะเททองหล่อพระประธานในศาลาการในศาลาการประเรียนของวัดมนทาทิพย์ในวันพรุ่งนี้ตัวต่างพระหลวงอุทิศจาใจนะเพิ่นก็มาถึงวันพร้อมด้วยท่านผู้ช่วยแล้วก็ทางอบตก็ถึงบัลละบ่ทิ้งมากันถึงวันสนองงานครูบาอาจารย์เคียงบ่าเคียงไหลกับท่านพระครูสมเมธธรรมเสวีพระหลวงก็มากันถึงวันมาดแม้นว่าวันใดถ้าหากว่าขาดตกบกพร่องไปดูพระหลวงเพิ่นบอกว่าตะกี้นะถ้าหากว่าขาดตกบกพร่องอันใดพี่น้องศรัทธาต่างบ้านต่างจองมาได้ต้อนรับว่าได้กำเกียนเงียนพอหน้าก็ดีก็ต้องขออภัยดูเพราะว่าคนมานักมาหลายพี่หลายน้องนักนะเพิ่นมากันในวันนี้ก็ขอบอกเชิญชวนกันไปว่าวันที่22นั้นก็จะเป็นวันออกกรรมออกปริวัติกรรมนะก็แต้มหลายวันอยู่สำหรับการเข้ากรรมปริวัติกรรมในวันนี้ก็พี่น้องศรัทธาตอนนี้ทางโรงพยาบาลดอยหล่อวันนี้เพิ่นมาแต้มแล้วเด้อทางคุณหมอทางพยาบาลถ้าหากว่ากินข้าวน้ำข้าวงายแล้วก็ดีเนาะพี่น้องศรัทธาท่านใดหรือว่าท่านพระคุณเจ้าทางครูบาอาจารย์เขาก็ดีเนาะเจ็บหัวเจ็บไข้บ่สบายบ่ไข้สำราญนี่นะไปตรวจวัดเช็ควัดที่กองบรรเทาทุกข์ที่อันใดเนอะซึ่งวันนี้ก็เปิ้นได้มาตั้งกันถึงวันเนาะแล้วก็ศรัทธาที่จะเป็นเจ้าภาพก็ติดต่อที่พี่นานเหลิมเด้อเดี๋ยวกันเด้อพี่นานเหลิมก็โยงน้ำขมิ้นส้มปล่อยกันไป เป็นที่เรียบร้อยเสียงใสหน่อยพี่นานเหลิมนะถ้าหากว่าถึงวันนี่ถ้าหากว่าเว้นตานไปเสียงหายไปก่อนนักแก่ถึงวันนั่นก็เสียงดีมาถึงวันต้องขออนุโมทนาในสายบุญกุศลที่ศรัทธาญาติโยมตอนนี้หัวแถวยังมาเด้อทางแถวนี้กำลังอยู่ทางในป่าปริวาสอยู่ซึ่งก็ตั้งห่างแถวหัวแถวก็กำลังขยับขยื่นเคลื่อนมาก็มีของก้าของขายด้วยเนอะศรัทธาท่านผู้หนึ่งผู้ใดถ้าหากว่าจะปูจาใส่บาตรก็เจิญเนอะ มีหลายอันหลายอย่างที่เพิ่นจะปูจมปูจากันโดยเฉพาะก็วันนี้พี่น้องหลายบ้านหลายจองที่เพิ่นมากันก็มานักกันถึงวันถึงใกล้ถึงไกลถึงใกล้ถึงไกลเพราะว่าจะเป็นพี่น้องตังในหัวในเวียงถึงบ้านตังสายใต้ก็มากันถึงวันเนอะเพราะว่าจะเป็นพี่น้องตังพวงเปาก็มาเนอะตังจอมตองได้มาใส่บาตรกันถึงวันบางเตื้อบางทีก็มากันเป็นลำรถบางครั้งบางทีก็มากันเป็นครอบครัวที่มาซาเข้าจังหันตักบาตรกันในวันนี้เนาะตอนนี้รถพยาบาลก็จอดที่นี่เด้อ
อยทั้งหลังก็ดื่มได้ละจอดเป็นที่เรียบร้อยวันนี้ศรัทธาญาติโยมวันที่19วันพรุ่งนี้ก็เป็นวันที่20เดือนธันวานี้ก็บักกี่วันแล้วเนอะก็จะเสี่ยงไปก็จะสู่เดือนใหม่ปีใหม่แล้วก็งานส่งท้ายปีเก่านี่ก็มีนักมีหลายเนอะบอกว่าจะเป็นงานทำบุญสมโภชจะลองก็ดีมีปล่อยหลวงแล้วเนอะศรัทธาเนอะตั้งแต่นี้ไปงานปล่อยหลวงแต่ละวัดแต่ละวาก็จะมีมาเพราะว่าจะเป็นงานปล่อยหลวงอุโบสถก็ดีวิหารก็ดีหลายบ้านหลายจองหลายวัดหลายวาทีนี้ก็ศรัทธาญาติโยมสุขโขโหมะไปใจนะโยมเนอะสุขโขโหมะสุขโขโหมิที่ครูบาอาจารย์ได้ตักบาตรมาเดินบิณฑบาตในวันนี้พี่น้องศรัทธาที่บางคนบางท่านก็เอาข้าวสารมาโดยแต่ที่แน่นอนแล้วก็มาปูจาเอาที่นี่ดูได้มาปูจาที่นี่ก็งานบุญเข้ากรรมปริวาสนี่จะมีเมินเนอะศรัทธา10 วัน10 คืนนะแล้วก็มีพิธีขั้นตอนก่อนนักนะต้องสวดปริวาสสวดมานัสสวดอาภาณนี่นะมีพิธีขั้นตอนเรียกว่าสังฆกรรมเพื่อว่าครูบาอาจารย์จะได้มาจำละศีลให้บริสุทธิ์แล้วก็ต่างกับงานเข้ากรรมพัฒนาก็เข้ากรรมสุสานปาจากาเนี่ยงานลุกขมูลกรรมเข้ากรรมพัฒนาถ้าเข้ากรรมโสสานี่ก็ไปสร้างเมนกาพุทธนำบ่อก่อศาลาสร้างเมนสร้างศาลา9 ห้องกันนี่ตั้งสุสานปัจจัยก็มีหลายวัดเนอะที่จะมีกันขึ้นมาหลายสุสานหลายปัจจัยแล้วก็หลายวัดหลายวาที่เพื่อจะเข้ากรรมปีนี้ก็รู้สึกว่ามีหลายวัดเนาะศรัทธาญาติโยมทั้งหลายเพราะว่าทั้งหลายปิงก็ดีทั้งอำเภอป่าซางทั้งอำเภอดอยหลอดทั้งอำเภอจอมทองโพสต์ไปต่างอำเภอเวียงหนองล่องก็มีหลายที่หลายต่างที่เพื่อจะมีงานเข้ากรรมปฏิบัติธรรมการเข้ากรรมนี่ก็ถ้าเข้ากรรมปัจจาก็เป็นโสสาธุดงควัดโสสานกรรมต่างวัดต่างวาก็สร้างวัดสร้างวากันไปก็ด้วยอาศัยบุญบารมีของครูบาอาจารย์เนี่ยที่จะเป็นเนื้อนาบุญไปเข้ากรรมก็ตอนเช้าก็เยอะนะศรัทธาเนาะช่วงในตอนเช้านี่ก็จะมีการตักบาตรถ้าเข้ากรรมป่าเหี้ยวก็เพื่อจะตานขันเข้ากันกาเนี่ยตานขันเข้าขันน้ำที่ในสุสานปัจจาเพื่อว่าเพื่อนจะได้ไปตานจูตี้ละพดมาแล้วเนอะตอนนี้โหแถวพดมาทางศาลาพี่แล้วทางแถวยังอยู่ทางในพี่อยู่นู่น200 ป่ายเกือบ300นี่มันจะน้อยๆเนอะสถานเนอะครูบาอาจารย์ก็มาต่างทิศต่างแดนวันนั้นได้อ่านรายชื่อพระคุณเจ้าเป็นด็อกเตอร์ก็มีนะสดาท่านพระคุณเจ้านี่เพิ่นเขียนว่าดอลอเนี่ยจะดอตอนะดอลอเป็นด็อกเตอร์โอ้ตอนนี้คณะกรรมการเราก็โอ้หลวงพ่อพันในขยะกะหลวงพ่อใส่ซาเล้งไปเลยก็มีการเป็นห้อมไปเน้อศรัทธาญาติโยมเนาะหลวงพ่อนี่เป็นคนติ๊กๆก็ขยะใส่ซาเล้งไปเลยใส่ซาเล้งไปเก็บไปทางปุ่นมีศรัทธาที่เปิ้นได้
ได้เขียนมาว่าการทำบุญตักบาตรการทำบุญตักบาตรนี่ก็เพิ่นว่าโอกัสสะสาธุโอกัสสะโอตันนะปินติปัตตังกองละครังดังมาแล้วเจ้าศรัทธาตั้งหลายถวายโยมเข้ากะเกียมดากะเกียมเตรียมดาใส่บาตรสังฆะเหมือนกับศรัทธาเขาเนี่ยเนาะแต่กะได้เกียมแต่งดาอย่างข้าวน้ำโภชนะอาหารบางครั้งบางทีนี่ก็มาปูจาเอาตังวัดตังวาเพราะว่าตังวัดตังวานี่เปิ้นอำนวยความสะดวกถ้าหากว่าเราไปเข้ากรรมที่ในป่าช้าก็ดีที่ไหนก็ดีเปิ้นก็จะมีขันเข้าไว้มีขันเข้าไว้มีไว้จะใดมีให้เปิ้นปูจาก็ได้ปัจจัยจำนวนเหล่านั้นมาพัฒนาพุทธน้ำบ่อก่อศาลาแปลงวัดแปลงวาแปลงสุสานปัจจากันต่อไปโอ้ตะกี้คนเต็มศาลาได้ประเดี๋ยวนี้โตไปไหนหมดโอ้เปิ้นไปอาบน้ำพระธาตุเจดีย์อาบน้ำพระธาตุเจดีย์แล้วก็จะได้ใส่บาตรแล้วก็ไปกินข้าวแล้วก็มารวมกันที่นี่ทำกรรมโดยเฉพาะชมรมกำนันผู้ใหญ่บ้านอบตก็จะมาถ่ายรูปเพื่อเป็นที่ระลึกเนาะเป็นสักขีพยานและก็ได้งบประมาณจากองค์การบริหารส่วนตำบลมาสนับสนุนมาเนาะงบประมาณเพราะฉะนั้นก็ต้องขอบคุณทางวันนี้ทางส่วนราชการเนาะป.อาวุโสในนามตัวแทนของท่านในอำเภอก็มาท่านนายกท่านกำนันโอ้วันนี้หลากหลายที่เปิ้นได้สละเวลามาร่วมตักบาตรร่วมทำบุญกันท่านอาจารย์พระครูสุเมธก็มาบอกว่าศรัทธาญาติโยมหลังจากใส่บาตรแล้วนะพระสงฆ์ได้สุดซอยสุดเสียงแล้วก็ต่อเลยนะโยมได้ว่าญาติโยมก็ต่อเลยต่ออย่างไรต่อรับอาหารนะอาหารวันนี้ปนเลอะเยอะแยะมามีเจ้าภาพแล้วก็เจ้าภาพปีหน้านี่ยังขาดไปหลายวันอยู่เนอะศรัทธาเนอะเจ้าภาพปีหน้าดูเหมือนวันที่13แล้วหลายวันอยู่ด้วยนะศรัทธาเนาะแต่ก็แจ้งความจำนงที่ต่างพินานเหลิมมรรคนายกก็จะได้จดเอาลายหมายเอานามแต่บางคนนั้นก็ศรัทธาดีแก่กล้าฮับปีนี้แล้วปีหน้าก็ฮับแถมที่วัดม่อนฤาษีนี่จะดีแถมอย่างนั้นในศรัทธาเนาะเพิ่นจะหาเจ้าภาพไว้ตั้งแต่ปีนี้เลยปีหน้านี่มันเดือดร้อนล่ะครับตั้งแต่ปีนี้ไปแล้วก็อย่างท่านอาจารย์พระครูสุเมธว่าตะกี้โอ้วันนี้นี่เป็น20,000 30,000ใครปอเพิ่นว่า20,000นี่ใครปอเป็น30,000เพราะว่าถวายเพลตึงพระแล้วก็ฮื้อโยมโดยโยมก็มากินข้าวน้ำข้าวงายด้วยกันเนี่ยก็เป็นการสงเคราะห์ซึ่งกันและกันไปตามที่ไปพอดูแต่ละวันนี่โอ้ศรัทธาญาติโยมอาหารการกินนี่ปนโลเยอะแยะเกิดโต๊ะจีนก่อนดูศรัทธาเพื่อนเอามาโดยนะศรัทธาเพื่อนก็เอาลูกบ้านมาโดยมาถวายเพลโดยแล้วก็เอามาถวายทางวัดทางวาโดยเนี่ยศรัทธาญาติโยมเอาเป็นพี่เป็นน้องกันดูอนาถท่านมหากับตุลุงนั่งอยู่นี่นะขนมครกกากล้วยทอดกาตะกี้เพราะว่าเย็นตาโฟเนี่ยมีเจ้าภาพมาเลี้ยงเย็นตาโฟด้วยนะก็ต้องขออนุโมทนาเด้อโยมร่วมตำบลเดี๋ยวตุลุงอ่านกันเนาะได้กินได้ทานร่วมตำบลเก้าใดก็ได้ตามแต่เจตนาศรัทธาญาติโยมก่อนปิกบ้านปิกจองจะร่วมตำบลด้วยกันก็เจิญเด้อนะเรียนเชิญวันนี้ส่งน้ำพระธาตุด้วยกันพระธาตุเจดีย์เนาะหลังจากที่ส่งน้ำพระธาตุเจดีย์แล้ววันนี้ทางอาจารย์ท่านพระครูเพิ่งก็บอกว่าทุกปีตั้งแต่วันนี้นะวันที่19วันนี้ทุกปีตั้งนี้ไปก็จะได้ทำกันอย่างนี้เป็นประจำเนาะเพราะว่าได้งบประมาณจากทางอบตท่านนายกสนับสนุนงบประมาณมาโดย
ยกมือใส่เก้าใส่หัวนะโยมเด้อยกมือ10 นิ้วขึ้นตั้งวางคิ้วไก่เก้าเกษาห่างวันตาก็ขอบุญกุศลได้ปกป้องคุ้มครองรักษาโยมที่ร่วมทำบุญวันนี้นะอันใหม่มีแม่อุยป้อถาเขียวอีเนาะแล้วก็ป้าบวนนัดนะถาเขียวนายปณิธิถาเขียวแม่กุ้งหลวงโอ้สันปะตองบุญแม่กุ้งหลวงร่วมทำบุญมาถึง300 บาทเด้อสาธุสาธุอนุโมทนาในบุญกุศลที่แม่อุยป้อแม่ป้าบวนนัดนายปณิธิตระกูลถาเขียวร่วมทำบุญคนละ100ก็300 บาทก่อนปีบันปีจองจากแม่กุ้งหลวงพุ่นเด้อแม่กุ้งหลวงแม่กุ้งบกก็พุ่นนะกะทางบ้านของป้ออันนั้นพวกกันเนาะถ้าว่าแม่กุ้งหลวงแม่กุ้งนี่มี2 ที่นะแม่กุ้งหลวงแม่กุ้งน้อยเนาะแล้วแม่กุ้งบกด้วยกันเนาะตังอำเภอสันปะตองก็มากันนักกันหลายแต่ว่าวันซืนนี้ก็ปุ้นตังป้อตาลป้อตาลต้นแก้วหรือว่าตังกิ่วแลหลวงกิ่วแลน้อยปุ้นได้มาทำบุญกันก็นัดสลับซับเปลี่ยนกันไปแต่ว่าเนี่ยเมืองลีตังอำเภอลีปุ้นเปิ้นมาจากพระธาตุ5 ดวงก็มากันจัดหลายต่างพี่น้องต่างต้องฝ่ายดอยแดนบ้านห้องหลงลีก็มากันนักกันหลายที่มาร่วมทำบุญกันแต่ละวันโอ้ได้จากที่เปิ้นหอมทำบุญเนี่ยกันเนาะจดชื่อเสียงเรียงนามอยู่บ้านใดเปิ้นจะเขียนชื่อเขียนเสียงเรียงนามอย่างใดก็ดีบางพ่องเพิ่นก็มาตามหน้าบุญนี่ดอกมาตามหน้าบุญมาตามคลื่นวิทยุซึ่งก็วิทยุก็มีคลื่นวัดไฟหิน104.5เปิ้นก็มีการถ่ายทอดเสียงกันถึงวันทั้งภาพทั้งเสียงซึ่งวันนี้ก็มีตังมิสเตอร์จอห์นตัวพี่จอห์นนี่ควบคุมตังเดี๋ยวประกาศไปเลยกันว่าคณะอบตเนาะอบตป้อหลวงกำนันก็เดี๋ยวเรียบร้อยแล้วขึ้นมาทางนี้กันดูมาที่ศาลากรรมเพื่อจะได้ถ่ายรูปที่หน้าหลวงพ่อทันใจนะก็เดี๋ยวผู้ช่วยนรงค์บอกให้เปิ้นมาตัวนึกแล้วพี่น้องศรัทธาเลยเดี๋ยวต่อแถวเลยนึกกินข้าวน้ำกินข้าวไงแต่ว่าข้าวไงก็ใจต่างเข้าตอนไปเลยนะโอ้น้ำล้นแทงกันเนี่ยเกิดเนอศรัทธาญาติโยมตังพี่น้องชมรมกำนันผู้ใหญ่บ้านนะแล้วก็ตังท่านอบตเนาะมาร่วมกันเดี๋ยวมาบันทึกภาพที่หน้านี่นะหน้าหลวงพ่อทันใจในศาลาวิหารหลวงพ่อทันใจหลังใหญ่นี่นึโอ้วันนี้ได้รับเกียรติหลายท่านตั้งแต่ชมรมกำนันผู้ใหญ่บ้านไว้สาคำเนอแล้วก็ทางองค์การบริหารส่วนตำบลดอยหล่อเฮาโดยท่านนายกว่าที่100 ตรีสุรพงศ์กาบวังแล้วก็ทางอบตประธานสภาโอ้วันนี้มากันหลากหลายแล้วก็ท่านป.อาวุโสทางอำเภอก็ดีเนาะได้มาถ่ายรูปกันก็เดียวนะมาตั้งรักถ่ายภาพถ่ายรูปกันที่หน้าหลวงพ่อทันใจองค์ใหญ่เพื่อเป็นสักขีพยานเนาะวันนี้ตังพี่นันเหลิมเพื่อจะเอาเรือมาว่ะเรือสำเปาตันไส้ตันแตนกำลังซ่อมอยู่เนาะกำลังซ่อมอยู่อันปีแล้วหลายปีแล้วกันเนาะหลายปีแล้วยังก็ตามเนี่ยมันค่ำค่าไปมันเก่าไปก็แปลงเสริมเข้าไปเอากระดาษมาปะใหม่เหมือนกับเครื่องเสียงนี่นะเครื่องเสียงของวัดในที่อาจารย์ท่านพระอาจารย์สิริชัยแผนกเครื่องเสียงนี่นะ2-3 ปีสนิมมันขึ้นมันก็ซึกหล่อไปพ่องได้มาแปลงกว่าจะเข้าที่เข้าตางต้องเสี่ยงสับตังไปหลายอยู่น็อตมันกล้ามเนี่ยก็ตัว C ตัว R เนี่ยเพิ่นว่านะเอาไปซ่อมไปปรับปรุงเอาไป
บูรณะปฏิสังขรณ์ดีขึ้นมาเดี๋ยว สำหรับเครื่องเสียงบางทีมันก็มีเสียงดังทางวิทยุมันดังบ่าชัดพ้องการนี่ต้องขออภัยด้วยเด้อบัจเจ้าเกี่ยวกับสถานีป่ะนะเกี่ยวกับแจ็คเนี่ยที่อันเครื่องเสียงพี่นะเกี่ยวกับแจ็คพ้องกาไม้พ้องกาสายไม้ตรงแล้วไม้ลอยนี่มันจะว่าจะดีตลอดนะอันที่เขาขยับขยื่นเคลื่อนไหวน้อยคลื่นมันมีก็ดักไปกำเนี่ย สำหรับไม้ลอยเนาะไม้ลอยก็ซื้อไม้มานะแล้วประเดี๋ยวนี้จะซื้อสายไม้ยาวแบบนี้เนี่ยก็เอาตอนนี้นะบอกให้อาจารย์สิริชัยถ้าจะเอาอย่างก็เอาตอนเนี้ย จะปรับปรุงอย่างปรับปรุงตอนเนี้ยเนาะน้ำขึ้นให้รีบตักถ้าเลี้ยวงานแล้วได้อย่างละแผนกเครื่องเสียงนะฮะอาจารย์สิริชัยเวลาเครื่องบัดดังกำสังกาโตป้นตุกหรือเฮาก่อนเหมือนกับคนคุมสถานีถ้าเสียงบัดดังกำอย่างนี้ก็มันถึงบทโทรศัพท์พ่นอย่างนี้ซ้ำพุทโธเหือปีเหือปังเนอะอย่างที่เขาได้ยินกันนะคนคุมนี่รับบทหนักหน่อยอย่างอาจารย์สิริชัยเสียงบดเดียบดังก็ต้องไปถามเพื่อนประเดี๋ยวนี้เอาฮอนไปตั้งอยู่ปุ่นที่หอระฆังดังไปไก่เนอะประเดี๋ยวนี้นะเอาฮอนเอาโตโลนะอะโหลนั่นนะเอาไปเบ่นไปดังป่าปริวาสเขาแต่ว่านี่เปิ้นกล่าวที่นี่นะอยู่ป่าเหี้ยวพุ่นได้ยินจะถี่ อยู่ที่ปัจจาพุ่นได้ยินจะถี่นะเอาละเนาะตอนนี้ท่านมหาว่า9 โมงปลายแล้วกำเดียวก็จะได้ยอบยั้งก่อนเนาะศรัทธาญาติโยมทั้งหลายแถมบืดนั่นเนาะเขาก็มาปะกันแถมตอนบ่ายตอนแรงเนาะเดี๋ยวก็ตังท่านมหาเพิ่งก็มีงานตั้งหน้าแถมวัดเปิ้นก็จะมีวันพุกจะรอเหรียญเนาะแล้วจะรอพระเจ้ารอเททองรอพระเจ้าเก้าตื้อที่วัดมณฑาทิพย์นู่วันนี้วันพรุ่งนี้ก็ไปจวนกันไปนะเพราะว่าท่านอาจารย์ท่านมหาก็ได้โปรโมทแล้วก็ได้โฆษณาถ้าใครจะทำบุญงานเททองหล่อสายบุญนะก็ติดต่อที่ท่านมหาโดยตรงเลยนู่เบอร์โทรเพิ่นมีฮะนะแล้วก็จะได้ทำบุญกันต่อไปตอนนี้ทางคณะทางชมรมกำนันผู้ใหญ่บ้านแล้วก็โดยการนำของพ่อกำนันบุญทรัพย์ปัญญาท่านนายกออกมาแล้วเด้อทางพ่อหลวงอุทิศจาใจก็ขอความร่วมมือเนอะมาถ่ายรูปกันหมดเลยนะ เป็นที่ระลึกกันทั้งหมดเลยเนาะสำหรับตอนนี้ท่านกำนันบุญทรัพย์ปัญญาแล้วก็พ่อหลวงกำนันผู้ช่วยสารวัตรแพทย์มากันหมดเลยเด้อถ้าขันแก้วทั้ง3เนี่ยมันตึกก็จะได้ย้ายกันเด้อ ขันแก้วทั้ง3มาจากตึกกล้องยะเดี๋ยวพ่อหลวงมาตอนนี้กันฮะใครคะโอ้ช่างกล้องมือไหนท่านอาจารย์ด็อกเตอร์เดี๋ยวช่างกล้องมากำช่างกล้องมือ1ขณะนี้เปิ้นพร้อมแล้วเด้อที่หน้าศาลาที่หน้าหลวงพ่อทันใจช่างกล้องเดี๋ยวเจริญพรดังในศาลากำเด้อพ่อหลวงก็ปุตตูซ้อหาแต่เจ้าละนำป้านะช่างกล้องได้ยินแล้วก็มาบัดเดี๋ยวนี้ก็เปิ้นพร้อมแล้วประกาศหลายเรื่องแล้วพ่อหลวงเด้อช่างกล้องมาแล้วหรือยังมาเด้อตอนนี้ก็เชิญชมรมกำนันผู้ใหญ่บ้านก็พร้อมที่หน้ามณฑลพิธีที่หน้าหลวงพ่อทันใจต่อรอช่างกล้องอย่างเดียวในตอนนี้นะหลังจากที่เปิ้นถ่ายรูปแล้วเนาะขอความกรุณากับพ่อบ้านแม่บ้านเฮาแม่บ้านเฮาเนาะช่วยกันปฏิบัติปัดกวาดที่ในศาลากันเขียนได้เจ้าเขียนได้เขียนที่ในซองก็ได้เนาะก็เดียวก็ขอความร่วมมือกับทางแม่บ้านเฮาช่วยกันปฏิบัติปัดกวาดที่ในศาลากรรมเนาะทุกเจ้าเสร็จงานแล้วต้องกวาดกรรมสำหรับดอกกันดอกนะก็เก็บเฟียดกันไปอย่างช่างภาพ
พระอาจารย์กฤษณะนะฮะพระอาจารย์กฤษณะช่างภาพมีไหนขอเมตตาหน่อยนะครับเนอะช่างภาพท่านพระอาจารย์กฤษณะ บันทึกภาพกรรมเพราะว่าพ่อหลวงขอรอแต่เจ้าละมาหรือยังเอ่ยฮะท่านอาจารย์กฤษณะนิมนต์นะครับนึกช่างกล้องไปอยู่แถวไหน พระอาจารย์คล่องโตนิมนต์นะครับนึกอาจารย์คล่องโตเดี๋ยวขอนิมนต์นะครับนะพอดีตังต้นหลวงขอยืนตัวขาแข็งแล้ว ขอบคุณพ่อหลวงจิรายุแม่หลวงนัตยามณีวันเด้อหมู่2บ้านเหล่าป่วยร่วมด้วยช่วยกันแถมจำนวน100 บาทเด้อสาธุขอบคุณพ่อหลวงจิรายุเด้อเอาละตอนนี้ช่างภาพมาแล้วเนาะท่านอาจารย์กฤษณะแล้วก็ท่านอาจารย์สิริชัยช่างกล้องมือหนึ่งกฤษณะยังไม่มา ตอนนี้ท่านสิริชัยถ่ายไปก่อนเนาะตอนนี้ท่านพระครูสุเมธธรรมเสวีนั่งอยู่ตรงกลางท่านมหาก็ถ่ายด้วยเนอะถ่ายภาพเอาไว้หลายๆอันนี้ก็ชมรมกำนันผู้ใหญ่บ้านบันทึกภาพขอบคุณทางองค์การบริหารส่วนตำบลโดยท่านนายกองค์การบริหารส่วนตำบลปีนี้เพิ่นก็สนับสนุนงบประมาณมาแถม30,000 บาทนี่นะเนาะ และก็จะงานเข้ากำแถมที่วัดม่อนห้วยแก้วจะมีแต่หลายวัดอยู่นะบอกว่าจะเป็นงานประเพณีงานต่างๆที่เปิ้นมีงานตามวัดตามวาก็จะมีการสนับสนุนงบประมาณมาด้วยและเป็นที่ปริบูรณ์นางเสร็จสับเรียบร้อยนะฮะในตอนนี้ขอบคุณทางพ่อหลวงกำนันเขาด้วยนึทุกท่านโดยผู้ช่วยสารวัตรแพทย์ที่ได้มาร่วมทำบุญตักบาตรส่งน้ำพระธาตุเจดีย์ในวันนี้ด้วยนะสำหรับในตอนของประชาสัมพันธ์ที่นี่เนาะก็คงจะสมควรแก่เวลาที่จะได้ยุติไว้เพียงเต้าอี้เพราะว่าตอนนี้ญาติโยมก็บางพ่องก็ปิกบ้านปิกจองไปพระคุณเจ้าก็เข้าไปตังตูบตังป่างตังเต็นท์ไปจะได้ยุดพักแล้วก็ตังตัดสัญญาณเข้าสู่ภาคปกติกันต่อไปนะครับเนอะก็มวลแรงบืดไปปะกันใหม่ขอความสุขความเจริญจงบังเกิดแด่ศรัทธาญาติโยมทั้งหลายทุกท่านเนอะอยู่ดีมีสุขเหมือนกันทุกคนทุกท่านเนาะจัตตาโลธรรมาวทันติอายุวันโนสุขังปลัง